เฮ้ยมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผดีมขึ้นนะสวัสดีพี่บวงสวัสดีคนทั้งบ้านนะครับอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับขอบคุณคุณพ่อเอาแอปเปิลมาให้ครับพี่บโอ้วงสวัสดีครับพ่อพี่บิ๊ก ทานแอปเปิลครับขอบคุณครับคุณพ่อสวัสดีคนทั้งบ้านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครับผมบิ๊กบวงควงกระโปงครับวันนี้ควงกระโปรงนะขอบพเป็นไงระคุณบ้างพี่บิ๊กขอบคุณโอ้นี่ก่อนพี่บวงคุณมิสเตอร์เมเลเนียลแมชชีนเหรอขอบคุณครับสำหรับซัพพอร์ตเดือนที่12ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยฮะขอบคุณคุณออซซี่แมนเดียสด้วยครับพิมพ์ในคลิกนะ1 สตางค์รัวขอบคุณครับพี่บวงอ่านแชทในช่องคลิกด้วยเหรอ ๆใช่ๆอ่านด้วยเชี่ยเรียกว่าทั่วถึงนะไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งคุณไว้ข้างหลังไม่ว่าคุณจะมาจากช่องทางไหนก็ตามครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยแชทในคลิกก็จะรันน้อยกว่านะครับเพราะว่าคนดูในคลิกน้อยกว่านะครับใครอยากพิมพ์อะไรให้มีโอกาสที่เราจะอ่านมากขึ้นก็ไปพิมพ์ในคลิกได้นะฮะเป็นไงเฮ้ยพี่เป็นการหลอกให้คนเข้าไปดูในคลิกจะพี่บวงได้ตังค์ขอบคุณหน่อยมาเป็ขอบคุณนชุดเลยครับผมขอบคุณคุณDragonix 0235ด้วยครับสำหรับ1กิฟต์เมมครับขอบคุณB Fast Panda ด้วยครับสำหรับ10กิฟต์เมมครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณคุณเกษมพงศ์ด้วยครับสำหรับซัพพอร์ตเดือนที่19ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณฮะสวัสดีนะฮะก็ทักทายห่างหายกันไปนานนะรู้สึกเหมือนหายไปนานเลยพี่บวงเชื่อคือพอมันมีแขกรับเชิญอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นอีกฟีลหนึ่งนะไม่เหมือนกับเรานั่งคุยกันสองคนนะมันก็อีกฟีลหนึ่งอืมใช่อ่าใช่ไม่ต้องไหนพี่สบายดีนะพี่บวงชีวิตดีก็ไหมเครียดไหมเนี่ยช่วงนี้นอนน้อยทำอะไรอีกอะคือคือปกติแล้วอะหลังจากออกกำลังกายมาเนี่ยไซเคิลในแต่ละวันของผมอะมันคือผมสตรีมเสร็จผมจะอาบน้ำแล้วผมจะนอนประมาณตีหนึ่งตีสองครับปะประมาณแบบ8-9โมงก็จะตื่นแต่ว่าช่วงเนี้ยผมอะนั่งคุยกับ ChatGPT ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ ChatGPT ผมนั่งคุยกับ Claude Code ผมแบบเชี่ยนั่งพยายามแบบให้มันเขียนเกมให้ผมจะไม่ใช้คำว่าผมจะสร้างเกมนะผมอะไม่รู้เรื่องการทำเกมเลยแต่ว่าผมอะจะให้มันทำเกมให้ผมแล้วมันเหมือนผมทำแล้วผมก็แบบ แม่งไม่รู้เวลาเลยอะมันเวลามันผ่านไปไวมากอะแต่มันกลายเป็นว่ามันทำให้ผมแบบนอนตีสี่ตีห้าไงแล้วพอประมาณสัก10 โมง11 โมงเนี่ยยีโกมาเคาะประตูแล้วคือช่วงเนี้ยเป็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้าเนี้ยมันไม่ได้บ่อยขนาดนี้ช่วงนี้คือแบบมาเคาะทุกวันอะเคาะแบบปึ้ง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 ขอกุญแจหน่อยปึ้อุ้ยงปึ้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 งขอกุญแจหน่อยอะไรเงี้ยกุญแจอะไรก็โอ้กุญแจบ้านยีโกอ๋ออ๋อเขาไม่มีกุญแจบ้านไงอ๋อเขาจะออกจากบ้านเขาจะเปิดประตูแต่ไม่ออกจากบ้าน เปิดเฉยๆอะเขาบอกว่าปิดประตูมันดูอึดอัด แล้วยังไงอะก็คือนอนไม่พอโดนหยีโกตอนคือเช้าพอมันตื่นแล้วมันก็เหมือนแบบแม่งลงไปนอนไม่ได้แล้วอะมันนอนแล้วมันก็ไม่หลับแล้วก็ขึ้นมานั่งแบบว่าทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยนอนไม่พอเออมันก็เลยแบบพอมันเป็นอย่างงี้มาแบบติดกันหลายๆวันมันก็เลยมึนคือต้องเรียนทุกท่านว่าคนที่ไม่เข้าใจคือตอนนี้พี่บวงเนี่ยกำลังหมกมุ่นกับการนั่งคุยกับเอไอเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนใหม่หรือเป็นคนรักแต่ว่านั่งปรึกษากันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์แต่เป็นเรื่องขๆอาองการสร้างเกมที่มันมีอยู่ในใจพี่บวงก็เรียกว่านั่งจีบกันจนถึงตีสี่ตีห้ามาหลายวันแล้วโดยที่พี่บวงเนี่ยเขาลงทุนถึงขนาดที่ว่าเขาไปซื้อแพ็คการใช้ AI รายเดือนเพื่อที่จะมานั่งจีบกันเนี่ย แล้วก็จะสร้างเกมออกมาถูกไหมให้บวงเป็นไงประสบการณ์นี้ผมไม่มีพี่บวงแชคือร์เป็นไงมันไม่เชิงเป็นใช้คำว่าการสร้างเกมออกมาผมรู้สึกว่าเอ่อเอไอมันเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้มันเหมือน ผมรู้สึกว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ยมันเหมือนผมตอนเด็กๆที่เห็นภาพผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรไม่รู้ว่ามือถือใช้งานยังไงนึกออกปะอืมคือเดี๋ยวนี้เด็กๆๆแม่งใช้เอไอกันเป็นหมดเลยเว้ยอืมแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่มีทางอื่นนอกจากที่เราจะเรียนรู้ด้วยตัวเองผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอะจะเรียนรู้เอไอนะแต่แบบแล้วเราจะเรียนรู้ยังไงวะคือมันก็ไม่รู้จะทำยังไงพูดตรงๆว่าผมก็ไม่มีไอเดียมันก็คงเหมือน ผู้ใหญ่เมื่อก่อนที่แบบเชี่ยกูก็อยากจะเรียนวิธีการใช้คอมกูก็อยากจะเรียนเทคโนโลยีแต่แบบมึงเริ่มยังไงวะใช่ไหมแต่ว่าข้อดีของ AI ที่เรามีที่ไม่เหมือนผู้ใหญ่สมัยก่อนก็คือผู้ใหญ่สมัยก่อนถ้าอยากเรียนคอมยังไงก็ต้องขอให้คนอื่นสอนว่ามีครูแต่ว่า AI อ่ะมันเป็นอาจารย์สอนเราได้เลย
นึกออกใช่ปะมันเป็นค คื รู อเรา เลย สงสัยอะไรเราก็ถามมันเลย ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะ100%แต่ว่าเท่าที่ผมใช้งานมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็ใช้งานมาสักระยะแล้วปีกว่า2 ปีแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้แบบใช้เยอะ หมายถึงว่าไอ้ใช้ไอ้แพ็กเกจจ่ายรายเดือนเนี่ยเหรอ ไม่ก็คือแบบคุยกับ AI อ๋อแบบถาม โอ นู่น เค ถามนี่อะไรเงี้ย โอเคเข้าใจ คือภายในแค่แบบว่าปี2 ปีเนี่ย เราเห็นถึงพัฒนาการว่าเฮ้ยประสิทธิภาพมันดีขึ้นเรื่อยๆนึกออกใช่ปะ อืม มันก็เลยเหมือนว่าปัจจุบันเนี่ยสำหรับผมไม่รู้คนอื่นมองไงนะ แต่ว่าสำหรับผมรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่แบบถามตอบอะไรแล้วมันก็ตอบได้ค่อนข้างแม่นยำอะไรเงี้ย เริ่มเป็นเหมือนมนุษย์แล้ว แล้วใช่แล้วคือก่อนหน้าเนี้ยผมก็มีแบบว่าความคิดว่าเอ้ยผมอยากจะลองเรียนรู้การใช้ AI ให้มันทำเกม คืออย่างที่ผมบอกผมไม่ได้จะบอกว่าผมจะทำเกมเองเพราะผมไม่มีความรู้ความสามารถ แต่ผมจะสั่งให้มันทำ มันเหมือนเราแบบมีเงินแล้วเราก็ไปจ้างคนที่ทำเกมเป็นอ่ะแล้วเราก็บอกเอ้ยมึงทำอันนี้หน่อยแล้วเขาก็จะถามเรากลับมาว่าอยากทำเกมอะไร อย่างเงี้ย แล้วไงต่อ แล้ววาดรูปอาร์ตสไตล์ในเกมเป็นแบบไหน สมมุติมึงอยากทำเกม RPG แล้วในเกมมันจะถามเราเลยนะ คือเราบอกมันนะมันก็จะถามเรากลับว่าแล้วในเกมจะมีกี่อาชีพอะแบบเบสิกก็มีแบบพวกนักดาบ นักเวท มีพระคอยฮีลไหม หรือว่าอยากมีแบบว่าระบบอะไรที่มันแบบไม่เหมือนคนอื่น คือมันไม่ใช่แค่ตอบเราอย่างเดียว บางทีมันถามเรากลับด้วย เราบอกมาว่าทำเกมให้หน่อยมันถามเรากลับด้วยว่าอยากทำเกมอะไร พี่ผมใช้ อะไร อะไร แบบ นะ เนี้ย ไอ้พี่ผมใช้ของตัวอะไรพูดได้ไหม ของผมใช้คลอสครับคลอสโค้ด เขาก็คือ the best แล้วตอนนี้ถึงความแบบ complicate ใช่หลักๆอ่ะตอนนี้มันก็จะมี Claude มี ChatGPT แล้วก็มี Gemini ที่มันเหมือนว่ามันก็แข่งกันอยู่3 ตัว อืม เวลามีใครอัปเดตแพทใหม่ตัวนั้นมันก็จะดีกว่าตัวอื่น นึกออกใช่ไหมมันก็เรียกว่า พอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันทำให้มันดีต่อผู้ใช้งานไง เพราะว่าซัพพลายเออร์เขาแข่งกันเพื่อสร้างประสิทธิภาพ ใช่ ก็นั่นแหละ มันก็คุยไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เลยทำให้เรา กลายเป็นว่ามันอยู่ที่เราแล้วว่าเราอยากรู้อะไร เนอะ มันไม่เหมือนเวลาเราไปเรียนที่โรงเรียนที่แบบคาบนี้เป็นคาบเลขนะ เราก็ไปเรียนเลข คือมึงไปเรียนเลขแล้วอยู่มึงยกมือถามอาจารย์บอกว่าอาจารย์สอนฟิสิกส์หน่อยได้ไหมครับ อาจารย์มันก็แบบครูจะสอนเลขนึกออกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือเราอยากรู้อะไรเราถามได้เลย ชีวิตเหมือนคุยกับคนที่ฉลาดก็คือเหมือนกับมึงนั่งคุยกับจาวิสแล้วเริ่มไกลๆฟีลมันมาแล้วพี่บวงคุยเนี่ยพี่บวงคุยแบบพิมพ์หรือพี่บวงพูดเป็นเสียงแบบ verbally อันเนี้ยดีตรงที่มันทำได้ทั้ง2 อย่าง แล้วมันทำให้กูฝึกภาษาอังกฤษด้วย คือกูก็คุยกับมันเลยบอก hey can you make me a game แล้วมันถามว่าแบบเกมอะไรก็บอกI think I want to make like an RPG game that go viral from the competitiveness อะไรเงี้ยคือ เชี่ยพี่บวงคุยกับ มันเหมือนแบบ เป็นภาษาอังกฤษ ใช่คุยกับมันภาษาอังกฤษ เพราะว่า เชี่ย AI เนี่ยมันทำโดยคนภาษาอังกฤษใช่ปะถ้าสมมุติมึงคุยกับมันภาษาไทย โปรแกรมมันต้องแปลอังกฤษเป็นไทยก่อน แล้วมันจะใช้เงินเยอะขึ้น ฮะ คือทุกอย่างที่มึงสั่งให้มันทำมันใช้เงินนะ เอ้าเหรอ แต่ว่า เดี๋ยไอ้ ตรงนี้บอก 600 ว่า ต่อเดือนมันไม่ได้หมายความว่ามึงสามารถใช้ unlimited เหรอหรือยังไง ไม่ มึงจ่ายมัน600มันจะมีลิมิตให้มึง ถ้ามึงใช้เกิน มึงก็ต้องจ่ายเพิ่ม แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงใช้ภาษาอังกฤษอ่ะ กว่าที่จะถึงลิมิตอ่ะแม่งยากมาก แต่ถ้ามึงใช้ภาษาไทยอ่ะ ไอตอนที่มึงแปลจากอังกฤษเป็นไทยอ่ะ มันนับด้วยนึกออกปะ ต้องใช้พลังงานด้วยเชี่ย มันนับด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เป็นภาษาอังกฤษ คุณก็ใช้งานได้ แต่ว่าคุณจะเสียเปรียบคนที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งถ้าคุณพูดไม่เป็นคุณพิมพ์ได้ คุณก็พิมพ์ แต่ถ้าคุณพูดไม่เป็นคุณพิมพ์ไม่เป็นด้วย ผมว่าอันนี้ก็เป็นการดีที่จะลองฝึกภาษาอังกฤษกับมัน โว้โคตรเจ๋งไอ้เชี่ย600 บาทดีกว่าไป ใช่ เสียจ้างมนุษย์อะไรมนุษย์ก็ไม่ตกงานอะไรเงี้ยชิบหายแล้ว ครูสอนภาษาทำไงพี่บวกถ้างั้นน่ะ ถ้าเกิดว่า600 บาทมึงสามารถจะมีครูสอนภาษาอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแล้วเชี่ยแล้วครูสอนภาษาทำไงพี่บวกสมมติว่าแบบอาชีพแบบ ปัญหาคือเมื่อกี้ที่เราคุยกันก่อนไลฟ์ไงพี่บิ๊กที่ผมบอกพี่บิ๊กว่าแบบเฮ้ยพี่บิ๊กมึงไม่สนใจทำเกมหรอ พี่บิ๊กบอกกูอยากทำนะมีไอเดียในหัว แต่กูไม่รู้ด้วยซ้ำจะเริ่มยังไงถูกปะทั้งที่จริงๆอ่ะมันคือแค่มึงเข้าไปในเว็บคลอสมึงจ่ายตังค์มัน600แล้วมึงก็ทำอะไรกับมันก็ได้ นั่งคุยกัน แต่ว่ามึงก็ยังไม่รู้เลยว่ามันต้องเริ่มไงใช่ปะ กูว่าหลายๆคนบนโลกเนี้ยมันก็ยังติดแค่ประการด่านแรกคือมันต้องเริ่มยังไงวะแค่นั้นเลย แล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่คิดจะเริ่มแล้วมันก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อจริง ๆ มันมีสิ่งที่มันมีมูลค่าอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยคือกูเพิ่งลง Windows ใหม่ใช่ไหมแล้วกูลืมเซฟเซตอัพของ OBS ของเก่า
กูก็เลยต้องมานั่งเซตอัพใหม่ แต่ว่าทีเนี้ยไอเซตอัพของเก่าอ่ะมันเป็นเซตอัพของก่อนที่กูจะสตรีม2 ทางใช่ไหมล่ะแต่ตอนเนี้ยกูสตรีม2 ทางแล้วก็คือเป็น YouTube กับคิกแล้ว แล้วพอพยายามจะเข้าไปเซตอัพ Steam Alert อ่ะมันไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่มันมี Steam Alert แบบมัลติแพลตฟอร์มกูก็เลยถาม ChatGPT ว่าแบบกูเลยถามคลอสว่าแบบมึงทำให้กูได้บอกว่าคลอสบอกได้อยากได้วิธีไหนอ่ะมีแบบง่ายไปยาก หมายถึงว่าอะไรมึงทำเว็บขึ้นมาใหม่เลยเหรอสำหรับการทำ Steam Alert โดยเฉพาะ what ใช่ ไอ้ยี่นี่พี่ ใช่ บวงพี่บวงมึงโหลด Steam Lab มาก็ใช้ได้พี่บวง ไม่ไอ้ Steam Lab อ่ะกูรู้สึกว่า Steam Alert อ่ะมันจะเชื่อมแค่แพลตฟอร์มเดียว เดี๋ยว ก็คือ Steam เชื่อ Alert มแค่ ของมึง YouTube หมายถึงว่าตอนที่มึงนั่งเล่นอยู่อะแล้วในช่องแชทมันมีอะไรเด้งข้อความขึ้นมาใช่ไหมมึงหมายถึงอันนี้ไหมผมทำ ใช่แบบสมมติมีคนโดเนทมา มันสามารถเขาเพิ่งอัปเดตใหม่ให้สามารถเชื่อมกับคลิกได้ด้วย ผมทำเสร็จแล้ว ผมลองแล้วด้วย อ๋อ Steam Alert 2 ที่ ใช้ Steam Lab ได้ครับพี่บวง ถ้าอย่างเงี้ยก็ใช้ Steam Lab ได้ แต่ว่าไม่ใช่คนละเลือกมันคือ AI มันสามารถทำเว็บที่จะทำ Steam Alert ได้นั่นคือที่พี่บวงจะบอก ใช่ อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือไอ้แชทนี่แหละ ที่มัลติแชทที่เอาแชทของคลิกกับแชทของ YouTube มารวมกันน่ะคือเราใช้ Caster Lab ใช่ไหม เราต้องใช้โปรแกรมแยก แต่ว่าไอ้ Caster Lab เนี่ย ตอนที่เอาแชทของ YouTube กับคลิกมารวมกันน่ะ สีของชื่ออ่ะมันเป็นสีปนกัน แล้วคนในช่องก็แบบทำไมชื่อ YouTube มันไม่ใช่ชื่อขาวกับชื่อเขียว แล้วกูเลยไปดูว่าใน Caster Lab แม่งมี setting นี้ไหมแม่งไม่มี กูเลยบอกว่าคลอสทำให้หน่อยได้เปล่าคลอสบอกได้เดี๋ยวทำให้อ๋อปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่ต้องทำแบบนี้นะแล้วแม่งก็ทำให้เลยเป็นโปรแกรมใหม่ขึ้นมา แล้วมันก็ส่งให้มึงกดดาวน์โหลดเหรอ มันไม่ได้ส่งให้กูกดดาวน์โหลดคือการทำงานคือมึงสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาในคอมโฟลเดอร์หนึ่งใช่ปะแล้วมึงบอกมาว่ามึงสร้างโปรแกรมอะไรมึงเอาไปใส่ในโฟลเดอร์นี้นะแล้วมึงกดเข้าไปดูในโฟลเดอร์ระหว่างที่มันกำลังทำงานอยู่มันจะมีไฟล์งอกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะบอกมึงนี่ไฟล์นี้นะกูเขียนโค้ดไปแบบนี้เพื่อนี่มันก็ขึ้นปึ๊กขึ้นมาแล้วมึงก็นั่งแล้วมันบอกเสร็จแล้วเนี่ยมึงกดดับเบิลคลิกตรงเนี้ยมันก็รันเลยมึงก็ได้กดดับเบิลคลิกโปรแกรมแม่งรันได้เลยแค่ว่าจะรันโปรแกรมยังไงแม่งยังบอกให้บางทีแม่งรันโปรแกรมให้เลยบอกอยากให้กูรันโปรแกรมให้เลยไหมมึงก็ตอบใช่มันก็บอกรันโปรแกรมปึ๊กขึ้นมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมึงลองใช้ยังว่าไออันที่มึงลองเนี่ยมันได้ไหมมึงลองอะไรไปไอมัลติแชทอะยังไม่ได้ลองคือวันนี้กูนั่งทำหลายอย่างมากไอมัลติแชทอะเพิ่งทำเสร็จซึ่งอันนี้แหละมันมาถึงจุดที่มันดีพอแต่มันไม่ได้ดีมากๆก็คือมึงต้องลองแล้วมึงต้องฟีดแบ็กมันหลายรอบหน่อย โอเค อย่างตอนที่กูทำเกมเนี่ยกูบอกว่าขาดฟังก์ชันนี้นะมันก็บอกทำฟังก์ชันนี้แหละลองเช็คหน่อยกูก็ไปเช็คเช็คแล้วมันมีบั๊กนิดหน่อยมึงก็บอกมันก็บอกโอเคเดี๋ยวกูหาบั๊กให้หาเจอแล้วมันมีบั๊กนู่นนี่นั่นด้วยแก้ให้นึกออกใช่ปะคือมันสรุปแล้วมันคือเหมือนมึงคุยกับโปรแกรมเมอร์ก็มึงทำให้กูหน่อยมันทำมาแล้วอันนี้กูไม่ถูกใจปรับให้หน่อยมันปรับให้ แบบนั้นน่ะ ชี้แล้วมันถูกใจพี่บวงเขาไม่คุยกับใครได้วันๆอ่ะแล้วหยีโกมาแทรกงี้ก็ยิ่งแบบเหมือนกับมาขวางทางรักพี่บวงกับ AI อ่ะเนี่ย ขวางทางแล้วก็เลยวะ มันก็เพลินแล้วพี่บวงคุยพี่บวงปรับเป็นภาษาไอ้พูดอ่ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่คือ เสียง ของ เสียง คอร์สโค้ดอ่ะมันไม่พูดกลับ คือเราพูด แล้วมันจะดีโค้ดเป็นตัวอักษร มันจะ แล้วส่ง ทำ ไป งาน เป็นตัวอักษร มึง แล้วมันก็จะส่งกลับมาเป็นตัวอักษรเป็นเหมือนเทคตัวอักษร พวกยืนสั่ง ก็คือ แบบก๊อดเลย ใช่ แล้วมันเหมือน The Matrix เลยเว้ย คือมันเหมือนว่ามันเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งขึ้นมาใช่ปะแล้วมึงสามารถโหลดสกิลให้มันได้อะเหมือน The Matrix ที่แบบโหลดสกิลเข้าสมองอะสมมุติว่ามึงอยากให้มันออกแบบตัวละคร มึงก็อัปโหลดสกิลศิลปินให้มัน แล้วมันก็จะแบบมีความสามารถในการวาดงานศิลปะขึ้นมาได้เก่งขึ้นกว่าเดิม ต้องอัพแพท สมมุติว่า มันอัพเกรดได้เหรอหรือยังไง ใช่ มันคือมันยังไม่ ใช่ เก่งสุด มันจะเป็นเหมือนนีโอ ใช่ มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์โล่งๆที่แบบว่ามีโปรแกรมพื้นฐานมานิดหน่อย แบบว่าถามตอบมึงได้มีความสามารถในการเขียนโปรแกรมนิดหน่อย แต่ว่ามึงอยากให้มันเป็นตัวอะไรมึงอัปโหลดสกิลให้มันได้ มึงอยากให้มันเป็นทนายมึงก็อัปโหลดสกิลเซตทนายไปให้มันว่าทนายแม่งต้องมีอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเว็บสกิลโดยเฉพาะที่คนทำมาลงไว้แล้ว คือคนที่เป็นทนายมันก็จะรู้ว่าทนายมันควรจะต้องมีสกิลอะไรใช่ปะเพื่อที่จะอัพให้บอทมันก็จะมาเขียนไว้แบบใครอยากให้บอทไปเป็นทนายมึงเอาสกิลนี้ไปใส่ให้มันมึงก็ไปหาสกิลมามึงก็ไปหยิบมา ต้องเสียตังค์ไหม กูอยากให้ ไอ้ส ไอ้ กิล สกิลนี้ไม่ต้องเสียตังค์ ฟรีด้วย สกิลนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่าคนมันแบบอยากมาแชร์ของเฉยๆอะเฮ้ยกูทำสกิลนี้มานะใครอยากลองเอาไปใช้ดู
แล้วแบบมึงอยากให้มันเก่งอะไรมึงก็หยิบมา หรือถ้าสมมุติว่าไม่มีสกิลที่มึงชอบใช่ปะมึงบอกแม่งได้บอกมึงอัปเกรดตัวเองหน่อยกูอยากให้มึงทำสิ่งนี้เก่งขึ้น มันก็จะพยายามแบบเขียนสกิลของตัวมันเองขึ้นมา มันโหชี้ไปโคตรโหดเลยด้วยพี่บวงแล้ว อย่างงี้มันถ้าเกิดว่าไม่ทำเกมอะสมมติว่าคนทางบ้านแบบว่าเป็นแม่มึงเงี้ยนั่งดูอยู่กับการลงทุน600 บาทต่อเดือนเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกไหมที่แบบเขาอาจจะนึกไม่ออกว่ามันมีประโยชน์อะไร อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่กูเพิ่งทำนะ คือกูได้ยินคนหลายคนทำมามากแล้ว แล้วเขาก็แนะนำให้กูทำซึ่งตอนแรกกูก็ไม่เก็ตว่ามันคืออะไร แต่ว่าพอกูมาทำเองอะกูเข้าใจทันทีเลยว่าโอเคมันทำงานยังไง แล้วกูพอเข้าใจเลยว่าทำไมหลายๆคนแม่งถึงใช้ว่าเพราะว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน คือการจดโน้ตเว้ยพี่บิ๊กการจดโน้ตเนี่ย ฟังดูแม่งเหมือนจะเป็นอะไรที่โง่ๆใช่ปะแต่ว่ามันจะใช้ควบคู่กับโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งคืออีกโปรแกรมหนึ่งมันจะชื่อโปรแกรมว่า Obsidian เคยได้ยินอยู่ Obsidian เนี่ย เนื้อแท้ของมันแล้ว เป็นแค่โปรแกรมในการจดโน้ตเว้ยมันไม่ได้มีอะไรหรูหราเลย อย่างเช่น มึงบอกว่า เอ้ยพรุ่งนี้กูมีนัดที่สยามตอน 11 โมงมึงก็โน้ตลงไปใน Obsidian ว่ามึงพิมพ์มือนะว่าพรุ่งนี้มีนัดที่สยามตอน 11 โมงอันนี้คือเบสิกของ Obsidian แต่ว่าขั้นต่อมาคือ มึงให้ AI มึงอะเชื่อมต่อกับ Obsidian แล้วมึงบอก AI มึงว่าเอ้ยพรุ่งนี้มีนัดที่สยาม 11 โมงจดให้หน่อย AI มันบอกรับทราบแล้วมันก็จด ซึ่งอันนี้มันก็ยังไม่ค่อยดูวือหวาอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามึงจดเองก็ได้ใช่ไหมปัญหาคือโน้ตเนี่ยถ้ามึงจดแค่โน้ตเดียวมันไม่มีอะไรถ้ามึงจด 1,000 โน้ตมึง organize ยังไงนึกออกใช่ปะใน Obsidian เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าลิงก์อยู่ก็คือมึงสามารถลิงก์โน้ตแต่ละอันได้อย่างเช่นเมื่อวานมึงไปกินข้าวมาร้านหนึ่งข้าวอร่อยมากเลยมึงก็จดเอาไว้วันนี้มึงไปกินข้าวอีกร้านหนึ่งมึงก็จดเอาไว้ถ้ามึงจดเองมึงอาจจะจด2ร้านแยกกันแต่ว่าให้ AI ทำ AI อ่ะมันมีโปรแกรมที่มันเหมือนมันมีสัญชาตญาณของมันเองว่า2เรื่องเนี้ยแม่งเชื่อมกันนะมันลิงก์ให้แล้วในอนาคตสมมุติว่ามึงไปกินข้าวมา100 ล้านใช่ปะมึงมีโน้ต100 โน้ตให้ AI มันจด AI มันลิงก์ให้มึงก็แค่ถามมันว่าเฮ้ยไอร้านที่เราเคยไปกินมาเนี่ยร้านไหนถูกใจบ้างอะขออาหารญี่ปุ่นแม่งเด้งขึ้นมาให้ได้ก็คือมันสามารถเจาะเข้าถึงข้อมูลเราทั้งหมดแล้วก็ analyze วิเคราะห์เลือกมาได้ให้เราอันนี้ใช่แค่นั้นเลยรูปก็ทำได้ไหมรูปในอัลบั้มในคลังอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถให้มัน รูป organize กูยังไม่เคยลองแต่กูคิดว่ามันถ้า organize แค่ organize รูปในอัลบั้มมันทำได้นั่นเพราะว่าไอ AI ในมือถือมันก็มีฟังก์ชันแบบว่าแยกหน้าคนให้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงในคอร์สแม่งทำได้อยู่แล้วเชี่ย600 บาทพี่บุ๋งคุ้มไหมต้องจ่ายต่อไหมซื้อต่อไหมแพ็คนี้กูคิดว่าก็แบบเป็นเหมือนมึงจ่ายค่ามือถืออ่ะมึงจ่ายค่ามือถือเดือนละเท่าไหร่อ่ะมึงก็จ่ายไอ้เชี่ยนี่เดือนละเท่านั้นอ่ะเหมือนมึงจ่ายค่าเน็ตอ่ะคือถ้าสมมุติว่ามึงเหมือนมึงใช้เน็ตทุกวันอ่ะมึงก็บอกว่ามันคุ้มใช่ปะแต่ถ้ามึงจ่ายค่าเน็ตแล้ววันมึงแทบไม่เข้าอินเทอร์เน็ตเลยมึงก็ต้องบอกว่าแบบมึงจ่ายไปทำไมวะไม่เห็นคุ้มเลยเหมือนกันถ้าสมมุติมึงจ่าย AI แล้วมึงสามารถใช้งานมันให้คุ้มได้อ่ะกูว่ามันคุ้มมากๆนะเว้ยแต่ถ้ามึงจ่ายแล้วมึงไม่เข้าไปใช้ไม่เข้าไปคุยกับมันไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลยอ่ะมันก็เหมือนมึงจ่ายเงินฟรีแล้วใครจะคุยกับหยีโกะทีเนี้ยปกติก็ไม่มีใครคุยอยู่แล้วอ่ะแล้วโหชีพผมก็นั่งคุยกับ AI ถึงตี 4ตี 5แล้วพี่ผมไม่ปรับให้เป็นเสียงผู้หญิงแบบเสียงแบบหวานๆอะไรเงี้ยโอ้โหก็พี่พริ้วนั่งอยู่คนเดียวไม่คือถ้าสมมุติว่ากูว่าพี่บิ๊กอะเข้าใจในฟังก์ชันของแบบถามตอบ AI ที่แบบว่า AI มันจะตอบมาแค่บรรทัด2 บรรทัดใช่ปะแต่เวลามึงบอกให้มันทำอะไรสักอย่างอะโดยเฉพาะเป็นโคดดิ้งเป็นคำสั่งที่มันซับซ้อนอะมันไม่ได้ตอบมาเป็นโค้ดนะแต่มันตอบมาแบบ2 หน้ากระดาษ A4 อะคือถ้ามึงให้มันเป็นเสียงผู้หญิงอะกว่าที่แม่งจะพูดเสร็จอะก็คือมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วอะมันใช้งานกันไม่ได้คนละฟังก์ชันกันใช่ใช่แล้วพี่บุ๋คิดว่าพี่บุ๋จะชอบไหมกับความสัมพันธ์กับ AI ถ้าอีกหน่อยในอนาคตมันพัฒนากับการที่มึงคุยกับอะไรที่มันตอบมึงได้หมดเลยแล้วมันก็ไม่จุกจิกจู้จี้ถ้าเกิดว่าพี่บุ๋เสร็จแล้วมันก็ไม่ถามอะไรเยอะแยะมันก็แบบว่ารอพี่บุ๋คุยก่อนอะเริ่มเปิดบทสนทนาอย่างนี้ถูกใจไหมไม่แต่กูคุยกับมันอะกูไม่ได้รู้สึกว่ากูคุยกับคนนึกออกปะ
คือโดยฟังก์ชันมันแล้วมันก็เหมือนคุยกับคนจริงๆเพราะมันฉลาดมันทำอะไรได้ อ๋อ แต่กูก็ไม่ได้รู้สึกว่ากูคุยกับคนไงกูก็รู้สึกว่าอันนี้กูมันก็เป็น คุย หุ่นย กับ นต์คอม แบบโปรแกรม คุย ใช่ กับคอม กู อยู่ แค่คุยกับโปรแกรมที่ฉลาดมันคนละความรู้สึกกันอ่ะ ทดแทน มัน ไม่ ไม่ ได้ ได้รู้ นะ สึกว่าเราจะคุยกับคนคือถ้าสมมุติว่ามึงเหงาหรือมึงอยากแบบมีปฏิสัมพันธ์ยังไงมึงก็ต้องไปคุยกับคนไปคุยกับเพื่อนออกไปเจอเพื่อนอยู่ดีสำหรับกูนะ แล้วอย่างเงี้ยเกมที่พี่บวงทำเสร็จออกมาเนี่ยใช้เวลาในการทำกี่วัน เกมที่ทำ6 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเป็นเดโมเล่นได้แล้ว ที่กูเอาไปโพสต์ในเพจกูไงบอกว่าเนี่ยเอ้ยกูทำเกมมาใครอยากเข้าไปเล่นได้เลย แล้วใครมีไฮสกอร์เท่าไหร่ก็เอามาโพสต์แต่นั้นไม่เป็นเดโมมันก็คือมึงก็ต้องปรับไปเรื่อยๆมึงอยากปรับอะไรมึงปรับได้หมดเลย งี้ถ้าเกิดอีกหน่อยมันแบบแจ๋วแหววนี่ก็คือไปจดลิขสิทธิ์แล้วก็เปิดขายในสตรีมเหรอบายบ่วงพับลิเชอ ใช่ ร์ ก็ทำแบบนั้นได้หลายๆคนก็ทำแบบนั้นนะเดี๋ยวเนี้ย พี่บ่วงมีไอเดีย อยากจะมาแบบว่าขายหน่อยไหมหรือว่า ไม่อยากบอกเดี๋ยวคนมันแย่งพี่บ่วงเอาไปทำไอเดียในการทำเกมที่เป็น Ultimate Go เป็นแบบ เอาจริงๆผมว่าเรื่องของไอเดียเนี่ยแม่งก็เรื่องหนึ่งสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเกมที่คุณทำออกมามันสนุกแค่ไหน เพราะว่าจากไอเดียเดียวกันน่ะมึงให้10 คนไปทำแล้วได้ออกมาเป็น10 เกมกูว่าแม่งก็มีเกมสนุกแค่เกมเดียวอยู่ดีเกมมันไม่ได้สนุกที่คอไอเดียบางทีเกมมันสนุกที่เกมเพลย์แล้วก็ผมก็บอกทุกคนไปหมดแล้วในไลฟ์ผมตอนนี้ผมนั่งคุยกับ AI ว่าผมมีไอเดียยังไง คือไอเดียผมตอนแรกที่คุยกับ AI นะมันคือผมแค่อยากจะทำเกมบนเว็บง่ายๆ ที่มันเน้นแข่งกัน เพราะว่าไอเดียมันมาจากผมไม่รู้พี่บิ๊กจำได้บอกว่าตอนสมัยเรามหาลัยแม่งอยู่ๆมันก็มีเกมมือถือเกมหนึ่งที่มันดังขึ้นมาชื่อว่าไอ้ Flappy Bird พี่บิ๊กจำได้ไหม จำได้ดิ แบบ ที่กดแค่ปุ่มเดียวแล้วก็ให้มันไปข้างหน้าไกลๆให้มันไม่โดนไม่ตายใช่ ผมรู้สึกว่าไอ้ Flappy Bird เนี่ยแม่งเป็นตัวอย่างของการที่แบบอยู่ๆคนคนหนึ่งแม่งก็มีไอเดียขึ้นมาไอเดียง่ายๆแล้วแม่งก็ทำเกมง่ายๆขึ้นมา แต่ว่าแม่งสามารถไวรัลแล้วก็ดังไปทั่วโลกได้แค่เพราะว่าความ competitiveness ของมัน แค่นั้นน่ะ คือแบบมึงเห็นกูเล่นใช่ปะแล้วมึงก็แบบเฮ้ยมึงได้เท่าไหร่วะแล้วกูก็บอกได้20 คะแนนแล้วมึงก็เอาไปเล่นมึงก็แบบได้35 คะแนนกูแบบไอ้เชี่ยกูยอมไม่ได้แล้วมันก็คือไวรัลออกไปกูก็เลยอยากแบบลองเอาไอเดียนั้นมาเทสดูว่าถ้าสมมุติกูทำเกมบนเว็บโง่ๆที่แบบมันไม่ต้องเล่นอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันมีคะแนนมันมีการแบบว่าขิงกันได้ว่าเฮ้ยกูเล่นเกมนี้แล้วกูได้คะแนนเท่าเนี้ยมันจะเวิร์กไหมคือกูก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเวิร์กหรือเปล่ากูก็แค่แบบลองดูซึ่งเป้าหมายมันก็ไม่ใช่เกมที่ออกมาแบบต้องสนุกหรือว่ากูต้องทำเงินจากเกมนั้นได้คือสุดท้ายเป้าหมายแรกสุดมันก็คือกูอยากลองใช้ AI ให้เป็นนึกออกใช่ไหมแล้วประสบการณ์ที่จะบอกก็คือว่า พอนั่งคุยจริงๆเพลินจัดเลยอะไรประมาณนี้ ใช่โอ้แบบมันเหมือนมันไม่รู้เวลาคือแบบก็วันเนี้ยคือกูตื่นมาตอนประมาณเที่ยงเนี่ยแป๊บแม่งแบบก็6 โมงเย็นแล้วต้องแบบพอดแคสต์แล้ว เชี่ยนี่คือสัปดาห์นี้ของพี่บวงนะฮะพี่บวงก็นั่งคุยกับ AI 600 บาทแล้วยีโกเป็นไงสบายดีนะ ก็ไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าอาการเขาก็เหมือนค่อยๆมีความถี่ในการมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆจริงเหรอมันยังถี่กว่านี้ได้อีกวะปกติก็ถี่แล้วนะไม่คือเท่าที่กูได้ยินมาจากหลายๆคนที่เขามีประสบการณ์เจอเรื่องพวกนี้มาเขาบอกว่าอันนี้น่าจะประมาณเฟส 2เฟส 3เฟส 4จะหนักกว่านี้คืออันนี้มันยังแบบมีจังหวะที่เขาพูดคุยรู้เรื่องไงแต่หลังจากนี้มันเฟส 3ก็จะเป็นจังหวะที่แบบคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วเฟส 4ก็คือแบบเล่นขี้แล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้โมโหทำร้ายครอบครองอะไรเงี้ยรอเฟส 4ก็จะเป็นประมาณนั้นก็รอเฟส 4ตอนนี้รอแบบว่าแฝงร่างทีเดียวเชื่อเอ้ยคุณพ่อโอเคนะก็ไม่โอเคก็ทุกครั้งที่คือหนักขึ้นเรื่อยๆพ่อกูหนักขึ้นเรื่อยๆแบบกูก็ไม่รู้จะทำไงตอนนี้มันก็คือต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแล้วที่จะให้อยู่แยกกันให้ไปพักห้องไอ้ปู่แป๊บนึงได้ไหมเนี่ยแยกแยกวงโอ้พักไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลยนะคือยังไงก็ต้องแบบต้องหาทางอยู่แยกกันคือถ้ามันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยคือพ่อกูควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ถ้าอยู่ใกล้อีโกแค่อีโกขยับพ่อกูก็แบบโมโหแล้วก็ด่ามันเป็นแบบนั้นไปแล้วเชี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่ลุกขึ้นมาแบบ
เออด่าแล้วอะ พี่บอกอันนี้มันหนักมากนะเว้ยเชี่ยมัน ใช่มันหนั มั ก น แล้ว รอ ไง วะ ซึ่งแบบไอ้เชี่ยมันแบบว่ามันก็คือรอว่าใครตายก่อนแค่นั้นน่ะมันเหมือนมึงเล่นเกมกันอยู่2คนน่ะว่าใครจะตายก่อนน่ะ มึงไม่ควรจะเล่นเกมนี้มึงควรจะเลิกเล่นเกมนี้ไปเล่นเกมอื่นไอ้เชี่ย ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องมานั่งทำอะไรสักอย่างละ เฮ้ยต้องให้ช่วยอะไรไหมมันมีอะไรที่แบบว่าคนทางบ้านหรือว่ามีต้องการความช่วยเหลือในส่วนไหนหรือว่าแบบนักจิตอะไรอย่าง ตอ งี้ นนี้มัน ยั มัน งไง ยังไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่อะผมคิดว่ามันต้อง เป็นกำลังใจแล้ว เดี๋ กั ย น ว นะ ต้องไปถามญาติๆดูก่อนว่าสรุปแล้วใครเป็นผู้อนุบาลอะไรอย่างเงี้ย ยังมีทางนี้อยู่นะมีทางนี้อยู่ อืม อัปเดตข่าวๆหน่อยพี่บ่วงเราเคยเอาข่าวนี้มาพูดเมื่อนานมาแล้วกับข่าวของบุหรี่ซอมบี้ที่ระบาดในประเทศเพื่อนบ้านเราพี่บ่วง อืม ที่แบบว่าดูดบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็ยืนหลอนเหมือนแบบเหมือนมึงโดนดูดวิญญาณไปอะซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น อืม ฮ่องกงหรืออะไรแถวๆนี้แหละมั้งที่เป็นข่าวแต่ว่ามันปีที่แล้ว แล้วล่าสุดเนี่ยที่อยากจะเอาพูดเรื่องนี้ก็คือว่าวัน2วันนี้มีข่าวว่าพบบุหรี่ซอมบี้ในประเทศไทยแล้วนะฮะ อืม มีการยึดจับของได้แล้วเพราะฉะนั้นอ่าคนใกล้ตัวใครนะครับ สูบบุหรี่ไฟฟ้านะฮะไอ้น้ำยาตรงนั้นนะไม่รู้ว่าแม่งผสมอะไรยังไงคือ อีกครั้งหนึ่งมันเป็นถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดคือมันเป็นส่วนผสมของยาสลบ แต่ว่าการที่มันไม่มีเลกูเลตอะไรแบบนี้ แล้วมันไม่ได้เป็นของแบบมีมาตรฐานการผลิตอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในโดสที่เหมาะสมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าโดสมันไม่เหมาะสม หรือว่าคนใช้มันเสพติดกับไอ้แบบนี้มากๆเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสียหายเป็นถึงขั้นแบบอ่าร่างกายขาดออกซิเจนหรือว่าเสียชีวิตเลยนะ เพราะว่าอันนั้นคือแบบโอเวอร์โดสไงแม้มันจะเป็นแค่ยาสลบ คือมันไม่ใช่พอร์ตเคใช่ไหม ไม่น่าจะใช่พี่บุ๋น่าจะคนละตัวพอร์ตเค อืม น่าจะมีส่วนผสมของยาเสพติด อันนี้มันเป็นการเอายาสลบมาใส่กับเอ่อไอ้พวกบุหรี่ไฟฟ้า ก็คือเรียกว่าบุหรี่ซอมบี้เอ่อเช็คคนรอบตัวเล็กน้อยนะฮะพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานเหลนโหลน ดูดควันปุยๆอยู่ในบ้านนะพี่บวง มีคนบอกว่า อ๋อ ประเทศไทยนี่แหละ ส่งออกพี่ ไม่ใช่ว่า เรานำเข้า อ๋อเพิ่งจับได้เหรอจริงๆแล้วเราเป็นคนส่งออกไอ้ชิ้นที่ไปต่างประเทศเหรอ What the fuck bro มันคือพอร์ตเคเหรอ ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ไงผมไม่มีความรู้นะแต่ว่าเห็นข่าวก็เอามาเตือนไงเพราะว่ามาคนรุ่นเราไม่ค่อยมีหรอกผมรู้สึกว่าคน Gen Y นี้อาจจะมีลองบ้างสุดท้ายก็แบบมาคลาสสิกแต่ว่าอีกเจนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นอีกค่านิยมหนึ่งอ่ะมันก็มีคนใช้เยอะผมเป็นเด็กๆเดินไปสยามพี่ผมเดินแบบชี้ตัวกระเปียกหนึ่งแบบหมอยขึ้นเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันดูดควันแบบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วอ่ะโอ้โหเปรี้ยวอยู่อ่ะเรามาระวังนะฮะพี่น้องอันนี้ข่าวแรก ข่าวที่2คืออัปเดตข่าวการเสียชีวิตของพี่เลเล็กน้อยพี่บวงคราวที่แล้วเรายังไม่รู้เรื่อง แล้วก็พูดการไปตามที่เราเห็นตามข่าวนะ แต่ว่าสุดท้ายก็มีการชันสูตรแล้วก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้เป็นเรื่องของอะไรไหลตายหรือว่าอะไรยังไงนะแต่แปลว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตมาจากเส้นเลือดในหัวใจตีบ3 เส้น แล้วก็เลือดขาดหัวใจคือหัวใจขาดเลือดพูดสลับกันพี่บวง พี่บิ๊กได้ดูโหนกระแสไหมตอนที่พี่หนุ่มเขาเหมือนพาคุณหมอมาอัปเดตเรื่องพวกนี้ปะผมไม่ชัวร์ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้ดูตอนนั้นพี่ผมมีอะไรน่าสนใจให้เล่า คือผมก็ไม่ได้ดูหมดแต่ว่ามันมีจุดสังเกตหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจในรายการ ก็คือคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเนี้ยมึงดูตาดำเขาอะแม่งจะมีเหมือนแหวนสีฟ้าเทาๆ รอบๆวง ที่พี่หนุ่มเขากล้องเขาซูมเข้าไปที่พี่หนุ่มแล้วเห็นเลยอ่ะมันมี ว่าพี่หนุ่มมีเหรอ ของพี่หนุ่มมี What the fuck แล้วกูก็มาดูหน้าหยีโกคือกูไม่เคยสังเกตเลยมาดูหน้าหยีโก มีวงใหญ่เลย วงหนาเลย แต่ว่าพ่อกูยังไม่ได้สังเกต อ้าวแล้วพี่บอกสังเกตตัวเองยังไปดูส่องกระจกยังมีไหมอ่ะ กูจะเห็นไหมเนี่ยเชี่ยมัน กูก็ไม่ได้สังเกตตัวเองเนี่ยดูเลย มันไม่เห็นหรอกมันใกล้ขนาดนี้ ผมว่ามันก็ค่อนข้าง ไม่มีนะ ไม่ค่อย คือ เห็นชั่ว ถ้ามีมึงจะเห็นเลยเว้ยมันตาดำนะ ในตาดำอ่ะมันจะมีวงกลมสีฟ้าขึ้นมาชัดเลย เพราะว่ามันตัดกับสีดำไงมึงแค่มองผ่านๆถ้ามึงสังเกตนิดนึงมึงเห็นเลย
คือเราก็ไม่รู้ว่ามันชัดมันเราดูถูกไหมไอ้ที่เรามองเห็นน่ะมันเข้าใจตรงกับเราไหมแต่ถ้าให้ชัวร์ๆเนี่ย ผมว่าการจากไปของพี่เลอันนี้ขออนุญาตแสดงความเสียใจอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้ก็เป็นอีกหลายเรื่องที่หลายคนก็มองข้ามก็คือเรื่องของสุขภาพหัวใจแล้วมันเป็นประเด็นเดียวกับแม่ผมพี่บวงเรื่องเดียวกันอืมก็คือพี่เลเนี่ยอืม49ใช่ไหมแล้วพี่เลเนี่ยอืมอ่าอาจจะเป็นคนแข็งแรงนะออกกำลังกายแต่ว่าพฤติกรรมในการรับประทานแบบว่าทานขนมทานของหวานหนักซึ่งอันเนี้ยก็อืมเป็นประเด็นเสี่ยงใหญ่แล้วคุณแม่ผมก็มีลักษณะใกล้เคียงกันแต่ที่ผมบอกพี่บวกคราวที่แล้วก็คือว่า คุณแม่ผมเนี่ยตีบ2 เส้นพี่บวงก็ถ้าไม่ทำบอลลูนก็จะมีความเสี่ยงเหมือนเลมาโนโน่นี่แหละอืมแต่ก็ถ้าเกิดว่าจะเอาให้ชัวร์นะสมมุติว่าพี่บวงเห็นยีโกเห็นคุณพ่อมีวงเงี้ยคำแนะนำผมคือว่าตรวจสุขภาพประจำปีที่ผมเพิ่งทำผ่านไปเนี่ยมันจะมีอันหนึ่งก็คือทดสอบคลื่นหัวใจพี่บวงเป็นการตรวจแบบเบื้องต้นพื้นฐานไม่เจ็บใช้เวลาแป๊บเดียวเป็นเหมือนเอ็กซเรอืมย์สแกนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะบอกเบื้องต้นได้ว่าหัวใจมึงทำงานอะแต่ละเส้นอะเส้นเลือดมันทำงานยังไงแล้วถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันบ่งชี้สัญญาณว่ามีปัญหาเนี่ยมึงค่อยไปฉีดสีเพื่อพรูฟอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องเลือดตีบหรือเปล่าอันนี้คือในกรณีของคุณแม่ผมนะครับอืมก็คือแล้วมีปัญหาของคุณแม่พี่วิกเป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเขาไปตรวจแล้วไม่มีปัญหาเขาก็เลยหยุดบุหรี่ใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นเขาไปตรวจอีกรอบไหมไปตรวจอีกรอบหนึ่งคลื่นหัวใจก็ยังไม่ดีสรุปก็คือว่าอืมไม่ได้ช่วยการที่เราเริ่มดูแลตัวเองเนี่ยมันยังไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากพอก็คือสเต็ปต่อไปก็คือต้องไปฉีดสีเพื่อเทสดูว่า อืมชัวร์ชัดๆแล้วไหมแล้วเดี๋ยวค่อยทำบอลลูนอะไรประมาณเนี้ยพี่บวงแต่ว่าก็เป็นการผ่าตัดเล็กไม่ได้เป็นการผ่าตัดที่น่ากังวลอะไรมากนะเหมือนกับแบบผมว่าเลเวลอาจจะไม่ต่างกับไส้ติ่งแล้วมั้งในสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมก็เนี่ยนะฮะเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบก็อาจจะส่งผลทำให้หัวใจต้องทำงานหนักความดันก็อืจะสูงมเหมือนคุณแม่ผมตอนนี้คุณแม่ผมพบแล้วว่ามีลักษณะหัวใจโตก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอะมันต้องพยายามบีบอัดเพราะว่าเส้นเลือดมันตีบมากมันอาจจะมีแบบไขมันเกาะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำงานอืหนักมากมแล้วก็กล้ามเนื้อมันก็เริ่มขยายใหญ่เหมือนกล้ามเนื้อเราที่ถูกใช้งานมากเกินไปอันเนี้ยเป็นทรายที่ไม่ดีของคุณแม่ผมแล้วนะอันนี้พฤติกรรมนะฮะที่เอ่อ อาจจะสร้างความอันตรายให้กับร่างกายในกรณีเดียวกัน ก็ถือว่าอ่านเผื่อใครผ่านตาคุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพนะฮะพฤติกรรมอันนี้พฤติกรรมของพี่เลอ๋อไม่ใช่อืมถ้างั้นไม่เกี่ยวเดี๋ยวนะช่างมันไม่เป็นไรอันนี้ก็คือให้มาดูเฉยๆว่าจริงๆแล้วพี่เลพฤติกรเนี่ยรมเสี่ยงเขาแม้จะออกกำลังกายก็หลังๆเหนื่อยง่าย อาจจะมีพูดจาไม่ชัดบ้างพูดเบลอๆแต่ว่าเอที่ชัดอๆคืออะไรที่เป็นสแน็กอะไรที่เป็นโทษเนี่ยก็คือกินแบบไม่ห้ามตัวเองอันนี้คือจากคำสัมภาษณ์เพื่อนๆเขาใช่นะผมจำได้มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เขาสัมภาษณ์เพื่อนอะผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วคนที่แบบผมยาวๆมีหนวดใส่แว่นอะเขาชื่ออะไรนะ พี่ลีโอพุทธเหรอพี่พุทธเออผมจำได้ที่ลีโอพุทธเขาบอกว่าเลนี่แทบไม่กินน้ำเปล่าเลยกินอารมณ์คือแบบมันมีอันคนตรายมากมันมีคนเจน Y เราเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่เราที่ผมก็รู้จักเยอะที่เป็นยุคเหมือนกับว่าตอนนั้นน้ำอัดลมเพิ่งตีเข้ามาตลาดไทยใหม่ๆก่อนหน้านั้นมีเออซาซีมีรูทเบียร์แล้วคนที่มันติดน้ำอัดลมยุคนั้นอ่ะเป็นงี้กันเยอะนะพี่บวงคือแบบกินกันเป็นลิตรๆเนี่ยไอ้เชี่ยคือมันเสพติดกันไปเอแล้วอะอแล้วก็คือแบบกินแทนน้ำเปล่าไปแล้วมันค่อนข้างอันตรายเพราะว่าคือเอาง่ายๆว่าโค้กขวดเล็กอะไม่ต้องขวดใหญ่โค้กขวดเล็กคือ1 ขวดเนี่ยน้ำตาลเกินต่อวันที่ควรกินแล้วโดยเฉพาะว่าถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเนี่ยคือถ้าคุณเป็นคนออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมันก็จะเผาผลาญน้ำตาลได้เยอะกว่าหน่อย แต่ไม่มากนะ แต่คือถ้าคุณไม่ออกกำลังกายด้วย มันไม่มีวิธีเผาผลาญพลังงานด้วย แค่ขวดเล็กๆอ่ะก็เกินแล้ว แล้วถ้าคุณกินแทนน้ำเปล่าอ่ะน้ำเปล่าแม่งคุณต้องกินขวดลิตรกว่าต่อวันอ่ะคือมันโอ้โหมันยากมากที่แบบว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยร่างกายมันรับไม่ไหวคือผมเตือนคนทางบ้านอย่างนี้ดีกว่าเผื่อจะมีน้องๆที่ยังเสพติดโค้กอยู่ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ติดโค้กเหมือนกันแต่ว่าผมติดโค้กในเลเวลที่เราควบคุมได้ผมกินเฉอืมพาะโค้กซีโร่กระป๋องเล็กวันละกระป๋องเต็มที่ก็แบบ2 กระป๋องอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะลิมิตตัวเองแต่เราจะไม่กินแทนน้ำแบบนั้นคุณต้องเข้าใจว่าการที่คุณกินแบบแทนน้ำเลยนะแล้วคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผมก็โอเคนะชิวๆผมไม่ได้เลี่ยนอะไรนะคือ
ผมไม่ใช่หมอหรอกแต่ว่าร่างกายมึงมีปัญหาอะไรเช่นมันต้องมีอะไรบางอย่างอะที่มันทำให้ร่างกายมึงมันอยากน้ำตาลมากขนาดนั้นมันผิดปกติเว้ยมึงควรจะเริ่มไปตรวจเช็คแล้วก็ไปแทร็กดูไปสอบถามผู้ที่มีความรู้ ใช่ แล้วไปแก้ที่ต้นเหตุ เพราะว่าปลายทางของการที่มึงกินน้ำโค้กแทนน้ำอะปลายทางไม่สวยแล้วไม่ไกลกูบอกเลยเชี่ยอันตรายมาก คนใกล้ตัวเราอะพี่บิ๊กชาโลคอสไง ใช่ ที่ชา ไง โลคอสบอกว่า ช่วงโควิด เอ กิน อ ไอเนี้ยไอชาเขียวอะพวกชาเขียวในเซเว่น ห อะ วานๆอ่ะ กินจนแบบว่าช็อกแล้วพอหมอเจาะเลือดออกมาเลือดมันเป็นสีชมพูอะหนืดๆอะคือมันไม่ได้ครับ ร่างกายมันรับไม่ไหวนะ อืม เราก็ต้องปรับตัว ก็ส่วนตัวผมเนี่ยวัย36ไปตรวจมาก็เรียกว่า ตึงๆพี่บวง แม้ผมจะแบบว่าพริ้วๆอย่างนี้แล้วช่วงนี้ก็กินของหวานเยอะหน่อยแต่น้ำตาลผมไม่ต่ำเกณฑ์ทุกอย่างยังดี สิ่งที่แย่ของผมอย่างเดียวคือค่าตับอักเสบผมเกินขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็เช็คแล้วว่าไม่ได้มาจากไวรัส B และไวรัส C นะฮะก็มาจากไขมันพอกตับก็ เป็นเรื่องของกินของหวานเพราะว่าช่วงนี้มันก็แบบ พอเวลาพี่บวงแบบเข้าฌานแล้วอะมันก็จะแบบว่าอยากกินของหวานไงเพราะว่าทริปเมืองไทยผมก็จะกินของหวานเยอะหน่อยแล้วก็เขาบอกว่าออกกำลังกายหนักๆช่วงนี้มันมีการสลายกล้ามเนื้อเอนไซม์มันก็มีส่วนที่จะทำให้ค่าตับเนี่ยมันสูงขึ้นด้วยแต่ว่าหลักๆก็คือลดกินหวานแล้วก็ลดน้ำหนักเล็กน้อยผมก็ไม่เป็นคนแบบน้ำหนักเยอะหมอก็บอกว่าสุขภาพแข็งแรงครับปอดแข็งแรงมากผมถามว่าปอดผมเป็นไงครับคุณหมอบอกโหปอดแข็งแรงนะเพอร์เฟกต์มากเลยเป็นไงพี่บวงฮ่า แต่พี่บิ๊กน่าจะใกล้ๆกับผมก็คือมีไขมันพอกบริเวณตับ คุณหมอเขาบอกว่ามันมีไขมันพอกบริเวณตับ แต่ว่าเรียกว่าอยู่ในขั้นที่แบบแบเบาะเลย คือถ้าเราดูแลดีมันก็แทบจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าตับเนี่ยมันเป็นอวัยวะหนึ่งที่มันมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองเยอะมาก ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ได้เสียหายเยอะคือมันแทบจะไม่เป็นอะไร ถ้าเราแบบรู้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็ปรับพฤติกรรมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ผมก็เพิ่งมาเข้าใจว่าอ๋อไอลักษณะตับแข็งก็คือว่า พอตับมันได้รับการอักเสบ damage เยอะๆเนี่ยมันก็จะเริ่มสร้างพังผืดมาเหมือนกับกล้ามเนื้อไหล่มึงที่แบบมึงนั่งแล้วมึงแข็งปวดอะไรเงี้ยพอตับมึงสร้างพังผืดเยอะๆมันก็เริ่ม move ไม่ได้มันเริ่ม heal ตัวเองไม่ได้แล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นตับแข็ง อันนี้คือ ใช่ จุดเริ่มต้นของตับอักเสบซึ่งไอแอลกอฮอล์มันทำลายตับมันก็มาจากตรงนี้แหละ ใช่เหมือนแบบมึงมีแผลเนี่ย ร่างกายมันก็ซ่อมแซมแต่สุดท้ายผิวหนังที่มันถูกซ่อมที่เป็นแผลเป็นน่ะ มันก็จะไม่มีความยืดหยุ่นเหมือนกับผิวหนังปกติไงก็เหมือนกัน มึงทำให้ตับเป็นแผลเนี่ยตับมันก็พยายามซ่อมตัวเอง แต่ว่าหลายๆปีสะสมก็คือตับแม่งก็มีแต่แผลเป็นอยู่เต็มตับ มันก็ขยับอะไรไม่ได้ ก็เป็นตับแข็ง น้ำตาลทำลายตับ อืม ก็ ก็ต้องระวังครับ การเทรดไปกินน้ำอัดลมแบบซีโร่โค้กซีโร่เงี้ยก็เรียกว่าไม่มีน้ำตาลแต่ดาเมจไปโดนที่ทำลายระบบนิเวศในลำไส้มึงเล็กน้อย อาจจะสร้างปัญหาท้องผูกสำหรับคนที่เซนซิทีฟแต่ผมเนี่ย เป็นคนคลีคลองอยู่แล้ว ผมก็สบายๆให้บอกเราไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย คือจริงๆถ้าผมว่าตอนนี้มันก็แล้วแต่คนนะถ้าอยากแบบจริงๆไม่ไหวจริงๆโค้กซีโร่มันก็เป็นเหมือนตัวเลือกที่ดีกว่าโค้กธรรมดาเนาะ ช่วยได้ แต่ว่าที่คุณหมอหลายๆท่านออกมาแนะนำก็คือแบบเป็นไปได้ก็เลิกเลยแบบนานๆกินที แล้วก็ คือผมมันก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนก็ติดน้ำตาลแบบชอบกินของหวานชอบกินน้ำหวานอะไรเงี้ยแล้วตอนเลิกเนี่ย รู้สึกว่ามันทรมานมากช่วงแรกๆมันแบบมันมีบางวันที่มันตื่นมาแล้วมันไม่มีแรงมันอยากน้ำตาลมากๆ แล้วจิตใจมันก็แบบรู้สึกมันห่อเหี่ยวมันไม่สู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็เป็นเหมือนอาการลงแดงของอะไรที่เราติดมากๆ มันจะเป็นแค่แบบเต็มที่ก็2-3 วัน คือถ้าคุณแบบอดทนสักนิดคุณฮึดสักนิดเพื่อสุขภาพอะนะเราผ่านช่วง2-3 วันแรกไปอ่ะอาการเหล่านี้มันก็จะค่อยๆบรรเทาขึ้น แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีความอยากเท่าไหร่แนะนำหน่อยให้บวงน้องบอกว่าแนะนำไงสมมติผมติดโค้งมากเลยต้องหักดิบเลยไหมไม่ซื้อไม่เอาผมพูดตามตรงว่าในกรณีผมที่เลิกได้เพราะว่ามันมีผลข้างเคียงทำให้แบบว่าชีวิตประจำวันมันแย่ลงมากๆเลยก็คืออย่างกรณีของผมมันเป็นอาการนอนไม่หลับไงผมเลยเลิกได้คือผมก็พูดตรงๆว่าแม่งต้องใช้แรงใจจริงแล้วก็มันไม่มีทางอื่นนอกจากแบบคุณก็ต้องฮึดคือพี่บวงเนี่ยไม่ได้ ฮึด พี่บวงไม่ได้มีแรงใจนะพี่บวงเป็นลักษณะก็คือว่าร่างกายไม่ไหวเลยถ้าเกิดว่ากูไม่สร้างความเปลี่ยนแปลง มันไม่ไหวคือคุณอย่าเป็นแบบผม คนเรามันมีชีวิตมันมีตัวเลือกครับผมก็มาเล่าว่าโอเคของผมเจอแบบนี้
แต่ว่ามันจะดีกว่า ผมแนะนำคุณมันจะดีกว่า ถ้าเรารู้จักที่จะแบบฮึดแล้วก็เลิกได้เอง ก่อนที่มันจะมีเอ่ออาการ อืม คือสำหรับผมเนี่ย เรื่องของสุขภาพเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบไว้อย่างนี้นะ มันเหมือนมีคนอ่ะ หยิบมีดขึ้นมาแล้วปามีดมาใส่คุณอ่ะ เรื่องของสุขภาพเนี่ย คุณทำได้แค่พยายามหลบเว้ย เมื่อมีดมันปักเข้าไปในตัวคุณแล้วอ่ะ คุณหลบมันไม่ทันแล้วนึกออกว่า เออ คุณต้องหลบก่อนที่มีดมันจะเข้ามา เหมือนกัน คือเรื่องสุขภาพเนี่ย ตอนที่คุณยังแข็งแรงเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณรอให้ร่างกายมันแย่ก่อน แล้วคุณค่อยแบบพยายามที่จะแบบไอ้เชี่ยมึงกลับมาดี มันไม่ทันแล้ว คุณต้องทำตั้งแต่ตอนคุณยังแข็งแรง อืม ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่คนทั่วโลกก็เป็นหมดนะมันเป็นเรื่องที่ปรับยากจริง อืม เพราะว่าส่วนใหญ่คนเรามันก็ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรอก เราผ่านมาหมดแหละใช่ไหมพี่บิ๊กตอนแบบว่าสมัยวัยรุ่นเงี้ย ไปกินเหล้าตี 2 ตี 3กลับมาเมา9 โมงมีพรีเซนต์แม่งไม่ต้องนอนนั่งคุยกับเพื่อนต่อ สบาย 9 โมงก็ไปพรีเซนต์ไม่ต้องนอนยังทำได้ บูเบอรีน เดี๋ยวนี้คือกินเหล้าแค่2 ขวด มึงไม่ต้องไปไหนอ่ะมึงก็นอนปวดหัวอยู่ที่บ้านอ้วกแต่มึงทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ มันก็นะ แล้วแต่คนเลยเนี้ยชีวิตใครก็ชีวิตมันก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ที่ผมจะเอามาแชร์อีกเรื่องหนึ่งนอกจากว่าสุขภาพผมโอเค แล้วผมก็ดีใจที่ผมสุขภาพโอเคนะผมก็ลุ้นๆอยู่ว่ามันจะโอเคไหมันโดยรวมมันโอเค แต่ว่าผมไปเจอพยาบาลมาผมไปรักษาที่โรงพยาบาลแบบโรงพยาบาลเล็กๆกับพี่บวงโรงพยาบาลสนาม ก็ ไปแอบถามพยาบาลยืนคุยกันว่าคนเต็มเลย ถามว่า เนี่ยผมเคยเห็นข่าวนะเขาบอกว่าเนี่ย ระบบพยาบาลระบบโรงพยาบาลเมืองไทยตอนเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องการดำเนินงานอะไรอย่างงี้ข้างหลัง บุคลากรขาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โห พยาบาลที่ได้ยินคำถามของกูนี่คือทำเสียงเจอแบบ อย่าให้พูดอะไรประมาณนี้ กูก็เลยบอกเฮ้ยจริงเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันขนาดนั้นไหมเขาบอกว่าไม่ต้องพูดค่ะ คือเป็นกันทุกที่ตอนนี้ พี่เขาเพื่อนเขาหลายคนที่เติบโตเรียนพยาบาลมาด้วยกันหลายคนลาออกกลับบ้านไปเพราะว่าไม่ไหวแล้ว แบบว่า ส่วนกลางจะปล่อยให้ระบบมันเป็นอย่างนี้ แล้วปล่อยให้คนทำงานอะแม่งต้องโอเวอร์โหลดแล้วก็ไม่มีใครสนใจแล้วเราก็ต้องรับภาระแบบหนักๆคนแม่งยืนรอเต็มๆตึงๆแล้วพวกเราก็ไม่ได้ไปกินข้าว โดนคนด่าแบบนี้หรออะไรประมาณเนี้ยนี่คือคำระบายจากพี่พยาบาลพี่บวงที่กูไปยืนคุยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันจะแบบถามใครก็เป็นอย่างนี้ก็แบบไอ้ข้างๆก็แบบใช่ค่ะใช่ออกไปหลายคนแล้วค่ะ เยอะไม่ไหว แต่ละคนก็เป็นคนนิสัยดีเป็นคนแบบ อยากช่วยสังคมอ่ะพี่บวง แต่ว่าสังคมนี้มันไม่มองเห็นความพยายามของคนที่เขาพยายามจะทำเพื่อคนอื่นนะพี่บวง เชื่อสะท้อนหน่อยพี่บวงว่ายังไงนิดหน่อย ผมคิดว่ามัน ซีนนี่ ทำอะไรไม่ได้อะ มันยากมากอะ ยากนะ ที่แบบว่ามันจะเกิดการแก้ไขอะไรจากส่วนกลาง ก็มันก็ต้องมีคนที่มันอยากทำงาน แล้วมันต้องได้อำนาจไปก่อน คนที่อยากทำงานต้องได้อำนาจ เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้มันปัญหามันคือ คนที่มันมีอำนาจมันไม่ได้เป็นคนอยากทำงานครับผมมันเป็นคนที่อยากขึ้นมา ใช่ มึงขึ้นไปดูดกันอย่างเดียวอะแล้วใครมาทำงานให้บ่อยเชี่ยมึงเข้าไปมึงเข้าใจไหมเสนอแม่ง มันก็เป็นเรื่องที่แย่มากๆนะ ในปัจจุบัน สงสารอ่ะ ก็ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจแบบ ผมไม่พูดคำว่าสู้ๆเลยผมรู้สึกว่าเดี๋ยวโดนเขาด่ากลับมาแบบสู้ๆแม่เหมือนสมมติว่ากูบอกสู้ๆนะ ไม่ช่วยกูไม่สู้ๆอีกแต่ก็แบบว่า ผมก็พยายามสะท้อนเรื่องนี้ผมก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ แต่ก็ขอบคุณที่แชร์นะพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปคิดต่ออะไรประมาณนี้พยายามจะ ส่งเสียงให้เล็กน้อยว่า มีคนเหนื่อยมากเลย ใครที่ไปเห็นพี่ๆพยาบาลทำงานเหนื่อยก็อย่าไปว่าเขาแรงนะคุยกันเล็กๆน้อยๆนะแบบว่าถ้านี่มันจะพอพูดคุยกันได้ อันนี้เรื่องสุขภาพพี่บวงสุขภาพดีนะตอนนี้ก็แค่ไม่ได้นอนแต่ว่าถ้านอนหลับแค่ว่าไม่ได้นอนพี่บวง ใช่ถ้าแบบว่า ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรมายุ่งมาขัดจังหวะ มันก็นอนหลับได้8 ชั่วโมงนะ ก็ยังแบบเข้ายิมยังออกกำลังกายยังมีแรงครับ แล้วก็พยายามแบบยังทำทุกอย่างเหมือนตอนที่เริ่มออกกำลังกายนั่นแหละ จดแคลอรี่ จดโปรตีนที่กิน แล้วก็พยายามดูว่าวันหนึ่งกินน้ำตาลเยอะไหม ผมขออนุญาตไปอีกข่าวหนึ่งนะฮะอะไรคนเคยมีชื่อเสียงในอดีต
พี่บวงไม่รู้จักหรอก แต่ว่าผมอะรู้จักแล้วผมอยากมาเล่าไว้หนึ่งคนนี้พี่บวง อืม ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ในอาทิตย์นี้ครับอะไรปักเกลนแห่งขุนเขาปีล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีตำนานรักกลางเหมืองไร่กลางเหมืองแร่สมศักดิ์จากไปอย่างสงบในวัย88 ปี ภาพคือเป็นคุณป้าฝรั่งพี่บวงคล้ายๆหยีโกไหม คุณป้าคนนี้เขาเป็นใครเอ่ย คุณป้าคนนี้เนี่ยเป็นคุณป้าถ้าเกิดว่าจะจำไม่ผิดนะพี่บวงเป็นคุณป้าชาวออสเตรเลียแล้วแกเนี่ยย้ายมาแต่งงานกับพ่อหนุ่มเหมืองแร่คนไทยแล้วเคยเป็นตำนานรักในนิตยสารเมื่อนานมาแล้วว่าเป็นฝรั่งมาแต่งกับคนไทยเมื่อแบบ40 ปีที่แล้วแล้วคุณป้าคนเนี้ยก็เฝ้าเหมืองแร่ของแฟนตัวเองเนี่ยมาอย่างยาวนานในชีวิตแกอยู่เมืองไทยมานานไม่ได้กลับไปที่นู่นเลยแล้วผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้จักหรือเปล่าผมเคยมีโอกาสไปพักอยู่กับปักเกลนเป็นระยะเวลา2 เดือนในชีวิตผมโดยที่คนที่ส่งไปก็คือแปะกีพี่บวงเพราะว่าผมเนี่ยแปะกีเขาจะกว้างขวางอยู่ที่กาญจนบุรีทองผาภูมิป้าเกลนแกอยู่ทองผาภูมิขึ้นไปปีล็อกจุดประสงค์คือต้องการให้ผมเนี่ยไปฝึกภาษาอังกฤษกับฝรั่งแล้วผมก็ไปกับลูกๆของแปะกีพี่บวงขึ้นไปบนเขาที่รถธรรมดาเข้าไปไม่ได้มึงก็ต้องเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะพ่อกูจะเอารถเอากูไปทิ้งไว้บนไกลๆแล้วเขาก็จะมีรถ4 wheel มารับขึ้นไปข้างในภูเขานั่นน่ะก็จะเป็นเหมือนรีสอร์ทเล็กๆที่รับได้ประมาณ20 คนแต่ว่าไม่มีคนพักเพราะว่ามันไปยากเขาเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นานมาแล้วหลังๆมันก็คุณป้าเขาอายุมากพนักงานมันก็ห่างหายไปเหมืองแร่ก็ปิดมันก็ไม่มีรายได้อะแต่ตอนที่ผมไปเนี่ยก็คุณป้าน่ารักมากพี่บวงเคยเห็นแบบว่าในนิยายอะไรเงี้ยคุณป้าที่อบขนมปังคุยภาษาอังกฤษกับมึงยิ้มแย้มแจ่มใสกูไปอยู่2 เดือนเขาก็คือได้ฝึกภาษาอังกฤษได้ฝึกวิถีชีวิตการอยู่ในป่ากับปักเกลนแล้วก็ได้ฝึกอบขนมเค้กเป็นเค้กส้มเค้กเงี้ยเขาจะสอนอบขนมปังแล้วเราก็จดเป็นภาษาอังกฤษไว้เนี่ยแล้วก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปผมไม่ได้เจอป้ามานานแล้วความทรงจำของผมกับป้าเกลนก็คือตอนที่ผมขึ้นไปอยู่ในเขาปักเกลนปีล็อกเนี่ย2 เดือนเนี่ยตอนนั้นผมไปกับลูกของอาแปกีแล้วก็มีญาติเขาเป็นเพื่อนๆแล้วมันมีอยู่ตอนนึงผมไม่รู้ผมไม่เคยเล่าให้พี่บุ๋งฟังหรือเปล่าผมเคยมีคนรักเก่าคนหนึ่งผมไปพบที่เหมืองปีล็อกนี่แหละเป็นหญิงสาวนิรนามที่อยู่ดีก็ปรากฏตัวขึ้นมามาเยี่ยมชมที่เหมืองแล้วผมก็ปิ๊งแล้วก็จีบกันแล้วสุดท้ายอ่ะมันต่อเนื่องไปเป็นดราม่าแบบว่าเหมือนในภาพยนตร์เลยพี่บุ๋งก็คือว่าคนผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นลูกบุญธรรมของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าเรียกว่าอะไรอะ grooming อะพี่บุ๋งเป็นเหมือนแบบว่าพวก อ๋อ groom เด็ก จำได้เหมือนพี่บิ๊กเคยเล่าให้ฟัง แต่ว่าไม่ได้เล่าที่มาว่าผู้หญิงคนนี้เขามาจากไหน ผมเจอเขาที่นี่ จำได้ เขากลายเป็นแฟนผมแล้วผมก็มารู้ทีหลังว่าชีวิตเขาเติบโตมาโดนคนกลุ่มก็คือที่เมืองปิล็อกนี่แหละ ก็ คือยังไงนะคือเหมือนแบบว่า เป็นผู้ชายที่มีอายุ แล้วก็เอาเขามาเลี้ยงเป็นเหมือนลูกบุญธรรม แต่ว่าก็คือหวังเคมตอนเขาโตขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็เรียกว่าพูดแบบเป็นอุทาหรณ์นะก็คือมันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเยอะ แล้วมันก็เรียกว่ามันก็คงเคมไปแล้วพี่บวงถ้าพูดแบบไม่ให้น่าเกลียดมาก แต่ก็ไม่ใช่ประเด็น อันนั้นมันเป็นความทรงจำที่มันสะเทือนใจผมมาก ก็เห็นการจากไปของป้าเกณฑ์ใครที่เป็นคนเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในป่าในเขาเงี้ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ คนแถวกาญจนบุรีนะป้าเกณฑ์เสียไปแล้วก็ขอบคุณความทรงจำแล้วก็ขอให้คุณป้าพักผ่อนอย่างสบายนะครับอันนี้ป้าเกณฑ์ฮะเรื่องต่อไปครับพี่บวงผมเพิ่งเห็นเลยก่อนมาเอาอีกแล้วต่อเนื่องจากไลฟ์ก่อนหน้านี้นะไอ้โจ๊กเกอร์เมืองไทยประเทศไทยตอนนี้เราแบบว่าลายอาทิตย์ที่ผ่านมาอันนี้มีข่าวตอนแรกมันขึ้นข่าวว่าผู้ปกครองหลุดขู่กราดยิงในโรงเรียนอะที่เขาต้องโรงเรียนสั่งปิด3 วันให้ผมเห็นมันเนี่ยก่อนขึ้นไลฟ์มาคือผมไม่เห็นข่าวนี้นะแต่ว่าไอ้ข่าวแนวเนี้ยออกมาเยอะมากภายในแบบอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยอันนี้เพิ่งเห็นแนวขู่อ่ะเดี๋ยวก็แบบที่ภาคเหนือเดี๋ยวก็ที่ภาคอีสานเดี๋ยวก็ที่ภาคกลางคือแบบว่าแม่งทั่วประเทศอ่ะที่แบบข่าวแม่งออกอ่ะแล้วเนี่ยไอ้ข่าวที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ปกครองนะ
เพิ่งมีคนส่งมาเพิ่มเติมผมไม่รู้ด้วยว่าข้อมูลจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่ผู้ปกครองแต่มันเป็นไลน์กลุ่มที่มีคุณป้าคนหนึ่งเขาเป็นร้านทำเสื้อกีฬาแล้วเขาบอกว่าเขาเครียดจากการแบบว่า handle ชีวิตปัญหาชีวิตเนี่ยทำออเดอร์ไม่ทันเพราะว่ามีการอะไรเลื่อนวันหยุดที่อะไรก็เลยโพสต์ขู่แบบเดี๋ยวกูจะไปยิงแม่งให้หมดอะสาดให้แม่งให้หมดคำถาม มันก็มีความน่าเห็นใจในส่วนหนึ่งว่าไอ้เชี่ยเขาต้องเจออะไรมาว่าชีวิตถึงเป็นต้องแบบว่าแม่งต้องเครียดขนาดนั้น แต่แล้วการที่มึงทำแบบเนี้ย โทษอะมันต้องหนักขนาดไหนวะพี่บงเราจะอยู่กันแบบว่ากูเห็นใจมึงตลอดก็ไม่ได้นะถ้าเกิดว่ามึงจะระบายกับสังคมอย่างนี้ตลอดแล้วคนอยู่ข้างๆมันก็อยู่กันไม่ไหวนะเว้ยพี่บวงไอ้เชี่ย อืม ไม่รู้เหมือนกันฮะ เมื่อตอนบ่ายเนี่ยผมไปนวดไทยมา2 ชั่วโมงคุณป้า ที่นวดไทยกูบ่นไปบอกว่าลูกสาวก็อยู่โรงเรียน แล้วเราก็ต้องมาทำงาน แล้วพอมีข่าวแบบเนี้ยแล้วจะให้ฉันทำยังไง ฉันก็ไม่ว่างที่จะไปรับลูกได้อะไรยังไง แล้วลูกไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วเหรอแล้วใครจะจัดการล่ะอะไรอย่างเงี้ยป้าแกก็นวดไปแกก็เครียดไปแกก็บ่นไปพี่บุ๋มก็แบบโอ้โหมันก็เป็นสภาวะที่น่าเครียดสำหรับคนบางคนนะเขารับข่าวไม่ได้พี่บุ๋ม อืม นี่พี่บุ๋มคอมเมนต์ไหม คือมันโอ้ผมว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ยากมากเลยพี่บิ๊กเพราะว่าจะแก้ยังไงอ่ะโหให้ลงโทษเหรอผมว่ามันน่าจะยิ่งทำให้แบบว่าความตึงเครียดในสังคมมันมีหนักขึ้น แต่จะปล่อยไว้แม่งก็ไม่ได้อีกปะวะ อ้าวพี่พวงชีโรงเรียนต้องประกาศปิด3 วันน่ะในละแวกนั้นน่ะต้องแบบว่ามีการตรวจสอบไปจับมา มันก็จะทำแบบไม่มีบทลงโทษเลยมันก็ไม่ได้อะเรื่องแบบเนี้ย ถ้าอย่างนั้นพี่บิ๊กคิดว่าแบบนี้มันควรจะมีบทลงโทษยังไง ปรับ หรือว่าจำคุก หรือว่า เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำประโยชน์ให้สังคม20 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยเหรอ คือผมก็ไม่อยากจะให้มันเป็น ถ้าเกิดว่าคือมันต้องดูเป็นกรณีไป กรณีที่แบบว่ามึงมีความสุ่มเสี่ยงมึงโรคจิตแล้วไอ้ผู้อย่างนั้นมึงก็คงต้องจับล่องล็อกตัว แต่ถ้าเกิดว่า พอมึงไปคุยแล้วก็เป็นแค่อีป้าคนหนึ่งที่มันหลุดอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆเนี่ยการควบคุมความประพฤติเป็นระยะเวลา3 ปีเนี่ยมันจะต้องมีว่ามันก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของคนอื่นอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้พี่บวง คือ ไอ้เรื่อง โอ้ จำคุกกับ พู เรื่อ ด งปรับ ยาก เงินก็คงพูดยากแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะมึงต้องคุมความประพฤติเลย รายงานตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงไง อืม หรือพี่บวงคิดว่าต้องติดคุก ถ้าเกิดว่ามึงขู่จะยิงคนในที่สาธารณะออกแบบว่าสื่ออะไรเงี้ย ผมคิดว่า ติดคุกเหรอ ขอคิดแป๊บนึงนะโอ้ยมันเป็นสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนเป็นวงกว้างมากๆเลยนะ เฮ้ยเรื่องใหญ่ทำเล่นไม่ได้ ผมว่ามันอาจจะต้องแบบ อาจจะไม่ติดคุกแต่แบบใส่กำไรอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าไงวะ พูดยากไงเนี่ยเราก็ไม่รู้อะ เออ ว่ามันจะทำยังไง แต่ว่ามันจะต้องมีมาตรการในการรับมือที่มันดี แบบแล้วก็ว่องไวแล้วก็มีประสิทธิภาพไม่งั้นนะนี่มันจะอยู่กันแบบเครียดมากพี่บวงไอ้เชยเอ้ย แต่ผมว่าอันเนี้ยอย่างน้อยๆต้องโดนก็คือรอลงอาญาคือรอลงอาญานี่คือครั้งแรก yes ไม่โดน แต่ว่า yes ถ้าครั้งที่2ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามโดนเลย yes อันนี้ มัน definitely อย่างน้อยๆมันต้องแบบกาหัวไว้ก่อนว่าแบบมึงไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย มึงพร้อมที่จะเข้าไปแบบ อืม 5 ปี 10 ปีอะเพราะว่ามันอันตรายเกินไปต้องควบคุมตัวเองนิดนึงนะฮะ อืม แล้วอีกอันหนึ่งพี่บวง ข่าวเก่าที่ผมเคยเอามาเล่ารถรถขนกุ้งคว่ำที่ลำปางชาวบ้านแห่เก็บกุ้งหายเกลี้ยง คนลงเจ้าของกุ้งลงมายืนงง ล่าสุด ไล่จับแล้วมีคนถ่ายวิดีโอ จับไอ้เหี้ยคนมานั่งช้อนกุ้งไปได้32 คนนะ แล้วก็โทษก็คือปรับ 20,000 บาท แล้วก็จำคุก1 ปีแต่ให้รอลงอาญาไว้ เนี่ยคือพอมานั่งเปรียบเทียบกับข่าวเนี่ย กูรู้สึกว่าถ้าคนขโมยกุ้ง มึงโดนรอลงอาญา1 ปีอ่ะ
มึงขู่ว่ามึงจะไปกราดยิงอ่ะมันต้องหนักกว่าขโมยกุ้งแบบว่าอย่างน้อยๆมึงต้อง10 เท่าบอกว่าไอ้เชี่ยมันก็ต้องโหดกว่าขโมยกุ้ง แต่ว่าขโมยกุ้งก็เหี้ยอยู่พอสมใช่ ควรคือพูดตามตรงว่าขโมยกุ้งก็เฮี้ยนะไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องเบานะแต่ว่าลองมานั่งคิดดูว่าขโมยกุ้งเนี่ยแม่งกระทบกับแค่เจ้าของกุ้งใช่ไหมแต่ว่ามึงประกาศขู่ยิงเนี่ยมันกระทบกับคนแบบจำนวนเยอะมากใช่แล้วมันไม่ใช่แค่กระทบอย่างเดียวมันมีโอกาสที่จะเป็น ripple effect ก็คือมึงบอกว่ามึงทำแบบนี้เพราะมึงเครียดแล้วมึงไปทำแบบนี้คือมันทำให้คนมันเครียดเป็นจำนวนมากมันหมายความว่ามันมีโอกาสที่คนมันจะเครียดเพิ่มไปอีกในขณะที่ไอสถานการณ์ของการขโมยกุ้งมันอาจจะเป็นสถานการณ์แบบทีเดียวจบเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแบบคือจะให้เปรียบเทียบของความเสียหายแล้วเนี่ยยังไงมันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าความเสียหายมันต่างกันมากแล้วพี่โกคิดว่าไอคนที่มันไปขโมยกุ้งคนอื่นนี่เขาประสบอุบัติเหตุด้วยนะไอ้เชี่ยนึกภาพนะพี่บวงเป็นเจ้าของกุ้งพี่บวงเอาตังค์ตัวเอง300,000เนี่ยซื้อกุ้งเอาจะไปขายขับไปรถคว่ำกลางทางกุ้งพี่บวงไหลออกมาหมดไอ้พวกเฮียนี่มันมาช่วยเฮียอะไรไม่เอากุ้งกลับบ้านหมดคนที่ทำแบบเนี้ยรอลงอาญาปรับ20,000ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วไหมหรือว่าไอ้พวกเฮียนี่มันต้องมึงควรจะแบบหรือว่าปรับ20,000มันก็ถือว่าก็กลืนเลือดแล้วก็รอลงอาญาก็ชัดเจนดีพี่บอกว่าไงผมว่าจริงๆมันไม่ควรรอลงอาญา1 ปีนะมันควรจะเยอะกว่านั้นน่ะสัก2 ปีหรือ3 ปีอ่ะ1 ปีมันดูน้อยไปแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันมีในเรื่องของการที่แบบเขาต้องจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายเป็นเต็มจำนวนตามกุ้งที่เขาขโมยไปหรือเปล่าน่าจะเกินพี่บวงถ้าเกิดว่าเก็บทุกคนคนละ20,000เพราะว่ามันไปช้อนกุ้งเอาเต็มที่มันก็ได้แบบ5 โล 10 โลมันก็ได้ไม่เยอะหรอกไม่ผมไม่รู้ว่าไอ้ปรับ20,000เนี่ยมันเข้ารัฐหรือเจ้าของได้ไงต้องเข้าเจ้าของดิต้องเข้าเจ้าของกุ้งดิพี่บปวงกติไอ้ค่าปรับนี่มันเข้ารัฐปะมันก็อยู่ที่ว่าศาลสั่งไงชัวร์ว่าให้แบบว่าชดใช้ด้วยทางอะไรมันก็อยู่ที่การศาลสั่งทั้งหมดเลยเงื่อนไขจะเป็นยังไงอยากจะให้แบบว่าชดใช้คนละเท่าไหร่คนนี้ทำอะไรยังไงนะคือสำหรับผมเปิดร้านอาหารแล้วมึงเดินเข้ามาขโมยกุ้งกูยังเหี้ยน้อยกว่ามึงเห็นรถคว่ำแล้วมึงเดินไปขโมยของเขาแล้วมึงก็เดินหนีไอ้นี่มันจิตใจมึงแบบมึงโหดเหี้ยมากไอ้หมาไอ้สัตว์เหี้ยพวกชั่วอันนี้นะข่าวคนขโมยจุ้งนะข่าวต่อไปคือปรากฏการณ์สั่นสะเทือนทั่วโลกแม้จะมีงานหนังใหญ่อย่างโอเดสซี่มาจากคริสโตเฟอร์โนแลนแต่ว่ามีภาพยนตร์อันหนึ่งที่ดังกว่าคริสโตเฟอร์โนแลน The Odyssey ก็คือเหนี่ยไหลหนุ่ยไหลมันชื่ออะไรนิ้วไหล่นิ้วไหลไอ้เหี้ยนิ้วไหล่วัวส้มเห็นหมากไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยไอ้นิ้วไหลคนด่าจนกวาด100 ล้านมันมีแง่มุมที่เราต้องเอามาพูดคุยกับปรากฏการณ์นี้นิดนึงเพราะว่าผมคิดว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้าเป็นเจนของพ่อแม่เราเนี่ยน่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้พี่บวงมันเป็นอะไรที่มันแปลกมากกับการที่มันมีงานส้นตีนงานแบบเฮี้ยงานหนึ่งออกมาตอนแรกเนี่ยคืออะไรนะมันเป็น เป็นแม่ลูกคู่หนึ่งพอพี่บวงถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่อ่านเป็นแม่ลูกคู่หนึ่งคือมันเริ่มมาจากลูกเขาอายุ37มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ทำงานเป็นเหมือนอินทีเรียดีไซน์ก็คือแบบออกแบบภายในแล้วเขามีแพชชั่นอยากทำแอนิเมชันเขาก็เลยทำแล้วแม่เขาก็อายุ60 กว่าก็เห็นลูกแบบมีแพชชั่นลูกทำแม่ก็เลยแบบถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทำให้ให้แม่กับลูกมันมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันก็ช่วยกันทำความสัมพันธ์ดีเรื่องมันดีแต่ว่าคุณภาพมันเหี้ยไปนิดนึงมันไม่ใช่เหี้ยไปนิดนึงมันเหี้ยไปเยอะมากแล้วเขาก็ยังแบบว่าเอาไปลงตอนแรกเนี่ยก็คือไม่มีคนดูแล้วก็คนก็ด่าหงุดหงิดคือผมไปอ่านแรกๆ2 ที่ไต้หวันเขาส่งมาให้ดูบางคนมันจะไปฟ้องโรงหนังบอกว่ามึงใครด่าเหี้ยที่เขามาฉายมึงกูต้องตีไหนสัตว์ไอ้เหี้ยมึงคุยอะไรเนี่ยคนคัดหนังมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเอาเหี้ยนี่เข้ามาขายเขาหงุดหงิดเขาทะเลาะกันขนาดนั้นเลยนะพี่บอกแล้วมันกลายเป็นว่าคนมันหงุดหงิดใช่ไหมแล้วมันก็มารีวิวว่าไอ้หมากไอ้สัตว์ไอ้วัวส้มไอ้เด็กเหี้ยแล้วก็เลยคนมันก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันอะไรมันจะขนาดนั้นวะคนมันก็เลยเข้าไปดูใช่ไหมพี่บงเข้าไปดูกลายเป็นว่าไม่คือออกมาด่ากันผมไม่รู้นะว่าอันนี้จริงหรือเปล่าแต่ว่าผมไปหาต้นตอมาว่ามันดังขึ้นมาได้ยังไงคือมันเป็นแบบที่พี่บิ๊กบอกก็คือตอนแรกมันเข้าโรงหนังแล้วคนมันด่าโรงหนังเยอะมากบอกมึงเอาหนังเหี้ยอะไรมาฉายจนโรงหนังต้องถอดออกภายใน3 วันใช่โรงหนังถอดออกแล้วมันไม่ถอดออกแล้วไอ้ก่อนถอดออกมันมีคนนึง
มันเอามือถือขึ้นมาถ่าย มันเอามือถือขึ้นมาถ่ายหนัง แล้วเอาไปอัปโหลดลง YouTube อ๋อ เพื่อ มา ที่ ด่า จะบอกว่าหนังเหี้ยนี่แม่ง เหี้ยชิบหายเลย ปรากฏว่าพอไปอัปโหลดลง YouTube แม่งมีคนดูแบบ 4-5 แสน คนไม่เข้ามาด่า แล้วมันเป็นไวรัลคนมันก็เลยอยากไปดูแบบเฮ้ยเชี่ยมันเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ กลายเป็นว่า มันก็กลายเป็นว่าอยู่ๆแม่งแบบก็กลับมาบูม แล้วเป็นกระแสแล้วคนก็เข้าไปดู แล้วอาจจะบวกกับแบบสตอรี่แบบว่าแม่ลูกด้วยมันมาหนุนกันด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้สตอรี่แม่ลูกที่เขาทำมาด้วยกันมันมาตอนไหน มันก็เลยกลับมาบูม แล้วก็กลายเป็นว่าทำรายได้ไป100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่ามึงเทียบแบบว่าในมุมของ ROI อะ Return on Investment อะเรียกว่า Odyssey ของ Christopher Nolan ก็สู้ไม่ได้นะพี่บวง ไม่มีเรื่องไหนสู้ได้ เขาบอกว่ากำไร1,500,000% พี่บิ๊ก โอ้โห ไม่มีหนังเรื่องไหนในโลกนี้สู้ได้ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของหนังทำกำไรแบบว่าเทียบกับเอ่อเทียบกับงบประมาณแบบอันดับหนึ่งตลอดกาลเพราะว่างบประมาณมึง 6,000 มึงทำรายได้100 ล้าน นิ้วไหล ยิ่งกว่าบิตคอยคือมันไม่ยิ่งกว่าบิตคอยหรอกแต่แบบ ไอ้เชี่ย เชื่อพี่บวง แล้วปรากฏการณ์นี้อธิบายได้ด้วยทฤษฎีอะไรพี่บวงทำไมงานเฮี้ยๆที่มันสมควรจะเป็นงานโดนด่า แต่ว่ามันถึงสามารถ เพราะว่าอะไรเป็นปรากฏการณ์ของ ผมว่ามันคือ วัฒนธรร ไว มมีม รัล อะ บวกสตอรี่2 อย่างบวกกัน ก็คือไอ้สตอรี่ที่ว่าแบบเป็นแม่ลูกที่แบบเป็นโปรเจกต์ที่ทำด้วยกัน แล้วมันมาในช่วงยุคนี้ที่มันมีกระแสต่อต้าน AI ไง มันหนุนทุกอย่างมันหนุนนึกออกว่ามันแบบไอเชี่ยแม่งคุกกิ้งอ่ะมันเพอร์เฟกต์ตอมอ่ะถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ยุคนี้ ผมว่าแค่สตอรี่อย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่พอเป็นยุคนี้ด้วยมันแบบไอเชี่ยมันเป็นเหมือนแบบจิตวิญญาณของมนุษย์ที่แบบว่ามันยังหลงเหลืออยู่ในงานอาร์ตอะแบบนี้เหรอความแบบอยากสร้างสรรค์ผลงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่มันไปดูยุคหลังๆอะกูดูสัมภาษณ์อะเขาก็ยังด่าก็บอกก็ยังเฮี้ยอยู่ดีไอ้เฮี้ยก็ยังแย่ ใช่ อยู่อะคนมันก็ออก คือ มาก็ด่าเหมือนเดิม คือเอาจริงๆถ้ามึงดูเนื้อเรื่องย่ออะ มันน่าดูนะเว้ย ใช่เหรอพี่บวงรู้เรื่องย่อเหรอ เนื้อเรื่องย่อมันคือลูกวัวตัวหนึ่งที่แม่งอยู่ในฝูงวัว แล้วแม่งก็เหมือนแบบอยากออกไปผจญภัย แล้วแม่งก็ออกไปผจญภัย เนี่ยคือแบบบางทีถ้าสมมุติมึงไม่เห็นแบบว่า หน้าตาแอนิเมชันเหี้ยๆมึงได้ยินในเรื่องแล้วมันแบบ มันอาจจะมีความเป็นไปได้นะบางคนแบบเอ้ยเชี่ยเรื่องนี้มันในเรื่องมันฟังดูน่าดูอ่ะก็มันก็ไม่แปลกที่แบบมันจะมีคนด่า เพราะว่ามันคงมีคนแบบนี้แหละ ที่แบบว่าฟังเนื้อเรื่องอ่ะ แล้วแบบเฮ้ยน่าดู แล้วก็แบบซื้อตั๋วไปแล้วพอเขาไปดูแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าแม่ลูกคู่นี้อะเขาทำภาคสองมา พี่บอกว่ามันยังกอบโกยอีกหนึ่งรอบไหมหรือว่ามันไอพวกมีมฟลุกแบบเนี้ยไม่ได้เป็นมีมแบบมึงครีเอทมาจากความจีเนียสมึงได้แค่ครั้งเดียว ผมว่ามันครั้งเดียว ครั้งเดียวจบเหรอ มันครั้งเดียวคือครั้งที่สองถามว่ามันมีโอกาสได้กำไรไหมผมว่ามันมีโอกาสได้กำไรนะ แต่มันจะไม่ถล่มทลายมันก็แบบ คือแค่คนไปดูแบบว่าเพราะว่ามันเป็นมีมแล้วอะแค่นั้นอะเออ นี่ฮะนิ้วไหล ให้มาอ่านถูกปะเนี่ยไม่รู้ก็ เห็นก็บอกว่าอ่านว่านิ้วไหล พี่บวง ก็ อ่ะ ไม่ชัวร์ว่า เข้าไทยดูไหม ไม่ได้ดูอะ เอามาพี่บวงเปิดใจดิ ก็ไปหาดูบน YouTube อะไอ้คลิป400,000 วิวนั่นน่ะแม่งทั้งเรื่องเลย แต่ว่าแบบภาพมันเหี้ยมากก็คือแบบหนังซูมอะ ใครสนใจนะฮะ ฝึกภาษาจีน นิ้วไหล ไอควายส้ม คือไอ้ภาพแรกสุดที่มันไปไวรัลอ่ะ มันจะมีเป็นควายยืนอยู่ตรงกลางตัวใหญ่ๆแล้วก็ด้านขวาเป็นควายตัวเล็ก แล้วก็ด้านซ้ายเป็นเหมือนเสือชีต้าตัวเล็กมึงเห็นปะ ไม่ใช่เสือชีต้ามันน่าจะเป็นแมว มี3 ตัวเยอะ คือไอ้หน้าควายกูไม่ขำนะกูขำไอ้หน้าแมวแม่งเป็นแมวตัวเล็กๆเลยแบบจุดแม่งเหมือนแบบ เหมือนเป็นขี้เลือนน่ะ ยืน ๆภาพไม่โคตรมีมเลยเฮียภาพนั้นอ่ะ คือมันมีแวลูอยู่แบบอย่างฟลุกๆนะ ใช่ มันไม่ ใช่ น่าจะมันไม่น่าจะวางแผนมากูว่ามันก็คงคิดว่างานกูแบบสวยสัตว์อ่ะแบบเทพอ่ะ แล้วคือ กูอะเข้าไปดูในวิกิว่าไอเชี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงคือกูก็อยากรู้ใช่ปะ เออ แล้วในวิกิอะแม่งตัดฉากในหนังมาฉากหนึ่งแล้วก็มีซับไตเติลคือลูกวัว ไอตัวเอกอะแม่งยืนอยู่ แล้วพ่อกับแม่มันอะคุยกันอยู่ แล้วพ่อมันอะบอกแม่มันว่า
นมมึงแม่งรสชาติห่วยใช่ไหมแล้วแบบคนคิดแดร์ล็อกก็คือผู้หญิงอายุ66อะไอ้เหี้ยคือแบบ what the fuck ไอ้เหี้ยคือแม่แหละขึ้นไปได้หลอกของแม่ แม่งแบบมันแบบ มันมีมจัดเลย ถ้าสมมติว่าเป็นมึงทำไงวะมึงนั่งอยู่แล้วแบบพ่อมึงยืนดูดบุหรี่อยู่อะแล้วพ่อมึงก็บอกแม่ว่านมมึงรสชาติสวะสัตว์แต่เนี้ยไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในหนังอะ ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำในเมืองจีนไอ้เหี้ยวัวพ่อนี่แม่งโดนด่า คือแบบว่ามึงโดนอะแต่ว่าทำเมืองจีนทำได้ไงไม่มีใครด่า เออ ข่าวต่อไปครับพี่บองตัดอารมณ์หน่อย อืม ข่าวน้ำท่วมที่ภาคเหนือ ฉับพลัน จังหวัดน่าน อืม อำเภอปัว และหลายๆอำเภอเลย หลายๆพื้นที่ที่คนหลายคนใน Gen Y เคยมีความฝันของ Slow Life ถ้าพูดถึง Slow Life เนี่ย ปัว น่าน โอ้โห ใครเคยไป ผมเคยไปตะเวนหาที่อยู่ที่นั่นประมาณ 2-3 ทริป ก็ขึ้นไปเยี่ยม ก็พี่บุ๋มก็เคยอยากย้ายไปอยู่น่าน ใช่ เพราะเคยไปอยู่รอบหนึ่ง คือมันเป็นแบบเมืองที่เพอร์เฟกต์มากสำหรับแบบการมีชีวิต slow life อะ แต่ว่ารอบนอกเมืองเนี่ย ก็คือต้องเอาไปทำไร่พืชเชิงเดี่ยวการเกษตร จนไม่มีพื้นที่กักเก็บน้ำเกิดน้ำป่าไหลหลากที่ปัวอย่างฉับพลัน เสียชีวิตทันที3 ชีวิตผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้ว แล้วก็อย่างเละเทะมีหลากหลายบ้าน แล้วเขาก็พูดถึงประเด็นนี้กันกับ ลูกป่า ทุนนิยม พี่บวง อืม มีอะไรจะพูดไหมเรื่องนี้มันต้องเข้าใจยังไงวะมันก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่มันต้องยังไงวะ ผมเห็นข่าว คนไปถ่ายรูปเซเว่นน่ะพี่บิ๊ก ทำไม แล้วก็บอกว่า น้ำท่วมที่ภาคเหนือ ของเซเว่นยังอยู่ครบ น้ำท่วมที่ภาคใต้ ไมโครเวฟก็ไม่เหลือ พี่บวงจะบอกว่าคนใต้ขี้ขโมยเหรอ ไม่แต่ว่าคือมันอาจจะเทียบกันไม่ได้ละมั้ง เพราะว่าภาคใต้โดนแบบระยะเวลามันนานไง อืม ของภาคเหนือก็คือแบบอาจจะโดนแป๊บๆหรือเปล่า แป๊ ผมไม่ บ รู้ไง ๆนะก็ไม่รู้ ระยะ อ่ะ เวลา อาจจะแบบวงยังเล็กอ่ะ อาจจะมีก็ได้แต่เราไม่มีหลักฐานอ่ะก็พูดไปเรื่อยนะ ใช่ เออ อาจจะแบบไม่ได้เอาไมโครเวฟแต่แท็บอย่างอื่น ใคร อ้า จะ ว ไปรู้ พี่บวงคิดว่าสมมุตินะ เกิดน้ำท่วมแบบชั้น3เลย พี่บวงตื่นขึ้นมาเนี่ย จีโกกับพ่อมึงจมอยู่ข้างล่างแล้วนอนโดนปลาแดกอยู่แล้ว คือน้ำแม่งขึ้นมาถึงชั้น3แล้วเหลือมึงรอดอยู่คนเดียวอยู่ชั้นบนอ่ะ อืม มึงว่ากรุงเทพไม่ขโมยกันแหลกอ่ะ ไม่นะ เพราะว่าถ้าขึ้นมาถึงชั้น3เนี่ยมันไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วพี่บิ๊ก เชี่ยมันก็น่าจะลอยเข้ามาหม ทุ ด ก แล้ว อย่างแม่งอยู่ใต้น้ำหมดแล้ว ลืมไปว่ะเหี้ยโคตร แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันแบบว่าท่วมกูว่าก็ขโมยกันแหลก ก็ ก ข รุง โม เท ย พ กันแหล ก็ ก ขโมยกันแหลก นะ อืม ไม่เกี่ยวกับคนใต้อะหรือยังไง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการโจมตีคนใต้ แต่ว่ามันเป็นการชมคนเหนือไหมถ้าเป็นแบบนั้น หรืออาจจะเป็นการทักทายคนไทย อืม นะ ก็ เป็นเรื่องปกติ เรื่องปกตินะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ เหตุการณ์ที่เป็นภัยธรรมชาติด้วยส่วนหนึ่งก็ไม่มีใครควบคุมได้นะเป็นกำลังหวังว่ามันจะหายโดยไวแต่ช่วงนี้มันก็ อืม หน้าฝนด้วยแหละไต้หวันก็มีพายุนะครับ โอเค ข่าวต่อไปครับพี่บวง อาทิตย์นี้อีกหนึ่งเรื่องใหม่ นวัตกรรม AI พี่บวงเพิ่งพูดเรื่อง AI ไปผมจริงผมน่าจะเอาเรื่องนี้คุยตั้งแต่แรกแล้ว เปิดตัวแล้วนะเจ้าชาย e-sport เมืองไทยอ่ะเปิดตัว THAI Passport พี่บวง AI ของเมืองไทยตัวแรก พี่บวงไปสมัครคลอสทำไมไม่มาใช้ของไทยอ่ะฮะไม่ ผ แบ ม บ ไม่ อุ่น รู้ นุน ด้วยซ้ำว่าเขาเปิดตัวแล้ว เปิดตัวแล้วเชี่ย AI ไทยพี่บวง คือผมมันเป็นคนไม่ดูข่าวไง ผมก็ไม่รู้หรอกข่าวสารบ้านเมืองมันยังไงอ่ะ ดูแต่แบบ
ฟีดใน Facebook อ่ะมันก็จะเป็นแบบพวกไวรัลพวกดราม่าที่ผมจะเห็นบ่อยๆหน่อย ก็เลยไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรในไทยที่ผมรู้ แล้วเราอยากไปลองใช้ไปลองทดสอบดูไหมว่ามันเป็นยังไงศักยภาพประสิทธิภาพทำไมต้องมีตัวนี้ทำไมทำออกมาแล้วคนไทยยังไม่ใช้ของไทยกันอีกแล้วจะทำมาทำไมอะไรอย่างนี้หรือว่ามันมีประโยชน์ที่เราก็ต้องมีแบบ Data Center เป็นของตัวเองไหมพี่บ่งมองเรื่องTH AI Passport ของรัฐบาลยังไงฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช้นะ เออ แต่ว่าคนอื่นก็อาจจะได้ใช้ประโยชน์ไหมคนไทยคนอื่น หรือยังไง ก็ใครอยากใช้ประโยชน์ก็ใช้ได้ ผมว่า อืม มันก็มีออปชันไง แต่ พูด ว่าใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเอาผมพูดตรงๆก็คือ ถ้าสมมุติว่าคนที่มีทางเลือกส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่เลือกใช้อ่ะแต่ถ้าคนไม่มีทางเลือกมันก็ต้องเลือกใช้อ่ะอั ทำ น ไม เนี้ย อ่ะทำไมคนไม่มีทางเลือกถึงเลือกใช้อันนี้แทนอ่ะ ก็ระหว่างบริษัทต่างชาติที่แบบว่ามีโน้ตฮาวมีทุนกับรัฐบาลไทยมาบริหาร bro คือ เฮ้ย คือ ถูก บริษั พี่ ท พวง ต่างชาติเนี่ย เป้าหมายคือทำยังไงให้ของมันดีกว่าบริษัทอื่นที่แม่งแข่งขันกันอยู่ เพราะว่าตัวเองก็อยากทำเงิน อืม แต่ว่ารัฐบาลไทยก็คือ เฮ้ย อะไรเนี่ยพี่บวงอะไรดิดนิ้วเหรอเต้นไอ้เนี่ย มือมันเหนียวก็เลยถูมือนิดนึง 2PM หรือเปล่าเนี่ยอะไร sorry อะไรเนี่ยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่คนละกลุ่ นิ ม กเกอร์ โอ๊ย มันลองกันปะ ไม่ใช่พี่บวงไม่ใช่เหรอมีนิกเกอร์ ไม่ใช่ ด้วยเหรอ sorry นิกเกอร์เนอะ ไม่ใช่เฮียมันหลายว่าอะไร ไม่ มัน ใช่ ร้องอะไร เหรอ คนทั้งบ้านนิกเกอร์กันเฮียแล้วอ่ะร้องว่าอะไรนะ ไม่ใช่เหรอซูเปอร์จูเนียใช่ปะ Super Junior เพลง sorry อ่ะ sorry มีตำมุตตำมอกกมอก อ้าว ก มัน ม มี อกก มัน เบ มี บี เนเกอร์ไง อ๋อมีนิกเกอร์เหรอเฮียผม มี ก็ไม่รู้ว่าก็ร้องมั่วๆไปอ่ะเชยโดนนะพี่บวงไอ้เฮียโดนกระ ไม่ ทืบ เน บอก เกอร์ภาษาจีนมันแปลว่าฉันปะแบบแถบจีนแถบเกาหลีอ่ะเนเกอร์แปลว่าฉันหรือแบบอะไรสักอย่างหรือ วอ แปล เนี่ ว่าย แบบ ฉัน มันเหมือนมันเป็นคำสร้อยอ่ะ เฮ้ยใช่เหรอวะมันไม่มีอ่ะพี่บวง ภาษาจีนมีพี่บิ๊ก จีน จี มี น นะ ค้างอ่ะ ไม่รู้ เน อ่ะ เกอร์แปลว่าฉันหรือคุณน่ะ เนกา เนี่ยเขายังพิมพ์กันอยู่เลยเห็นปะเนี่ย ของเกาหลีพี่บวงไม่ใช่ภาษาจีนไงผมพูดจีนกูเลยไม่คุ้นเกาหลี ก็จีนหรือเกาหลีก็ sorry มันเพลงซูเปอร์จูเนียร์พี่บิ๊กวงเกาหลีก็ sorry กันเนเกอร์ก็ถูกแล้วไง ผมก็ร้องเพลงไม่ถูกเหรอ อ๋อเนกาแปลว่าเธอนะ เออ อ๋อ โอ้ sorry พี่บิ๊กไม่พี่บิ๊กไม่รู้เนื้อเพลงแล้วจะมาบอกว่าผมไปพูดคำนู้นคำนี้ไม่ได้นะเงี้ย เอามันทับศัพท์อะฟังแล้วมันก็แบบแปลกหูอ่ะ โอ้โห ถ้าโดนกระทืบก็ไม่แบ่งนะเนี่ยพี่บวงคนเดียวนะ อะไรวะเนี่ยไอเชี่ยเพลงเกาหลี เนกานะผมเพิ่งรู้เนี่ยเนกาแปลว่าเธอ เชื่อโคตรเจ๋งไม่ค่อยได้ยินเลยว่าคำนี้ โอเค เรื่องต่อไปเรายังคงอยู่กับ เหตุการณ์บ้านเมืองการเมืองก่อนที่เราจะไปคุยกับข่าวใหญ่ที่หลายคนผมว่าน่าจะอยากฟังเนี่ยผมจะยังไม่ไปคุยข่าวนั้น เราจะคุยกับข่าวอีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน ก็คือในแวดวงการเมืองพี่บงเห็นไหมว่าอาทิตย์นี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแบบเรื่องการเมือง อาทิตย์นี้น่าจะเป็นภาคใต้แล้วก็สส BRN นะ BNR หรือ BRN โอ้เหตุการณ์อยู่ดีก็เกิดเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอาชญากรรมไหมพี่บวง จุดป่วน51จุดแล้วก็มีอีกหลายจุดหลังจากนั้นตามมาอีกเกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ผู้คนก็พูดคุยกันว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงพี่บวงคิดว่ายังไงประเด็นเนี้ยมีดูบ้างไหมพูดได้ไหม ผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ อ้าวไม่รู้เรื่องอะไร คือก็รู้ตามข่าวแหละว่ามันมีแบบว่านู่นนี่นั่น อันนี้ผมเอาให้ดู ตัดมาจากของจ่าพูดถึงประเด็น ครับ ไอ้ข่าวที่เรื่องภาคใต้นี่แหละความเห็นน่าสนใจเยอะมากลองไปอ่านกัน ส่วนตัวเท่าที่ทราบมาคือประเด็นนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ยาเสพติดและธุรกิจผิดกฎหมายหลายประการพวกผู้ก่อการเกี่ยวข้องกับขบวนการพวกนี้จงใจป่วนเพื่อให้เกิดความวุ่นวายในพื้นที่เพื่อให้กลายเป็นสถานที่ไร้กฎหมายอำนาจรัฐตำรวจทหารเข้าไม่ถึงเพื่อจะได้ใช้เป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าผิดกฎหมายได้อย่างสะดวกแต่เวลาไปชักชวนพวกวัยรุ่นเยาวชนในพื้นที่มันจะใช้เรื่องอุดมการณ์แนวคิดเรื่องปาตานี
มาใช้ชักชวนให้พวกเด็กวัยรุ่นมาเป็นแนวร่วมก่อเหตุให้พวกมันความหมายคือเหตุการณ์นี้มันแปลกมากเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายจุดพร้อมกันแล้วหน่วยข่าวกองรัฐก็ไม่รู้อะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลยเอางบไปเพิ่มแต่ว่าทุกอย่างก็ไม่สามารถแก้ไขได้เลยคนมันก็เลยขึ้นมาตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่ง conspiracy เหรอหรือเป็น fact อันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าประมาณว่าที่มันยังมีการปล่อยให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะว่าทำให้เป็นพื้นที่เทาและจะได้ทำธุรกิจสีเทาได้เป็นความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ฝั่งนู้นแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่รัฐไทยพี่วงคิดว่ามันเพ้อฝันมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันดูมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนก็ดูมีความเป็นไปได้ในหลายๆทฤษฎีตินฟอยเป็นไปได้แค่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันยืดเยื้อมาเนิ่นนานอ่ะมันแบบทั้งที่ผมว่าประเทศไทยมันน่าจะมีศักยภาพในการจัดการเรื่องพวกนี้นะถ้าแบบว่าต้องการจะจัดการอ่ะก็คือตอนนี้ไม่ได้ต้องการจะจัดการมันก็เหมือนกับคนมันก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเลยว่ามันมีคนไม่อยากให้มันจบเหรอหรือพี่บงมองงี้ไม่ผมแค่คิดว่าเราลองแบบคิดแบบไม่สนใจข่าวอะไรเลยแบบแต่คิดแค่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้อะไรแบบนี้เฉยๆมันไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมันก็ถามต่อกันไปได้มีความเป็นไปได้สูงใช้คำนี้แล้วกันนะแล้วก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันเนิ่นนานแล้วอะไรนี้บินเหรอค้างเหรอเฮ้ยโอ้โหมายังเนี่ยคลิกหลุดไปแล้วเฮ้ยจริงเหรอคลิกหลุดไปแล้วกลับมายังต้องรีเฟรชแป๊บนึงเผื่อมันจะกลับมาผมต้องเป็นคนรีเฟรชเหรอหรือคนดูเป็นคนรีเฟรชพี่บงไม่หมายถึงเดี๋ยวผมลองรีเฟรชดูก่อนมาแล้วเมื่อกี้พี่บวงพูดประเด็นว่ามันก็เป็นไปได้ที่หลายคนจะคิดว่าการที่มันปล่อยให้มันไม่มีคนมาทำให้มันสงบแบบนี้เนี่ยมันจะมีองค์กรเบื้องหลังที่มีมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับเรื่องตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากเกินกว่าเอื้อมจะคิดประมาณนี้ใช่แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้นะเราไม่รู้หรอกคือโอ้โหก็ขนาดว่ากองทัพออกมาบอกว่าหน่วยข่าวกองยังไม่รู้อะจะทำไงอ่ะจะเอาอะไรไปรู้อ่ะเอาแล้วอย่างนี้เขาเอางบไปเป็นพันเป็นหมื่นล้านทุกปีพี่บวงก็แล้วมันทำอะไรไม่ได้ข่าวกองก็ไม่รู้แล้วคือใครทำงานเนี่ยมันมีไปทำไมมันเนี่ยอะไรเงี้ยหรือว่ายังไงพี่บวงแล้วมึงจะไปทำอะไรได้อ่ะมึงไปพูดกับเขาก็จับมึงไปปรับทัศนคติโดนปรับทัศนคตินะก็เราก็นั่งเล่นเกมอยู่บ้านเลยทั้งนั้นไม่อยากไปปรับทัศนคติอีกข่าวหนึ่งพี่บวงอีกข่าวหนึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องของที่มีคนทำเว็บลิสต์รายชื่อใช่ไหม Facebook เป็น Facebook นิรนามที่ใช้ชื่อว่า God damn God damn it boy God damn เนี่ยเขาผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไม่มีใครรู้เขาคือใครนะฮะคล้ายๆแบทแมนเลยชื่อแบทแมนเมืองไทยเรามีโจ๊กเกอร์เมืองไทยเยอะแล้วเราต้องมีแบทแมนเมืองไทยมาสู้บ้างเหรอพี่บอกว่ากรณีเป็นกรณีแบบแบทแมนไหมเพราะว่าบางคนเขาตั้งคำถามนะว่าอะไรมันจะดราม่าขนาดนั้นมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการไทยเนี่ยพิมพ์ส่งข้อความเข้าไปด่าเยอะขนาดนั้นเลยมึงเตรียมเปล่ามึงสร้างภาพหรือเปล่าพี่บุ๋งเห็นมีบางคนเขาตั้งคำถามนะก็มีความเป็นไปได้แต่ผมว่าก็น่าจะน้อยเพราะฉะนั้นอันนี้คือปรากฏการณ์ของคนไทยที่มีความรู้ความสามารถแล้วทนไม่ไหวแล้วกับไอเหตุการณ์โกงข้อสอบเขาก็เลยไปแฮกระบบแล้วก็ทำ Open Source Web ขึ้นมาให้คนเข้าไปกดเสิร์ชดูได้ว่าในพื้นที่จังหวัดนี้เนี่ยที่ไปบรรจุเนี่ยมีคนที่คะแนนสอบไม่ตรงกับความเป็นจริงมีใครบ้างชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหนพ่อแม่เป็นใครแล้วมึงบรรจุที่อาคารไหนแล้วตำแหน่งของมึงคืออะไรคือคนที่บรรจุเข้าไปแล้วเหรอไม่ใช่แค่คนที่แบบผลสอบออกมาแต่ยังไม่มีการบรรจุก็มันบางคนก็ยังไม่บรรจุแต่ว่ามันมีที่ไปอยู่แล้วไงว่ามึงมาสอบเพื่ออะไรมึงจะไปทางไหนมันก็จะมีชื่อขึ้นอยู่แล้วในระบบไอ้ระบบนี้เขาก็รวบรวมข้อมูลมาบางคนก็บอกแล้วพอเขาทำอันนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือเข้าไปกดดูได้เลยผมก็ไปกดดูแต่บางทีเว็บมันก็มีล่มบ้างมันหายบ้างเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เอาเว็บมาเปิดนะพี่บวงแต่ว่าก็ถ้าเว็บมันล่มก็อาจจะแบบว่ามีคนพยายามยิงเว็บแต่ว่าเนี่ยผมเอาตัวอย่างใครที่ไม่ได้ดูข่าวนี่เลยนะแบทแมนนะพี่บวงเรียกว่าเนี่ย God damn เป็นรูปน้องหมาใส่ศูนย์ฮะอันนี้เป็นตัวอย่าง
ของปรากฏการณ์นี้คือเขาอ้างว่าในการช่วยสังคมเขาเอารายชื่อของข้าราชการมาเปิดโปงเนี่ยมีพวกข้าราชการที่มันแบบมันเนื้อเต้นนะมันร้อนนะพี่บวงส่งข้อความมาข่มขู่เยอะแยะมาอันนี้เป็นแค่หนึ่งในหลายๆอันนะพิมพ์บอกว่าโตมาพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนเหรอประมาณนี้รู้จักบุญคุณข้าราชการไหมอยู่ได้ทุกวันเนี้ยเพราะใครอย่าลืมกำพืชแต่เขาไม่ได้พิมพ์คำว่าลืมมาค่ะน้องแจ้งเกิดใครทำให้เหรอคะเอ้ามันจะรู้ไปทำเหี้ยอะไรอะแจ้งเกิดถ่ายบัตรทำทะเบียนบ้านใครทำให้ what the fuck สำนึกบุญคุณด้วยค่ะอย่าตอแหลพี่เขาก็เลยตอบกลับไปว่าเรื่องอะไรกูต้องกลัวมึงอะใช่พ่อใช่แม่ไว้ใหม่สัตว์ซึ่งหลายคนก็บอกว่าถ้าทั้งหมดเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยก็เท่ากับว่าน่าจะมีคนจองกฐินมึงไงพี่หมงมึงทำแบบนี้การที่มึงเปิดโปงคนส้นตีนในสังคมไทยชีวิตมึงก็ตกอยู่ในอันตรายนี่บ้านป่ามึงเถื่อนไหมหรือพี่บงจะพูดประเด็นไหนกับเรื่องนี้ก็มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติการแดมพี่บงมีแค่นี้เรื่องนี้มันก็คือแบบว่าชื่นชมหรือยังไงมันยังไงต้องมันก็ชื่นชมนะที่มีคนที่แบบว่าพยายามทำอะไรที่ให้แบบอะไรมันดีขึ้นน่ะเอาจริงๆก็มันก็ดีกว่าที่แบบว่าเรามานั่งแบบเฮ้ยเชี่ยมันมีเรื่องแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงดีวะอันนี้คือเขาแบบทำเลยแล้วในเว็บเขาก็ไม่ได้ไปชี้หน้าด่าใครว่ามึงโกงนู่นนี่นั่นปะแค่เอาชื่อเป็นเว็บ ไปล ที่ ง บอกว่าเอ้ยชื่อนี้นะ คือคะแนนสอบมันไม่ตรงผลมันไม่ตรงนะอยู่นี่นู่นนั่นก็อีโก้เข้ามานั่งก่อนครับ เข้ามานั่งก่อนกลัวผีใช่ไหมกลัวผีใช่ไหมครับ เข้ามานั่งก่อนครับ เดี๋ยวเขากลับมาครับ ถ้ากลัวผีมานั่งในนี้ก่อนครับเชิญยีโกมานั่งคุยไม่รู้ครับ เข้ามานั่งในนี้ก่อนครับเดี๋ยวได้ยินเสียงประตูค่อยลงไปข้างล่างก็ได้ยังไม่ได้ปิดอะไรนี่คืออะไรฮะข้างล่างไม่มีอะไรต้องปิดไม่มีอะไรต้องปิดครับไฟเปิดไว้คุณพ่อเขาเข้ามาเขาจะได้แบบว่าเดินเข้ามาได้ไม่งั้นเขามองไม่เห็นทางไม่นั่นแหละครับก็คือไม่ก็คือไม่ต้องเขาไม่อยากให้หยีโกลงไปข้างล่างไงไม่เขาบอกแล้วแต่ว่าหยีโกลืมเขาบอกแล้ว100%เพราะว่าทุกครั้งเขาบอกตลอดผมได้ยินเขาบอกแต่พอหยีโกลืมเนี่ยมันเป็นปัญหาก็คือหยีโกคิดว่าเขาไม่ได้บอกหยีโกเอางี้หยีโกสงบสติอารมณ์แล้วก็เข้ามานั่งในห้องก่อนครับสักครึ่งชั่วโมงนึงถ้างั้นหยีโกไม่ต้องลงไปข้างล่างนะหยีโกครับเมื่อวานจำได้ไหมว่าคุณพ่อเขาโมโหมากที่หยีโกลงไปข้างล่างเนี่ยเมื่อวานหยีโกจำได้ไหมว่าคุณพ่อเขาโมโหมากหยีโกลงไปข้างล่างอ่ะเขาไม่ใช่ห่วงมากเขาโมโหเขาบอกว่าอย่าลงไปได้ไหมลงไปทำไมต้องลงไปเขาบอกว่าอยู่ข้างบนเขานอนเลยไม่ถ้าอย่างนั้นถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องหยีโกเข้ามาอยู่ข้างในก่อนไม่งั้นหยีโกลงไปข้างล่างแน่ๆเลยโอเคเข้าไปแล้วไหวไหมเนี่ยยีโกไหวไหมเนี่ยก็เนี่ยมันถี่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนจะแบบอาทิตย์ละวันหนึ่งเต็มที่เดี๋ยวนี้ก็คือทุกวันล่าสุดบอกมีได้ยินเสียงหลอนแล้วนี่มีภาพหลอนแล้วใช่ไหมใช่มีแบบว่าเห็นผู้ชายอยู่ในบ้านแล้วก็ได้ยินว่ามีคนบอกว่าอยู่ในบ้านได้ยินเสียงเขาบอกได้ยินเสียงบอกมีคนอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เดินขึ้นเดินลงดูว่ามีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่าอันนี้อันใหม่อ่ะอันนี้ก็คือแบบว่าอาทิตย์เนี้ยแล้วมีคนอยู่ในบ้านไหมไม่มี ก็มีกูกับพ่อแหละแล้วก็เขา3 คนพี่บุ๋มมึงเคยคิดไหมว่าสุดท้ายแล้วเหมือนแบบในพวกแบบมังงะญี่ปุ่นอ่ะก็คือเป็นเรื่องราวของ3ครอบครัวมีพ่อมีลูกชายแล้วก็มีคุณป้าใช้ชีวิตอยู่ในตึกแถวแล้วก็ทุกคนก็คิดว่าคุณป้าเนี่ยเห็นภาพหลอนได้ยินภาพหลอนแต่สุดท้ายแล้วเรื่องจริงๆพอมันเปิดเผยตอนสุดท้ายคือมันมีผู้ชายคนหนึ่งแม่งซ่อนอยู่ในบ้านมึงจริงๆแล้วยีโกบอกกูบอกแล้วไอ้สัตว์ถือว่ามันเป็นไงพี่บัวมันแบบว่ามันคดีพลิกเป็นไงได้ไหมคือบ้านกูมันไม่มีที่ซ่อนพี่บิ๊กก็เคยมา
มันโล่งๆมึงซ่อนอยู่ตรงไหนถ้ามึงแบบซ่อนอยู่ในกำแพงเหรอกำแพงมันเป็นกำแพงคอนกรีตด้วยมันไม่มีแบบว่ารูข้างในกำแพงอ่ะมึงซ่อนตรงไหนวะอ้าวคือมันแบบไม่มีแบบซอกหรือมุมแม่งเป็นแบบบ้านโล่งๆอ่ะมึงยืนแล้วมึงก็หันแค่เนี้ยมึงก็เห็นทั้งบ้านแล้ว เชี่ยแบบมันแบบว่าพลิกไปทางหยีโกถูกไงไม่มีนะพลิกในเรื่องพลิกไม่มี อันนี้ของจริง ถึงไหนแล้วเนี่ยยังงงเลย ก็ไอเรื่องเว็บไซต์ตะกี้อะที่ว่า อ๋อ ประกาศ ก็ รายชื่อ เว็บไซต์ God Damn Batman เมืองไทยนะฮะ ก็เรียกว่าเสี่ยงชีวิต เพื่อเปิดโปงเหล่ามารร้าย แต่อีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่คนพูดถึงเยอะเหมือนกันก็คือ การขยับตัวของไอรอไม่รู้พี่บุ๋มเห็นหรือเปล่า ก็คือ ไอสวสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ย หลักฐานมันออกมาเรียกว่ามาทุกรูปแบบพี่บวงไฟล์เสียงภาพวิดีโอ เอกสารพยานคนยอมรับก็มี แต่ว่ากกตไม่ยอมสั่งฟ้องเสียที อืม ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวทางไอรอก็เลยออกมาเหมือนประกาศแล้วก็เป็นไวรัลเมื่อวานนี้ว่า ถ้าคุณไม่สั่งฟ้องนะ เรามีเอกสารอีกตั้งหนึ่งอันเนี้ยคือแบบว่าชัดเจนแบบว่าเปิดมาแบบจุกๆเหมือนกับกาดแย้มเลยพี่บวง แล้วก็เรียกว่าหลายคนก็พิมพ์ไปด่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเอ่อระวังตัวไว้ เป๋ายิ่งชีพไอรอต้องระวังตัวไว้ก็เป็นเหมือน อืม another Batman ที่ อันนี้เปิดหน้าด้วย ก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรในการที่จะออกมาสู้ตรงนี้ ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป๋าผมอ่ะผมไม่รู้จะเติมเรื่องอะไรพี่บวงเรื่องเนี้ย อืม ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่นะ ที่แบบว่าคนที่ออกมาเปิดโปงคนทำผิดกลายเป็นคนที่ตกอยู่ในอันตรายซะเอง คือคำขอร้องของไอรอก็คือ จากหลักฐานที่เราเห็นกันทั้งหมดเนี่ยกกตอย่างน้อยมึงช่วยทำแบบว่าทำเรื่องฟ้องทำเรื่องเปิดเรื่องไว้แล้วถ้าเกิดฟ้องไปผิดไปชนะไปไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปตามกระบวนการแต่ว่า ช่วยทำเรื่องฟ้องก่อนได้ไหมแล้วพอทางไอรอออกมาพูดอย่างนี้ปุ๊บพี่บวง DSI ออกมาออกข่าวต่ออะไรไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าได้บอกว่า อืม อ้าวใครนะ เอาสำนวนเรื่องหัวสพมาเปิดนะ เตรียมตัวนะมึงโดนกู ก็คือเจ้าหน้าที่ก็เตรียมจะเล่นคนที่เปิดเผยข้อมูลนะฮะอันนี้คือสภาพที่เราเห็นกัน เออ ตามหน้าข่าวในวันนี้นะครับ คือจริง ๆ แล้วตามหลักเนี่ย ข้อมูลต่างๆของรัฐ มันควรจะเป็นข้อมูลที่โปร่งใส มันต้ เข้า อง ถึงได้อยู่แล้ว มันควรจะเป็นแบบ กลาย นั้น เป็นว่าตอนนี้เนี่ย คือใครที่เปิดเผยเนี่ยมึงโดน มึงโดน อย่า เออ นะระวังนะก็เรียกว่าเรียกว่าแบบแล้วมึงจะทำไมอ่ะกูจะทำแบบนี้แล้วมึงจะทำไมอ่ะเนี่ยเมืองไทยเราอยู่กันแบบนี้ อืม ใช่ไหมก็ อืม เช็ดไหมโอเคฮะ จบไปครับกับภาคการเมืองนะ อีกข่าวหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ประเด็นร้อน คือพวกยิวไซออนิสสร้างปัญหา ตอนนี้ลุงสนธิ อืม กับหลากหลายภาคพื้นการเมืองนะฮะ ออกมาสู้ประเด็นนี้ว่าเรื่องยิวเนี่ยต้องปราบละเพราะมีปัญหาเยอะหลังๆเนี่ย ทางภาคใต้หรือหลายๆจังหวัด ปล่อยให้คนยิวเข้ามาอยู่แล้วมันยึดพื้นที่พี่บวง สร้างความปวดหัวมารยาทไม่ดี มีไปข่มขู่ด่าคนนู้นคนนี้ทำตัวเลวเหมือนคนคลั่งศาสนาบางคนอะไรอย่างนี้ เรื่องนี้ ถึงขั้นเป็นขบวนการออกข่าวจะไล่ล่าจะแบบต่อต้านแล้วนะพี่วงมองประเด็นยิวที่แบบว่าไร้มารยาทกำลังฮึกเหิมเรื่องนี้ยังไงฮะ ราคาคุยพี่บิ๊กทำอะไรไม่ได้หรอก ทำไมอ่ะ ทำได้มีจีนเทาเหรอ เออ ไอ้เชี่ย เออ มึงจะไปจัดการยิวไอ้เชี่ยจีนเทาเต็มกรุงเทพ เอ้า อยู่กันแบบ โอ้โห คือแบบว่ามึงจัดการอะไร จัดการยิวไง อ๋อเออ แต่ว่า โชคดี จีนเทาก็ไม่ต้องจัดการไงก็แบบว่าคุยรู้เรื่องอ่ะคุยได้อ่ะรู้จักกันอ่ะแต่ว่ายิวไม่ได้นะ อืม ไม่อย่างนี้มันเป็นไปได้ไหมล่ะ หรือยังไง แปลกๆอ่ะพี่บอกว่าแปลกๆไหม มัน ผมว่ามันไม่แปลกหรอกมันเรื่องปกติ ก็ทุกคนมันมัวแต่ยุ่งเรื่องหาผลประโยชน์เข้าตัวเองอยู่อะใครมันจะไปสนใจเรื่องความเดือดร้อนของคนอื่นน่ะ ถูกไหม เฮ้ยก็เรียกว่าเป็นที่เป็นปัญหาที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นปัญหาบางคน ผมก็ไม่เรียกว่าเหมาทุกคนหรอกมันก็เหมือนกับมุสลิมดีกับมุสลิมเฮียมันก็มีหมดอ่ะพุทธไทยพุทธดีพุทธเฮีย
คริสดีคริสเฮียยู ใช่ ดียูเฮียก็คือ ถ้าระบบมันดีมันก็จัดการคนเฮียได้แค่นั้นเองนะไม่จำ ใช่ เป็นจะต้องแปะ ถ้าระบบ ป้าย มันดีมันจะไม่มีปัญหาเลยเว้ย อืม ทุกคนมันจะอยู่กันได้แบบปกติสุขก็ชาวมุสลิมก็อยู่ร่วมกับชาวพุทธอยู่ร่วมกับชาวคริสต์มันก็เหมือนแบบคนไทยก็อยู่ร่วมกับคนอพยพมาแบบถูกกฎหมาย Yes แบบกับพม่าเขมรเข้ามาอยู่ทำงานปกติ มันจะไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าพอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย แล้วเราไปบอกว่าเฮ้ยกลุ่มคนกลุ่มนี้มีปัญหาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดแบบว่า แบบประเด็นขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายอ่ะมันก็แค่เพราะว่าระบบบ้านเรามันค่อนข้างเละเทะ ผมอยากจะย้ำเตือนตรงนี้อีกหนึ่งครั้งว่า หลายๆคนที่ติดตามแล้วก็เราก็มีสื่อที่เราตาม บางทีมันก็มีใส่ความเกลียดชังส่วนตัวลงไป แล้วถ้าเราไม่มีวิจารณญาณเนี่ย มันก็หลุดหลงไปได้ง่ายนะ สุดท้ายแล้ว อยากจะช่วยกันย้ำเตือนป้องกันประเทศเนี่ย มันก็ต้องมีวิจารณญาณในการดูปัญหาแล้วก็ไม่เหมารวมจนเกินไปนะ ดูไปที่สิ่งที่มันควรจะทำจริงๆ ที่มันแอพพลายใช้กับทุกคนนะฮะอย่าเป็นคนเหมารวมนะฮะไม่ดีก็มาย้ำเตือนกันเล็กๆน้อยๆกับปัญหาตรงนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทยแบบเป็นเหมือนลมตดเล็กๆกำลังมาแล้วกลิ่นมันเริ่มมาแล้วแต่ว่าไอ้เหี้ยขี้ก้อนใหญ่ๆก็ยังแบบวางอยู่เต็มห้องไปหมดแต่ก็ยังไม่ทำอะไรตอนนั้นก็ปล่อยทิ้งไปนะฮะทีนี้เราจะมาเข้าประเด็นสำคัญ2ประเด็นสุดท้ายในไลฟ์วันนี้ในไลฟ์วันนี้เนี่ยผมขึ้นชื่อไว้ว่ากฎแห่งอำนาจเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาพูดคุยเอามาทบทวนเหมือนบทเรียนหนังสือกับคนทางบ้านแล้วก็พี่บวงเนี่ยมานานแล้วมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า 48 Laws of Power ของโรเบิร์ตกรีนเราจะมานั่งกันเหมือนสมัยตอนที่เรายังอยู่หอในแล้วเราติวรอ101ด้วยกันพี่บวงจำได้ไหมพี่บวงนอนอยู่เตียงซ้ายผมนอนอยู่เตียงขวาแล้วเราติวหนังสือไปด้วยกันพี่บวงจำได้ไหมจำได้ การติวของเราเนี่ยมันละเอียดดีเลยพี่บวงมันทำให้เราเข้าไปแล้วก็คว้า A มาทั้งคู่เพราะนั้นเนี่ย ใช่ เรา แต่ จะ ปัจจุบันก็จำอะไรไม่ได้นะ เราจะนำบรรยากาศการติวแบบบิ๊กบวงเนี่ยเอามาเปิดแบบว่าติวไปด้วยกันเลยว่าในหนังสือ 48 Laws of Power เนี่ยแต่ละอันคืออะไรตรงไหนหยิบเอามาใช้ได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นแต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องนี้ เราจะมาคุยกันกับดราม่าที่ใหญ่ที่สุดประจำสัปดาห์แล้วมันก็กลับมา4 เดือนผ่านมาครับเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปตอนที่มันเริ่มกลิ่นมันเริ่มมาแล้วเป็นเหมือนตอนนี้เป็นเหมือนภาคที่2ครับพี่วงผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสรุปถูกหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามแบบผมก็ไม่ได้เป็นบิ๊กแฟนของทั้งทางเฟสเฟ่หรือว่าพี่ต้าเองหรือพี่ยัดเองเป็นการส่วนตัวแต่ว่าก็เรียกว่าตามดูเหมือนทุกๆท่านแล้วก็มาคุยแลกเปลี่ยนว่ามันมีประเด็นอะไรที่มันน่าสนใจมากเหตุการณ์ล่าสุดที่มันมีบิ๊กมูฟก็คือการที่พี่ต้าไปออกช่องโหนกระแสแล้วก็ให้ข้อมูลในฝั่งเขาแบบเรียกว่าในมุมของคนเล่าเรื่องนะเตรียมการมาดีมากพี่บวงกับการปูเนื้อเรื่องสตอรี่ของตัวเองมาแล้วก็สามารถมัดใจคนดูได้อย่างดีคือเนื้อเรื่องมันดูเศร้าตั้งแต่เริ่มต้นการพรีเซนต์แล้วก็การที่พี่ยัดมีการโทรโฟนอินเข้าไปก็ผมรู้สึกว่าก็ตอบได้ไม่ค่อยดีก็คือเรียกว่าค่อนข้างเสียความรู้สึกของผู้ชมจำนวนหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่ยัดก็บอกว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ตัวเองก็จะออกมาชี้แจงข้อมูลในฝั่งตัวเองซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยโค้ดที่เป็นโค้ดดังก็คือทำไมผมดูแย่ไปหมดอันนี้คือโค้ดของพี่ยัดที่พูดแล้วก็ส่วนพี่ต้าก็จะเป็นซีนที่คนตัดมาลงในกลุ่มเป็นซีนพี่ต้าร้องไห้แต่ดูเหมือนแบบไม่ร้องไห้จริงหรือเปล่าไม่รู้พี่ผมเห็นซีนนั้นไหมร้องจริงไหมร้องจริงนะไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรนะอันนี้คือของจริงนะเพราะว่ามีคนเอามาคุยผมไม่รู้ว่าคือถ้าสมมุติว่าร้องจริงในความหมายของผมก็คือแบบมันมีน้ำตาอะไรอย่างนี้แต่บางคนมันสามารถบีบน้ำตาได้ไงผมไม่รู้ไงข้างในใครจะรู้มันก็มีคนทั้งสองฝั่งมันก็โจมตีมาแต่ว่าที่มันเป็นดราม่าใหญ่คนดูเกือบ500,000อันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะพี่บวกไม่ปกติคนติดตามเยอะเป็นพิเศษแล้วก็เป็นเนเรทีฟที่เราเข้าใจจากฝั่งพี่ต้าก็คือความสัมพันธ์แบบตัวโดนเอาเปรียบโดนกดขี่โดนครอบงำมาอย่างยาวนานอันนี้คือภาพคร่าวๆจากคนที่ตามอยู่ไกลๆแต่ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีอะไรกันยังไงเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยถ้าผมผิดพี่บวงแก้ได้นะคือ
พอเฟสเฟ่มาถึงจุดจบ ก็คือมีการแยกกันจะมาทำเนี่ยพี่ต้ากับพี่ยัดมาทำชายโซโลถูกไหมแล้วพอพี่หมูจะพูดอะไรหน้าเหมือนอยากพูด ไม่ก็มันมีเรื่องที่อยากจะพูดแหละแต่ผมว่าเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังพี่บิ๊กเล่าก่อนพอเขาแยกมาทำไปสักพักหนึ่งก็เรียกว่าความสัมพันธ์มันไม่ดีความสัมพันธ์มันไม่เหมือนกับตอนเป็นแก๊งใหญ่ ตามที่พี่ต้าเล่าก็คือ โดนกดขี่ทั้งทางการพูดการประพฤติในความสัมพันธ์แบบเพื่อน หรือว่าการตกลงกันในเรื่องของเงินด้วยจนสุดท้ายมันก็ทำกันไม่ไหวแล้วมันก็เลยต้องแยกมันประเด็นหลักที่มีการฟ้องร้องกันก็จะมีเรื่องของการที่เรื่องเดโมพี่ต้าในฐานะคนทำเดโมเอาไปลงช่องเฟซเฟ่ของตัวเองโดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจากแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอีกยุบยากไปมีประเด็นนี้1เดโมประเด็นที่2คือโดนบังคับให้ออกจากบริษัทที่พี่ต้าบอกว่าไม่ผมไม่ได้ยินยอมออกจากไอตัวชายโซโลตรงนี้ผมโดนปลอมลายเซ็นอะไรประมาณนี้เพราะเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนเซ็นถูกไหมเขาบอกว่ามีหลักฐานอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องเป็นพิสูจน์กันทางศาลว่าใครเป็นคนโกหกเรื่องนี้นี่ผมไม่ทราบอันนี้คือ2ประเด็นหลักที่ทำให้เกิดทั้งหมดนี้แต่พอขึ้นไปโหนกระแสเนี่ยก็จะมีเรื่องของ emotional damage ละทำลายความรู้สึกการเพื่อนหักหลังกันทำไมเพื่อนกันต้องทำแบบนี้นะพี่ต้าก็บอกว่าพี่ยัดเนี่ยเอาเปรียบเขาหลากหลายรูปแบบส่วนพี่ยัดก็บอกว่าเฮ้ยหลายๆเรื่องไม่เหมือนกับที่คุณพูดนะไม่มีการตกลงปากเปล่ากันแล้วว่าตอนที่เราจะแยกทางกันผมเก็บชายโซโลไว้คุณเอาเฟสไปมันก็เคลียร์กันแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เลยว่าความจริงมันเป็นอะไรยังไงแล้วสุดท้ายก็มาเป็นภาพที่น่าเศร้าก็คือความสัมพันธ์ของเพื่อนรักเพื่อนสนิทก็ต้องมาห้ำหั่นกันแบบไม่เผาผีแบบนี้อีก1ครั้งพี่บวงประสบเหตุการณ์นี้พี่บวงยังไงฮะประเด็นไหนที่พี่บวงอยากจะพูดถึงบ้างครับคือไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรก่อนเลยมันมีเรื่องเยอะไปหมดเอางี้ผมพูดเรื่องนี้ก่อนเลยแล้วกันผมเคยคุยกับคนหนึ่งในวงการไม่พูดชื่อไม่พูดลักษณะอะไรทั้งสิ้นรู้แค่ว่าเป็นคนหนึ่งในวงการเขาบอกว่าเขาสนิทกับพี่ยัดโดยเฉพาะช่วงหลังๆแล้วเขาบอกว่าเขาพูดตามตรงนะเขารู้จักพี่ยัดมานานแล้วก็สนิทแต่ว่าไม่รู้จักพี่ต้าแล้วจากที่เขาสัมผัสได้เนี่ยพี่ยัดไม่ใช่คนที่จะทำร้ายคนอื่นได้อันนี้ฟังหูไว้หูผมก็ไม่รู้ผมก็ต้องฟังหูไว้หูถูกปะผมไม่รู้ซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่ได้อยากเอาเรื่องนี้ขึ้นก่อนว่าผมรู้เลยว่าพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บเดี๋ยวคนที่แบบว่าหูแม่งดับแล้วอะสมองมันเริ่มสมูทแล้วอะเขาก็จะบอกว่าไอ้โบมึงถือหางยัดแหละสิ่งที่ผมจะสื่อจากการที่ผมเอาเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนก็คือมันเหมือนเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับมันเหมือนเหตุการณ์แฮชแท็กมันเหมือนเหตุการณ์ดาราทะเลาะกันหลายๆเหตุการณ์ก็คือแต่ละฝั่งพูดไม่เหมือนกันแล้วเราเป็นคนกลางเนี่ยเราต้องรู้จักฟังหูไว้หูเรารู้จักถามหลายๆคนหาข้อมูลหลายๆคนนึกออกใช่ปะคือรถทัวร์แม่งพลิกแล้วพลิกอีกมาไม่รู้กี่รอบในกี่เหตุการณ์ผมไม่ได้อยากจะพูดถึงเหตุการณ์นี้เลยด้วยซ้ำผมแค่อยากจะพูดถึงไอ้คนใช้เน็ตเนี่ยที่แม่งแบบว่าคุณฟังอะไรอ่ะคุณก็ต้องพยายามคิดหลายๆทีเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญและผมจะบอกให้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเพราะอะไรเพราะกับไอ้แค่ดราม่าในอินเทอร์เน็ตที่คนแม่งทะเลาะกันคุณยังแยกไม่ได้เนี่ยเวลารัฐบาลมันพบพกันด้ามึงอยู่กันยังไงวะไอ้สัตว์ ที่ผมซีเรียสเรื่องนี้นะแม่งมีอยู่แค่อย่างเดียวเลยไอ้เชี่ยดราม่าในอินเทอร์เน็ตใครก็ไม่รู้ผมไม่สนใจหรอกผมก็ไม่เคยดูผมรู้แค่เขาชื่อพี่ต้าเขาชื่อพี่ยัดเขาทำเฟสเฟ่เขาทำชัยโซโลชีวิตเขามันแทบไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยใครไม่จะทะเลาะกันไม่จะโกงกันเนี่ยผมก็จะจำเอาไว้เพราะว่าโอเคเราอยู่ในวงการเดียวกันเขามีโอกาสที่จะโคจรมาเจอผมก็ต้องรู้เรื่องคนในวงการบ้างอย่างน้อยๆมันมีตรงนี้ที่โอเคผมจะจำว่าตรงนี้มีคนทำแบบนั้นแบบนี้นะเราจำไว้แต่ในฐานะของคนทั่วไปเนี่ยการที่คุณมาโฟกัสกับดราม่าเนี่ยคุณลองซูมภาพใหญ่ขึ้นมาว่าไอ้เชี่ยสมองคุณยังแยกแยะไม่ได้ว่าการที่จะแบบฟังคำหลายๆฝ่ายก่อน
แม่งเป็นสกิลของคุณในฐานะประชากรของประเทศที่พอมันมองในระดับประเทศก็คือ พี่บิ๊กคนพวกนี้แม่งมีสิทธิ์โหวตอะไอสัตว์ 1 เสียงแม่งมีเสียงเท่ากับเราอะมึงนึกออกปะอันนี้แหละที่ทำให้ผมหงุดหงิดไอ้เชี่ยผมพูดแล้วผมบอกเลยว่ามันมีอารมณ์ว่าผมหงุดหงิดตรงนี้ เข้าใจ เออ แล้วผมจะเตือนอีกครั้งนะ ไอ้ดราม่าเนี่ยมันเพิ่งผ่านมาไม่นาน ก่อนหน้านี้ทัวร์ไม่งไปลงพี่ต้าถูกปะ ลงไปลงมันเป็น มึง ปี คิดว่าคนที่ลงพี่ต้าตอนนั้นกับคนที่ลงพี่ยัดตอนเนี้ยคนกลุ่มเดียวกันไหมกลุ่มเดียวกัน คนอื่นแม่งไม่ดู คนอื่นแม่งไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าต้ายัดแม่งใครวะเฟสเฟ่แม่งใครวะมันก็มี แต่คนที่รู้จักมันก็คือคนที่ไปลงไงไอ้เชี่ยคือยังไงอ่ะมันเหมือนแบบว่า มึงแบบมีใครมาโยนอะไรมึงก็หันไปทางนั้นน่ะ แล้วมึงก็ตามไปทางนั้น พอฝั่งนู้นมีใครโยนอะไรมามึงก็หันไปทางนู้นแล้วมึงก็ตามไปทางนู้นไม่คิดเชี่ยอะไรเลย พี่บอก ที่หนักไปกว่านั้นคือ เวลามึงไปด่าไปโถมใครเนี่ย คนที่ซวยก็คือมึงอะแหละ ถ้าเขาแคปมาฟ้องอ่ะ ใช่ถูก แล้วพวกนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เตือนไม่ได้ด้วยนะ คือแบบพอเตือนแล้วแบบหาว่าผมแบบว่าเฮ้ยมึงเข้าข้างคนนู้นคนนี้ ไม่มีข้างครับ ผมเตือน เพราะว่ามันผ่านมาหลายรอบแล้ว แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับประสบการณ์ตรงมา อืม มันเท่านั้น ส่วนไอ้เรื่องที่ว่า เอ้ย ถ้าสมมุติฟังแล้วมาวิเคราะห์กันน่ะ มันคนละเรื่องกับการไปโถมนึกออกปะคุณต้องแยกก่อน ว่าแบบเฮ้ยฟัง แล้วเรามานั่งแบบเป็นเหมือนแบบฝึกสมองอะว่าแบบเฮ้ยเชี่ยเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้เหรอวะมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมอันนั้นมันเป็นการฝึกสมองมันเป็นการคุยกัน มันไม่ใช่แบบว่าคุณฟังเรื่องนี้มาแล้วแบบเฮ้ยผมตามคนนี้มานานแล้วกูหูดับเลย อีกคนแม่งต้องชั่วมากๆกูไปด่าไปลามถึงลูกเขาไปแบบลามถึงแบบคนใกล้ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยมันคนละเรื่อง ใช่ใช่ มันคนละเรื่อง คือ แบบผมโพสต์ใน Facebook นะ ก็มีคนมาพูดประมาณว่าแบบ ก็ความคิดมึงแบบเนี้ย มึงก็ทำมาตั้งนานแล้ว มึงก็ได้แค่เนี้ย คือผมอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าเขามาโจมตีผมส่วนตัวเลยนะ แต่แม่งย้อนกลับไปเรื่องเดิมก็คือ เสียงโหวตแม่งอ่ะ มี1 โหวตเท่ากับกูอ่ะ ตอนไปโหวตอ่ะ คือแบบ ไอ้เชี่ยผมไม่มั่นใจหรอกว่าผมเป็นคนเก่งแค่ไหน แต่ผมมั่นใจมากๆว่าแบบ อย่างน้อยๆเสียงผมมีคุณภาพกว่าแม่งแน่ๆอะ คือแบบว่าเนี่ยแหละคือหัวใจของเรื่องนี้และหลายๆดราม่าแม่งเป็นเรื่องเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยน ก็ย้ำเตือน แล้วผมก็พิมพ์ไปในเฟซไปอย่างนั้นว่ามันเป็นเรื่องเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยน แล้วผมอยากจะย้ำเตือน ก็ย้ำดีพี่บวงคือเราเป็นวงกลมที่เหมือนวนไปแต่จริงๆแล้วมันเป็นเกลียวเราค่อยๆไปตามที่ดร.โสพลบอกเราการย้ำเตือนตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีก็คือว่าถ้าคุณชอบเสพติดตามเรื่องราวของผู้อื่นผมว่าไม่มีปัญหาเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ฝึกสมองแต่จากอัปเดตเรื่องราวเป็นเรื่องที่ดีแล้ว แต่เงื่อนไขคือว่าถ้าเริ่มแอทแทกใครไปแล้วสุดท้ายแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมึงต้องเป็นคนอย่างน้อยไม่มีใครเห็นแต่ต้องกล้าพูดกับตัวเองอยู่เงียบๆก็ได้ว่าเราต้องรับผิดชอบกับการทำนั้นหนึ่งอย่างน้อยคุณต้องแบบว่าไม่ใช่แค่มึงพูดแล้วมึงก็หายหนีไปมึงต้องแบบว่ามี integrity แม้จะไม่มีใครเห็นมึงก็ตามอันนี้อย่างน้อยต้องเป็น standard ที่ทุกคนควรมีผมอยากฝากไว้ใช่คือมันต้องแบบมึงไม่ต้องไปทำต่อหน้าใครก็ได้อะมึงทำกับแค่ในใจมึงก็ได้ว่าแบบไอ้เชี่ยรู้ตัวว่าเฮ้ยเชี่ยเราต้องเป็นคนที่มันเป็นเวอร์ชั่นของเราที่ดีกว่านี้แค่นั้นมันก็พอแล้วอ่ะโอเคอันนี้ย้ำเตือนผู้ที่เสพดราม่าแล้วก็อารมณ์รุนแรงเลยนะฮะก็ไม่ไว้ทีนี้เข้ามากับการสัมภาษณ์ที่บอกกับเนื้อเรื่องของการที่พี่ต้าโดนพี่ยัดเริ่มเรียกว่าอะไรหาพรรคพวกซึ่งตอนนี้ก็มีโอฮาน่าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเพราะว่าโอฮาน่าก็เคยเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่ารับฟังพี่ยัดมาแล้วก็ซึ่งเขาออกมาขอโทษแล้วนะแต่ว่าคนก็เข้าไปด่ากันเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ยังไงพี่บงประเด็นนี้ก็คือสำหรับผมเนี่ยผมก็ตามเรื่องนี้มานานแล้วสิ่งที่ผมคิดเหมือนทุกคนนั่นแหละก็คือฝั่งพี่ยัดไม่ออกมาพูดเลยแล้วมันน่าหงุดหงิดไงเพราะปกติคือผมก็จะพยายามบอกตลอดว่าเฮ้ยเราฟังความสองข้างดิเงี้ยแต่ว่าพูดตามตรงว่าพอมันเป็นอย่างนั้นอะแล้วแบบคนมันก็จะถามว่าแล้วพี่ยัดเงียบตลอดไม่ออกมาพูดแล้วจะให้กูรออะไรนึกออกใช่ไหม
ในมุมหนึ่งผมก็คิดนะคือสุดท้ายมันก็ต้องมีไทม์ไลน์ว่ามึงต้องออกมาพูดอะไรบ้าง อืม แต่ว่าอันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเขาก็เมื่อวานเขาโฟนอินเข้ามาแล้วเขาก็ประกาศเลยว่า เอ้ยเดี๋ยววันจันทร์ผมจะมา อืม เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการแบบว่าเหมือนเขาก็ผูกมือมัดขาตัวเองแล้วว่าถ้าวันจันทร์เขาไม่มาเนี่ย คือตุยดุยแล้วนี่คือมึงโดนมองโบแน่นอนคือแบบว่าเหมือนแบบทุกอย่างมันจะถล่มทลายแน่นอนตอนวันจันทร์เพราะฉะนั้นมันเหมือนเขามัดขาตัวเองไว้แล้วว่าเขาต้องมา แล้วต่อให้เขามาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เขาพูดในรายการมันไม่สมเหตุสมผลเนี่ย อันนี้ผมว่ามันก็ make sense แล้วที่มันจะต้องแบบมีฟีดแบ็กที่มันไม่ดีถูกปะถ้าผมก็ไม่ได้จะไปห้ามคนอื่นผมก็ไม่ได้จะไปบอกคนอื่นว่าแบบเฮ้ยห้ามด่าพี่ยัดนะเฮ้ยเราต้องฟังพี่ยัดนู่นนี่นั่น คือเราฟังก่อน อืม แล้วเราค่อยตัดสินจากทั้งสองฝั่ง มันก็ไม่ยากซะเกินไป เพราะว่านี่วันพุธแล้วพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คือไม่ถึง5 วันด้วยซ้ำ มึง อดใจรอ อด แป๊บ ท นึ น ง ไม่ได้เหรอ5 วันอ่ะ อดทนไม่ด่าใครไม่ได้ เออ เหรอประมาณนี้ มันรอฟังก่อนจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งมาพูดอะไรแบบไม่รู้เรื่องอ่ะมันก็ค่อยไปติเขาตอนนั้นค่อยไปบอกว่าแบบเฮ้ยไอ้แบบนี้นี่คือแบบมันฟังไม่ขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป แต่ว่า เออ ถ้าเกิดเฉพาะจากเนราทีฟของพี่ต้ามาเนี่ย ผมเซนส์ว่าสังคมก็ไปทางพี่ต้าแบบว่า85ผมรู้สึกว่าเขา มัน ได้ เป็นเรื่องปกติอยู่ กระ แล้ แส ว สังคมไปเยอะ ที่คนเปิดก่อนมันจะได้กระแสสังคม อืม มันเป็นเรื่องปกติ แทบจะทุกดราม่าคนเปิดก่อนได้กระแสสังคมไปก่อน ใช่ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้น แล้วมันจะค่อยตีกลับ หรือมันจะไม่ตีกลับเพราะอีกฝั่งผิดจริงมีหลักฐานแบบชัดเจน มันก็ไม่ตีกลับ แต่ว่าถ้าอีกฝั่งตีกลับไม่ได้มันก็จะค่อยตีกลับทีหลัง อันนี้มันเป็นแพทเทิร์นเบสิกเลย นั่นหมายความว่าในวันจันทร์เนี่ย พี่ยัดจะต้องตีกลับในประเด็นว่ากูไม่ใช่เพื่อนที่เอาเปรียบแบบนั้น จริง ๆ แล้วเราทำอย่างนี้กันทั้งคู่ แล้วกูก็ปฏิบัติปกติ ถ้าพี่ยัดสามารถเคลียร์ประเด็นนี้ได้เนี่ย มันถึงจะเป็นการเคาน์เตอร์ทั้งพวงถูกไหม ใช่ จากประเด็น คือ ที่ ป เขา ระ ตี เด็น มา หลักๆในรายการเนี่ยก็คือพี่ต้าบอกว่าพี่ยัดเนี่ยเอาเปรียบด้านการเงินไปเยอะมากใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของการ power abuse อันนี้คือ2ประเด็นหลัก ซึ่งถ้า2ประเด็นหลักนี้พี่ยัดตีกลับได้ด้วยหลักฐานเพราะเขาจะมาพร้อมทนายเขามีเวลาเตรียมตัวอยู่แล้วแบบตีมา มันก็คือเขาตีกลับได้ ถ้าเขามาแบบไม่สามารถแย้งประเด็นตรงนี้ได้ มันก็คือจบเท่านั้น เละ เรา ถ้า ก็ทำแค่รอ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่ยัดมาแล้วพูดแล้วแก้ตัวไม่ได้เลยพี่บวง เหตุการณ์แบบนี้ความประพฤติแบบนี้เนี่ย มันยังกลับเข้ามาสู่วงการได้ไหมหรือพี่บวงคิดว่า ถ้าสมมุติว่าที่พี่ต้าเล่ามาเนี่ย มันเป็นแฟกต์มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาประพฤติกับเพื่อนแบบนี้ อืม มีที่ยืนในสังคมไหมมีที่ยืนในวงการไหม โอ้ผมว่าเละ คือมันจะกลายไปว่าทุกคนมันจะบอยคอตเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว มันจะไม่มีใครอยากไปยุ่งอยู่แล้ว เอาจริงๆนะเละแน่นอน ถ้าสมมุติเขาทำอะไรไม่ได้ อันนี้มันคือเหมือนแบบว่าดับเครื่องชนแล้วอะใครจะอยู่ใครจะไปในวงการมันมีแค่นั้นอะมันแบบคือมันไม่เชิงว่ามันอาจจะแบบว่าไม่สามารถทำอะไรต่อได้อะแต่มันก็จะแบบโอกาสมันจะหายไปเลยแบบ90%แบบคนรู้จักจะไม่เข้ามายุ่งแล้วอะไรเงี้ยเยอะมากอย่างน้อยๆก็ออกสื่อแน่นอน แล้วความสัมพันธ์มันเป็นแบบว่าต่างคนต่างแกล้งหรืออีกคนหนึ่งมันโดนเอาเปรียบ100%อันเนี้ยพฤติกรรมในสังคม คนที่เขาเป็นแฟนอยู่แล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาชี้ชัด แต่ว่ามันก็ชี้ชัดไม่ได้เพราะเมื่อกี้พี่บวงบอกว่าอีกคนหนึ่งกลับให้การอีกอย่างหนึ่งว่าพี่ยัดไม่มีพฤติกรรมแบบนั้น มันก็เลยแบบ โอ้คนข้างน นั่ อก นน่ะผมก็เลยไม่รู้ไงว่ายังไง เพราะว่ามีคนบอกว่าเมื่อวานพี่ต้ามาเล่าในรายการ แล้วก็เขาก็มีพยานใช่ปะที่อยู่ด้วยมานั่งอยู่ในรายการด้วย3-4 คน อ่า แล้วพยานของฝั่งพี่ต้าเนี่ย ก็บอกว่าเฮ้ยผมก็อยู่ในตอนที่เขาทำชัยโสโลนะ อืม ผมก็เห็น ผมก็ได้ยินคนอื่นบอกเหมือนกัน บอกว่าเฮ้ยอันนั้นมันคนของฝั่งพี่ต้าเขาก็ต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว อ่า เดี๋ยวคนฝั่งพี่ยัดมาคนฝั่งพี่ยัดก็พูดอีกแบบ อ่า เนี่ยแล้วคือผมมันก็เป็นเหมือนเดิมคือผมมาอยู่ตรงกลาง แล้ว อ่า ผมได้ยินมาจากทั้ง2ฝั่ง ถ้ามันจะเป็นกลางจริง ๆ ผมก็ต้องบอกว่าเฮ้ยผมก็จะฟังหูไว้หูนะผมไม่เลือกเชื่อใคร โดยเฉพาะเงื่อนไขก็คือ วันจันทร์ก็เดี๋ยวเขาก็มา แล้วในรายการน่ะพี่ต้าก็บอก
พี่ต้าบอกว่า ไปเปิดดูได้เลยนะ ตอนท้ายรายการที่พี่หนุ่มให้พี่ต้าฝาก พี่ต้าบอกว่าวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาพวกเขามา เชื่อไม่ได้หรอก เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้เหรอ ก็คุณก็เอาพวกคุณมา พวกคุณก็พูดเข้าข้างคุณ พี่บิ๊กว่ามัน make sense ไหมมึงเอาแบบเป็นกลางจริง ๆ อ่ะ มึงว่าพูดแบบนี้มัน make sense ไหมคือมึงมานั่งในรายการ2 ชั่วโมงอ่ะ แล้วมีคนอีก3-4 คนอ่ะ แล้วทุกคนก็เข้าข้างมึงอ่ะกับเรื่องที่มึงเล่า แต่มึงฝากไว้ว่า ตอนที่กระแสมันขึ้นด้วยนะ กระแสมันขึ้นทุกคนเชื่อมึงฝากไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์เขาเอาพวกเขามานะ แต่ว่าพวกเขาอ่ะก็ต้องพูดเข้าข้างเขาอยู่แล้ว เชื่อไม่ได้ ก็เรียก ถ้า ว่า คุณใช้สมองสักนิดอ่ะ ชั้น คุณ เชิง ไม่ ไม่ รู้จัก มี ใครเลยอ่ะ ชั้นเชิง เอ ไม่ อ มี ไอ้เชี่ยแม่งแฟลชแบ็กเลยคือแม่งแฟลชแบ็กไปเรื่องแบบว่าตอนกูไปถามพี่โล ตอนกูไปถามฝั่งผู้หญิง ตอนกูไปถามคนในเหตุการณ์ไอ้เชี่ยพูดเข้าข้างตัวเองกันหมด แล้วกูรู้จักทุกคนหมดอ่ะ ให้กูทำยังไงวะ อันนี้เคสคนไม่รู้จักนะเว้ย อันนั้นคนรู้จักแบบว่าเจอกันทุกวันทำงานด้วยกัน จริง จริง เออ เพราะฉะ คื นั้ อน แบบ มัน โอ้โห คือที่พี่โบจะย้ำเตือนคือว่าไม่ว่ามึงความรู้สึกมึงจะยังไงก็ตามอ่ะ ในฐานะของคนเสือก มึงต้อง hold back เอาไว้ให้เยอะที่สุด ไอ้เชี่ยผมบอกเลยว่าแถวนี้แม่งเถื่อน ยังไงเถื่อนยังไง ไม่แน่จริงคุณอยู่ไม่ได้ ผมบอกเลยแถวนี้มันเถื่อนจริง มันคือวงการบันเทิงเลยเว้ย คุณจำผมนะ แม่งวงการบันเทิงไอ้สัตว์ คือคุณเข้าไปคุณไม่รู้หรอกว่าใครใส่หน้ากากอะไรอยู่ ชี้ ผมไม่ได้จะโจมตีใครนะ เพราะว่าผมพูด as a whole ทุกคนแม่งเป็นอย่างนี้หมด รู้หน้าไม่รู้ใจ คือเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาไม่จริงใจ แต่เราอะต้องระวังตัว มันมีคนดีอยู่แล้ว มันไม่มีทางที่ทุกคนแม่งจะชั่วหรือทุกคนแม่งจะดี มันมีคนดีอยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือ มึงรู้ได้ไงว่าใครดี เพราะว่าทุกคนแม่งก็พรีเซนต์ตัวเองเป็นคนดีหมด ใช่ best case scenario คือมึงต้องระวังตัวแค่นั้นเว้ย มันคือมึงระวังตัวมึงไม่ได้ไปชี้หน้าบอกว่าคนนู้นชั่วคนนี้ชั่ว ผมก็พูดจากประสบการณ์ผมได้แค่นี้แหละ เป็นการเตือนที่ดีนะ เออ วันจันทร์นี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่าคนก็จะรอว่าพี่ยัดจะโต้กับการกล่าวหาที่ลึกลับซับซ้อนและมีพยานรู้เห็นเยอะมากแล้วกระแสก็ไปที่พี่ต้าเยอะขนาดนี้ยังไงนะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่มันขึ้นมาในวันนี้เรียกว่าเป็นอัปเดตล่าสุดของไลฟ์นี่แล้วกันใครที่แบบว่าดูย้อนหลังอะตอนนี้เนี่ยที่อัปเดตสุดคือทนายอาร์มทนายของฝั่งพี่ยัดออกมาเหมือนมีไกลๆประมาณว่าเฮ้ยพี่ต้าพูดไม่หมดนะ จริงๆแล้วคนที่เริ่มฟ้องก่อนเป็นพี่ต้าอ้าวอันเนี้ย เอา ก็ แต่ เป็ วัน นนี้เขาปล่อยไก่นี่ใช่ไหม อ้าวคืออะไรครับปล่อยไก่เหรอหรือยังไง คือตอนแรกเขาบอกว่า เอ้ยพี่ต้าเป็นคนแจ้งความก่อน ผมไม่รู้เขาใช้คำว่าฟ้องหรือแจ้งความแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นแจ้งความนะ ใช้คำว่า แล้ว ฟ้อง ทีนี้อีกไม่นานก็มีคนออกมาบอกว่า เอ้ยทนายอาร์มปล่อยไก่ มั่วนะอันนี้ไม่ใช่ อ้าวเหรอ เออ อ้าวแห้ ท ง นาย เลย อาร์ม ดิ ไม่ใช่นายอาร์ม ทนายอาร์ม แล้วทนายอาร์มมาอย่างนี้ก็แห้งเลยดิพี่บวง ถ้าเกิดว่ามึงมาปล่อย ใช่ ไก่ตอน เนี่ย เนี้ย มันก็เลยแบบโอ้โหมันเรื่องราวมันซับซ้อนแล้วทีนี้ คนมันก็มองโบทนายไปแล้วอ่ะแบบมึงเป็นทนายแล้วมึงพลาดเรื่องแค่เนี้ยนะ เพราะฉะนั้นสภาพตอนนี้มันก็คือว่าประชาชนแบบว่าประมาณ4 ล้านกว่าคนแม่งง้างหมัดรอแล้วรอพี่ยัดพูดวันจันทร์ไอ้สัตว์ เนี่ยเห็นไหม หมัดมัน คือทุกคนมันมี กลางรอ มันมีช่องโหว่ของมันหมดอ่ะ คือผมไม่ได้จะแบบว่า ผมไม่ได้จะเข้าข้างใครแล้วฟังแล้วมันทุกคนมันมีช่องโหว่ของมันหมดในเรื่องราวของเขาอ่ะเราก็ต้องมานั่งคิดเอาเองว่าแบบไอ้เชี่ยเรื่องไหนมันมีโอกาสเป็นจริงได้ขนาดไหนอ่ะ คือในมุมผมนะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแบบว่าเงี้ยมอ่ะผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะใช่ผมแบบว่าสะกิดใจก็คือว่าลีลาของพี่ต้าที่มันดูแพรวๆมากกับการที่เขาสามารถนำเสนอ โจมตีเพื่อนในขณะนี้ว่าแบบเฮ้ยเพื่อนเราไม่อยากจะทำให้ใครแบบมาทัวร์ลงนายนะเว้ยแต่ว่าบริบทมันคืออะไรบริบทมันคือว่าพี่ต้าเนี่ยโดนเพื่อนทำร้ายมาเยอะมาก แล้วการที่มันกัดขึ้นมาเป็นหน้าฉากนี้มันคือว่ากูอะมาเอาคืนไอ้สัตว์กูอะมาเอาคืน แล้วการที่แบบว่ามึงขึ้นไปอยู่บนหน้าสังเวียนแล้วมึงบอกกับคู่ต่อสู้มึงว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากให้แบบว่านายโดนสังคมถล่มคือสำหรับกูคือ พี่ ไม่ คิ ต้ ด อง แบบผมบอกว่า ไม่ต้องพูดก็ได้ประโยคนี้กูว่าไม่ต้องพูดก็ได้ มันรู้สึกแบบ อันนี้เล็ก ไอ้ ๆ เชี่ย น้อยๆนะไม่ได้แบบว่าบอกพี่ต้าผิดนะแต่ว่ามันเป็น
ชั้นเชิงในการต่อสู้ที่มันสร้างแต้มลบให้กับเพต้าในมุมผม อืม อ่า มันแบบว่ามันผมดูแล้วผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ว่ะ ก็ มันไม่ใช่อ่ะ ผมก็ไม่รู้ยังไงนะ คือเอาแน่นอนผมไม่รู้หรอกเบื้องลึกเบื้องหลังแม่งจะยังไงอ่ะ แต่ว่าแบบ แปลก ก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องมีผู้ชนะ หรือมีอัศวินอยู่ฝั่งเดียว คนเรามันก็อาจจะมีแผลมีเรื่องผิดกันได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าเนราทีฟมันจะดูยังไงเนี่ย แต่ว่าเซฟตัวเองแล้วก็หักห้ามใจที่จะคันมือคันปากนะแล้วก็รอเขาอธิบายก็ได้ไอ้เฮียหรือก็ไม่งั้นก็ไปตกปลาเดินไปถอนหญ้าออกกำลังกายหรือว่าสควอตก็ได้ ถ้าเกิดว่ามึงอดใจไม่ได้เรื่องมันก็ไม่เป็นเรื่องใหญ่มากมันก็เป็นเรื่องของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ซึ่งผมก็ต้องยืนยันตรงนี้กับทุกท่านว่าผมกับพี่บวงอ่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบนั้นนะความสัมพันธ์แบบคนหนึงกดขี่อีกคนหนึ่งไม่เรา เราพูดคุยกันแบบ ๆ ปก ไม่ ติ นะ นะเท่าเทียมไหมเท่าเทียมไหมหรือว่าพี่บวงอยากให้ผมปรับปรุงตัวอะไรไงก็ให้เรื่องราวของพี่ต้าพี่ยัดนี่เขาเป็นบทเรียนอุทาหรณ์ให้กับเส้นทางอนาคตเราว่าเราจะไม่ทำกันแบบนี้ไงพี่บวง ถ้าสมมุติว่าแบบมันมีเรื่องให้ต้องหักกันจริงๆมันก็ต่างคนต่างไปนะพี่บิ๊ก อย่างน้อยก็ไม่ต้องมาแทงกันไอ้เชี่ยก็คุยกันข้าง ทำ ห แบบ ลัง ตอนที่ อะ เราทะเลาะกันน่ะ เออ ก็ ก็ คือ เลิ แบ ก บคิด เลิก ซะว่า ยุ่ อี ง กคนเป็นอากาศอะไอ้เหี้ยดีที่สุด ก็ปล่อยเฮียพี่บวงมันไม่นั่งชักว่าวมึงก็ปล่อยกูไปเดินป่าเดินเขาดูกัญชาไปก็เลิกยุ่งกันไปของใครของมันช่องใครช่องมันแล้วก็เดี๋ยววันไหนไอ้คนที่ผิดคิดได้ก็ไปขอโทษอีกคนนึงก็กลับมาจูบอีกหนึ่งทีก็แค่นั้นอ่ะวนๆไป ใช่ คืออันนี้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เชี่ยมันทำให้กูนึกถึงตอนที่เราทะเลาะกันเว้ย ทำไม ก็คือผมพูดตรงๆนะ ตอนที่เราทะเลาะกันอ่ะ ผมไม่เคยได้ยินคนมาเล่าให้ฟังว่าพี่บิ๊กดินทาผม คือถ้าสมมุติมีใครมาพูดกับผมเกี่ยวกับพี่บิ๊กอ่ะเขาก็จะพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยไอ้บิ๊กมันยังห่วงมึงอยู่นะ กับกับคู่เนี้ยที่แบบไอ้เชี่ยเขารักปานจะแบบดูดตูดกันอ่ะ คือแบบ ไอ้เชี่ยมันมีการใส่กันทางโซเชียลตลอดนึกออกปะผมก็เลยแบบมันยิ่งทำให้ผมต้องโฮไว้ก่อนว่าแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยความสัมพันธ์มึงยังไงวะ แปลกๆ แน่นอนว่าความสัมพันธ์คนเรามัน108,900มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เราคุ้นชิน เราไม่สามารถตัดสินได้หรอกว่าความสัมพันธ์ของเขามันแย่ แต่ว่ามันแบบ มันไม่ใช่มนุษย์ที่ใช้ชีวิตแบบผมอะ ค ผม น ไม่ ละ ได้ แบ ใช้ บ ชีวิต กั แบ น บนั้นพี่บิ๊กไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นอะใช่ ก็มันก็เลยยิ่งแบบเป็นเหมือนแค่มันเป็นเหมือนเรื่องหนึ่งที่เป็นแบบเป็นอิกหรือเป็นแบบอะไรที่เรารู้สึกปลาแรมเฉยๆกับเรื่องที่แบบยิ่งเสพยิ่งรู้สึก อืม ก็วันนี้ก็คือพาร์ท2แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเป็นพาร์ท3ก็จะรู้กันนะฮะโอ้โหปรากฏการณ์นี้คนดูผมตอนนั้นผมไปดูตอนพีคประมาณ480,000มั้งก็พี่บุกก็น่าจะนั่งดูไลฟ์มาหรือพี่บุกดูย้อนถ้า ผมดูไลฟ์แค่ช่วงหนึ่งแล้วผมก็ไปย้อนฟัง ผมไปเข้ายิมไงก็ย้อนฟังอีกรอบ แล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบว่าไม่ได้โฟกัส เมื่อวานก็เลยแบบว่า ปล่อยไก่ไป1 รอบ อ๋อที่เป็นผมโพสต์มาแล้วประเด็นของโอฮาน่าออกมาขอโทษมีอะไรจะพูดเรื่องนี้อีกนิดนึงไหมหรือว่าก็ผิดพลาดกันได้นะคนเราก็เรียกว่าไวไปเหรอรีบรีแอคเกินไปโดยที่ยังไงพี่บง ก็น้ำมันเชี่ยวอยู่อ่ะ คุณเอาหน้ามารับมันก็โดนแหละเรื่องปกติ มันก็เหมือนตอนผมแบบว่า ไปตอนน้ำมันเชี่ยวอะผมก็โดนเรื่องปกติ ก็แต่ถือว่าดีมากอย่างนั้นเขาออกมาขอโทษ ที่แบบว่าเคยทำให้พี่ต้าต้องโดนมรสุมหรือว่าเพียงพอไหมพี่บงสมมติพี่บง ผ เป็น มว่าก็ถ้าเขาอย่างน้อยๆขอโทษมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรถูกปะล่ะ ดีกว่าไม่ทำอะไร แต่ก็พอมันกระแสมันกำลังไปอีกด้านคนก็เข้าไปด่าต่อให้ขอโทษแล้วคนก็เข้าไปด่า ไลฟ์ของพี่ต้าในรายการของกระแส ผมชอบตอนที่พี่ต้าพูดจบนิดนึงซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดราม่าที่ทะเลาะกับเพื่อนตัวเอง แต่พี่ต้าพูดถึงเรื่องการทำงานคือรากฐานของชีวิต การที่ อืม พี่ต้ายังมีงานทำให้เขายังคิดถึงผู้คนเขายังพูดจาดียังทำดี ผมคิดว่า อืม อันเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้าม แต่ผมอยากจะเอามาพูดย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า หลายคนที่มีปัญหาซึมเศร้า เวิ้งว้าง หยุดงานมานาน แล้วก็ฟุ้งซ่าน เป็นปัญหาที่หลายๆ คนเคยเดินแล้วก็พบเหมือนกัน แล้วก็พบว่ามันมีส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้เยอะพอสมควรว่า
ถ้ามึงว่างมากเกินไปมันอาจจะทำให้มึงหลอนและบ้าได้ การที่มึงยังทำงานแล้วมึงยังเชื่อมต่อกับผู้คนอยู่เนี่ยเป็นรากฐานที่ทำให้มึงไม่ทำตัวเละเทะหรือว่าควบคุมอะไรไม่ได้เพราะว่าพอมึงไม่เอาอะไรแล้วมึงก็แบบพร้อมระเบิดตัวเองแต่ถ้าเกิดว่ามึงยังทำงานอยู่คือมึงยังต้องแคร์สังคมว่าฉันควรพูดอะไรได้ฉันทำอะไรได้บ้างฉันควรจะคิดแบบไหนเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยผมว่าตัวนั้นเขาพูดดีนะผมชอบอันนั้นเหมือนกันอันนี้แล้วก็จังหวะที่พี่ยัดมัวแต่ขำไม่ตอบพี่หนุ่มพี่บงคิดเช่นไรครับ พี่บิ๊กได้ดูไหมจังหวะนั้น ผมรู้สึกว่า พี่ยัดตอบไม่ดี คือถ้า ใช่ เกิด คือ ว่ายัง มึง ตอบไม่ได้หรือไม่ตอบต้องตอบอย่างอื่น การที่แบบว่า บอกว่าเฮ้ยหัวเราะไปอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีคำตอบหรือว่า บอกว่าโหคุณพูดอย่างนี้ผมก็ดูแย่ คือ ผมว่ามันเป็นลูกกระแทกได้ เฮ้ย เอาคืนเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ผมดูเลวเลยนะพูดได้ แต่แล้วยังไงต่อมึงต้องต่อมาดิถ้าเกิดว่ามึงไม่ต่อมึงเอามาแต่อันนี้อันเดียวมันก็คือ ก็ดูเลวนะก็มันก็ดูเลวอ่ะพี่ชายไม่อธิบายอ่ะ คือช็อตนั้นน่ะ ผมมีอยู่2ความคิดในหัวก็คือ ไอ้เชี่ยทนายปล่อยให้โทรมาพูดแบบนี้ได้ยังไงวะ คือ นี่คืออย่างแรก แต่ว่าอย่างที่2คือ ผมว่าถ้าสมมุติว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน make sense นะ แสดงว่ามันตลกร้ายมันแบดโจ๊กอะนึกออกปะมันเหมือนแบบพี่ยัดอาจจะในมุมเขานะ ผมเดาว่าในใจเขาว่าเขาคงรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยมึงกล้าพูดอย่างนี้ได้ไงวะกูรู้เบื้องหลังมึงนะมึงไม่ใช่คนดีอะ แต่ยังแบบ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าในมุมพี่ยัดนะ เป็นอีก ที่เขากล้าหัวเราะออกมาแบบนั้นน่ะ คือเขารู้สึกว่ามันเป็นแบดโจ๊กแล้วว่ามึงทำเหี้ยกับกูขนาดนั้นน่ะแต่มึงมาแบบพูดต่อหน้าคนอื่นแบบนี้อ่ะเขาก็เลยหัวเราะผมเดา อาจจะเป็นว่า แต่ว่าไอ้ ทนาย หลักๆก็คือมึงไม่มีมีเดียเทรนนิ่งเลยอ่ะมีเดียเทรนนิ่งมึงศูนย์อ่ะ เป็นไปได้ไหมว่าทนายบอกว่าอย่าเพิ่งโต้ตอบอะไรอย่าเพิ่งบอกอะไรเดี๋ยวเราเอาทีเดียวเลยจัดทีเดียวอะไรอย่างนี้ มันก็มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้นะก็ แต่ก็พอทนายปล่อยไก่ออกมาแล้วมันก็ดูแบบไม่ค่อยมั่นใจทนายเท่าไหร่ เริ่มดูแห้งๆผมบอกเลยว่าเริ่มดูแห้งๆจากภาพรวมทั้งหมด ผมก็พยายามจะเป็นกลางแต่ผมแค่รู้สึกว่าพี่ยัดถ้าเกิดว่าพี่จะพลิกเกมนี้ได้อะผมต้องเห็นความสามารถพี่ในการควบคุมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก่อนเรื่องสื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าไอคลิปที่พี่ต้าเอามาเปิดในช่องเฟซ2 วันก่อนขึ้นโขนกระแสเนี่ยไอคลิปที่พี่ยัดไปบอกว่ามึงเป็นแค่พนักงานอ่ะกูแค่จ้างมึงมาโอ้โหอันนั้นเจ็บปวดพี่บวงไอเชี่ยมันเหมือนกับว่าวันดีคืนดีผมบอกพี่บวงว่าพี่บวงมึงไม่ใช่พาร์ทเนอร์กูอ่ะพี่บวงคุยอะไรกูจ้างมึงมามึงเป็นพนักงานกูพี่บวงมึงแค่มานั่งโชว์ ไอ้ ดู คลิปนั้นน่ะ ผมไปย้อนฟังหลายรอบแล้วมันไม่มีคำว่าพนักงานพี่บิ๊ก บอกว่าอะไร คือพี่ต้าโทรไปหาพี่ยัดบอกว่าจะแบ่งอะไร คุณขอมาทำกับผมไม่ใช่เหรอคือสำหรับผมอะประโยคนั้นอะมันก็ตีความได้ว่าคุณขอมาอยู่ใต้ผมไม่ใช่เหรอหรือคุณขอมาทำด้วยกันนึกออกปะมันเหมือนอารมณ์แบบพี่บิ๊กไลน์มาหาผมบอกเอ้ยพี่บวงทำพอดคาสต์ได้ด้วยได้ปะวะอะไรเงี้ยมันมีความที่มันจะตีความมันมีโอกาสที่มันจะตีความเป็นแบบนั้นได้นึกออกปะก็คือโอเคถ้าเกิดสมมติว่าแต่ว่าเราทำแบบ50-50ใช่ไงก็คือ50-50ไงก็คือตอนนั้นน่ะพี่ต้าเขาบอกว่าผมอ่ะต้องการโทรมาเพื่อแบ่งทรัพย์สินนะครับมันก็คือโอเคเฮียถ้าเกิดว่ามึงเป็นเพื่อนกันเป็นแฟนมึงก็บอกใช่จบแล้วก็จบก็แบ่งไงแต่ว่าพี่ยัดบอกว่าเอาคุณมาขอทำกับผมไม่เกี่ยวอะไรอย่างงี้มันก็โอ้โหมันก็แซดอยู่นะพี่บวงคือมันมีอีกเลเยอร์หนึ่งก็คือจิ๊กซอที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นคำพูดที่มันอาจจะ make sense อันนี้ผมย้ำอีกครั้งนึงก็คือเราพูดในบนการคาดเดาคือเวลาผมพูดอะไรมันไม่ใช่ว่าผมฟันธงว่าแบบเฮ้ยชี่มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือเราพูดบนการคาดเดาว่ามันจะเป็นอะไรได้บ้างเพราะว่าไอ้เรื่องที่คุณเดาแบบง่ายๆคุณเดาไปแล้วไงผมก็ต้องลองเสนอทางเลือกอีกทางนึงว่าแบบเฮ้ยคุณอาจจะลืมตรงนี้นะคุณลองนึกตรงนี้ดูก่อนแล้วมันอาจจะเป็นแบบนั้นหรือมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นแต่ว่าจากที่ผมฟังที่พี่ต้าเขาโฟนอินเข้ามาในโขนกระแสอ่ะคือในหัวของเขาอ่ะเขาคิดว่าเขาแบ่งแฟร์แล้วนึกออกปะมันก็เลยต้องพูดไปแบบนั้นว่าคุณมาขอแบ่งอะไรเพราะเขาคิดว่ามันแบ่งแฟร์แล้วในบุคคลบอกว่าเฮ้ยมึงได้แฟร์ไปก็คุ้มแล้วก็ตกลงกันแบบนี้นี่หว่ามึงจะมาอะไรอีกอันนี้ก็คือใช่กูเป็นคนตัวตั้งตัวตีอะไรประมาณนี้อาจจะมุมนั้นที่ผมจะบอกซึ่งอันนี้ผมต้องย้ำอีกรอบเพราะผมเห็นหลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้มากๆว่าผมย้ำว่ามันคือความเป็นไปได้มันอาจจะเป็นไปได้ที่ผมนำเสนอ
ผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้น 100% ผมไม่ได้จะบอกว่าพี่ต้าผิดพี่ยัดถูกไม่ใช่ เป็น คือ ไปได้ ก็คุณไม่ได้คิดเรื่องเนี้ยผมก็แค่นำเสนอ โอเค ว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้น หรือมันก็อาจจะเป็นแบบแรกแหละที่คุณคิดมันก็แค่นั้น พี่บอกว่าเลเวลนี้ยังกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมขนาดถึงที่ว่าแม่งไม่เรียกชื่อเล่นกันแล้วอะเรียกต้ายังไม่เรียกคุณกิติกับคุณลิขิตแล้วอะ ผมว่าไม่ ยากแล้วนะ คือ ถ้าเรียกชื่อ ผม จริง ไม่รู้ นี่คือ ผมไม่รู้พี่ต้ายังไง แต่ผมว่าพี่ยัดไม่น่าจะกลับไปเป็นเพื่อนกับพี่ต้าแล้ว เพราะมันต้องตบมือ2ข้างอ่ะ มันถึงจะดังอ่ะ ก็ต่อให้พี่ต้าอยากจะกลับไปแค่ไหน แต่พี่ยัดไม่อยากกลับมันก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นบอกว่า เชี่ยถึงขั้นเรียกชื่อ คือตอนแรกกูนึกว่าฟังดูกูก็จักกะจี้นะเพื่อนสนิทกัน เรียกกันแบบว่า อะไรคุณนี่คุณนะคุณลิขิตอะไรนะคุณกิติอะไรเงี้ยใช่ไหม มันเหมือนแบบมันแกล้งเล่นนะแต่นี่คืออะไรแบบโกรธกันถึงขนาดที่ไม่เรียกชื่อเล่นกันแล้วนะครับเรียกชื่อจริงกัน ก็รอดูต่อไปฮะ มันเลยมาเชื่อมโยงกับประเด็นสุดท้าย ไม่รู้จะนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่นานเกินไปนะนี่เรามีเวลาเหลือประเด็นของความรู้บ้างพี่บวงพี่บวงจะพูดเรื่องอะไรของพิธาพิยัตอีกไหมผมจะไปเรื่องต่อไปแล้วนะหรือจะยังไงจะพัก เนี่ยตะเกียคือขนาดว่าผมแบบว่าพยายามย้ำแค่ไหนว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดนะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าลองแบบไปคิดกันดูเล่นๆมันก็ยังมีคนพิมพ์มาบอกว่าเนี่ยมึงหล่อหรือเปล่าด่าคนอื่นไปแอดเถอะคือไอ้คำว่าแบบเฮ้ยคุณลองคิดหลายๆด้าน แล้วค่อยตัดสินใจ มันไม่สามารถเข้าใจได้เลยมันเป็นภาษาไทยที่มันฟังแล้วมันซับซ้อนในการแบบว่าทำความเข้าใจเหรอ อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมงง คือทั้งที่ผมก็พยายามบอกแล้วเฮ้ยผมไม่ได้คิดแบบนั้น ผมแค่พยายามคิดหลายๆแบบ แล้วคุณก็เอาไปวิเคราะห์กัน ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมมาเสนอมามันไม่ make sense คุณก็แค่โอเค ไม่น่าจะ make sense นะ ฟังไม่ขึ้น แค่นั้นมันก็จบ ผมย้ำหลายรอบจนผมไม่รู้จะย้ำยังไงแล้ว ว่าแบบเฮ้ยเชี่ยกูไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนกูไม่รู้จักใครด้วยซ้ำมันเนี่ยพี่บิ๊กมันแบบว่าเชี่ยแล้วมันก็ย้อนกลับไปตรงที่คนแบบแม่งอ่ะมีเสียงเดียวกับกูอะแหละ เชยคุณกิติจบแล้วนะ ก็นั่นแหละ จบแล้วนะประเด็นที่จบแล้วนะรอดูนะพี่บวงรอดูวันจันทร์นะ ก็รอดูวันจันทร์ แต่เรื่องนี้มันไม่ค่อยมีความรู้มาก ประเด็นต่อไปเนี่ยจะเป็นประเด็นที่คุณจะเอาเรื่องนี้ไปเรียนรู้จะได้ไม่ต้องทำผิดพลาดกับเหมือนกับท่านอื่นๆนะฮะสิ่งที่ผมจะมานำเสนอตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันก่อนแล้วเราจะมานั่งอธิบายติวหนังสือกับบิ๊กบวงอีก1 ครั้งนะฮะอีก1 ครั้งเฮ้ยจริงๆมันมีมีมแปะดูดแหนมก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้ พี่เห็นมีมแปะดูดแหนมปะ อันไหนไปดูไหนทำไม ช่วงนี้มันมีมีมนี้เยอะมากเลยที่มีคนแบบว่าบอกว่าแบบอะไรนะ กูขอพูดอีกครั้งนะ แปะดูดแหนมคนเดียวฮากว่าโอฮาน่าทั้งแก๊งมึงเห็นปะ เห็นที่ปีไปเรื่อยก็ เรียกว่า ก็คือกูอะเป็นเพื่อนกับเขาในเฟซ แล้วแบบกูเห็นแบบเขาอัปเดตเรื่องนี้เยอะมาก ที่แบบขอโทษมึงอย่าเล่นกูเลยกูขอโทษแล้ว แล้วแบบโคตรเยอะ ก็ยิ่งไป กูเห็นที่ไรกู แม่งยิ่งขอโทษมันก็ยิ่งไปเรื่อยก็เลยเรียกว่าไม่จบไม่สิ้นตอนนี้ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ย แป๊ดพี่ผมเคยได้เจอแป๊ดด้วยนะตัวจริงไหม ไม่เคยเลย ไม่มีโอกาสนะ เป็น คนที่น่าพูดคุยนะ ลองชวนเขามาคุยไหม น่าสนใจนะลองเดี๋ยวลองยับดูว่าเขาสนใจมานั่งคุยกันไหม น่าจะเป็นรุ่นน้องเราวะ น่าจะ เป็ ผ น ม รุ่ ก็ น ไม่ น้อง รู้ เรานะ อืม ระหว่างนี้นะฮะ เดี๋ยวพักแล้วกลับมากับหนังสือฝรั่งพี่บวง 48 Laws of Power 48 กฎแห่งอำนาจจากโรเบิร์ตกรีนเป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ผมชื่นชมและชื่นชอบอยากให้ไปติดตามงานเขาไว้เยอะงาน 48 Laws of Power เป็นงานเขียนที่โรเบิร์ตกรีนประสบความสำเร็จที่สุดเข้าไปอยู่ในบทเรียนอะไรเงี้ยเข้าไปใช้เป็นหนังสือที่นักเรียนจะต้องอ่านก็เดี๋ยวเรามานั่งทำความเข้าใจกันไปทีละข้อแล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตแต่ก่อนอันนี้นะฮะเราไปพักปัสสาวะไปนึงครับผม
พี่บวงจะคุยกับคนทางบ้านพี่บวงจะไปฉี่ไหม เข้าห้องน้ำ มาครับ เป็นไงครับพี่บวง ผมไม่มั่นใจว่าผมทำได้ดีหรือเปล่านะไอ้48 ข้อ อันนี้แต่จะพยายามครับ ไม่ยากครับ ถือว่าให้น้องๆได้ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกคิดไปด้วยนะ แล้วก็ได้เข้าถึงบรรยากาศ ตอนที่ผมกับพี่บวงเนี่ย นั่งติวหนังสือกันก็คือ เป็นการมาติวให้คนอื่น และติวให้ตัวเองไปในตัวด้วย ผมกับพี่บวงก็มีความขี้เกียจไม่อยากอ่าน แต่พอเราต้องไปติวคนอื่นเนี่ย เราก็ได้ทบทวน รู้แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตเอารูปขึ้นก่อน นี่ครับ เราจะไม่ต้องเข้าไปดูเนื้อหาส่วนเกริ่นนำนะ แต่เราจะเข้าไปที่กฎทั้ง48ข้อเลยพี่บวง นี่ฮะ48กฎเกณฑ์แห่งอำนาจ Laws of Power โรเบิร์ตกรีนนะฮะ เราจะไปกันที่ข้อแรกครับพี่บวง ถ้าพี่บวงอธิบายได้ยกตัวอย่างให้คนเข้าใจได้เราก็จะข้ามไปเร็วเลย แต่ถ้าเกิดว่าต้องทำความเข้าใจแล้วก็นั่งคุยกันเป็นข้อๆไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะพี่บวง เดี๋ยวนะ ผมต้องเปิดคู่กับอันนี้ครับ นี่ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะ หนังสือคุณโรเบิร์ตกรีนนะฮะ ไปหาอ่านได้ เขาบอกว่าหลายๆคนอาจเข้าใจคำว่าอำนาจคือสิ่งชั่วร้าย ถ้าหากเราใช้อำนาจไปในทางที่ผิด แน่นอนครับก็คงทำให้เกิดอันตรายมหาศาล แต่ในโลกปัจจุบันเป็นโลกที่แข่งแย่งชิงดี ทั้งในด้านการดำเนินชีวิต ด้านการงาน ด้านการเติบโต คงต้องเรียนตามตรงว่า โลกของเราก็เป็นแบบนี้แหละครับ และคงไม่มีใครอยากจะมาเล่าและสอนถึงกลยุทธ์เหล่านี้ให้กับคนทั่วไปฟัง เพราะมันทำให้ตัวเองอันนั้นดูไม่ดี เห็นแก่ตัว และดูเป็นคนที่พร้อมจะหาประโยชน์ใส่ตัวได้เสมอ จุดประสงค์ของคอนเทนต์นี้นำเสนอเพื่อให้เราเข้าใจหลักการต่างๆ ให้รู้ถึงเล่ห์เหลี่ยม เพื่อเอาไว้เป็นเกราะป้องกันตัว ไม่โดนหลอก รวมถึงพฤติกรรมอะไรเนี่ยรวมถึงการประพฤติพฤติกรรมให้เหมาะในสถานการณ์ต่างๆ ดังสำนวนที่ว่าอยู่เป็นเหรอ เชี่ยพี่บวงไม่เห็นด้วยกับกฎข้อไหนสามารถแย้งได้ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อและฟังเขาทุกเรื่องนะฮะ คือเรียกว่าอ่านแล้วก็ลองคิดดูว่าไอ้ที่เขาเขียนมันจริงไหม ข้อที่ 1 ครับพี่บวง never outshine the master กฎแห่งอำนาจครับ ก็คือเรียกว่าอย่าทำตัวเด่นกว่าคนที่อยู่เหนือเรา พี่บวงคิดว่าเป็นคำแนะนำที่ดีไหม ผมคิดว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะ
อ้าว มันจะมีตัวละครอยู่ตัวละครหนึ่งในสามก๊กอ่ะที่ทำแบบเนี้ย คือใคร แล้วเขาจะชอบเรียกว่าแบบอะไรอ่ะ มังกรซ่อนเล็บหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็คือคนที่รู้จักว่าบางทีการที่เราทำตัวเด่นเกินไปเนี่ย มันเป็นภัยต่อตัวเอง มันทำให้คนอื่นคือหนึ่งอิจฉาสองเขาระวัง บางทีเราแกล้งโง่ เราแกล้งทำเป็นไม่รู้ มันจะทำให้คนอื่นเขาดูเหมือนเราเป็นคนที่แบบไม่มีพิษมีภัย เป็นคนที่ไม่ต้องระวังเป็นแล้วก็ไม่มีใครมาอิจฉาอะไรแบบเนี้ยซูมาอี้ อันนี้คือประเด็นเดียวกับคำว่าถ่อมตัวไหมหรืออ่อนน้อมถ่อมตนมัน ไม่ใช่ ไม่ มัน ไม่ ไม่เชิงเป็นการถ่อมตัว มันเป็นการคือการถ่อมตัวมันเป็นการเหมือนว่าเราเราเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าเรานอบน้อมต่อผู้น้อย แต่ว่าอันเนี้ยมันคือเราเป็นผู้น้อย แล้วเราก็ไม่เรียกว่าข้ามหัวผู้ใหญ่ ให้เกียรติ อ่า ผู้ใหญ่ ผมคิดว่ามันก็มาจากความรู้สึกของการให้เกียรติก็ได้ หรือมาจากความรู้สึกของการระวังตัวก็ได้ ก็เป็นหนึ่งในกฎของการรักษาอำนาจไม่งั้น ถ้าเกิดว่ามีคนแบบว่าไม่ชอบหน้าเราเขาอาจจะพยายามเด็ดหัวหรือดับเราได้ ก็แบบสร้าง ใช่ พันธมิตร พยายาม ประณ เกลี่ยเราทิ้ง ข้อที่สอง อ่า พี่บวง never put too much trust in friends learn how to use enemies แปลเป็นไทยฮะ อันนี้มันก็จะเป็นสำนวนไทยก็คือไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร คุณก็ต้องอย่าเชื่อใจใครมากเกินไป แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากศัตรู เวลาไหนที่สามารถเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นพันธมิตรได้ อะไรแบบนี้ อันนี้คือกฎของการควบคุมอำนาจและได้อำนาจมาคือ ต้องระวังเพื่อนและใช้ประโยชน์จากศัตรูอันนี้เห็นด้วยไหมพี่บวง ก็เห็นด้วยนะ ไม่งั้นมันก็คงไม่เป็นสำนวนไทยมาถึงทุกวันนี้แหละ แต่ว่าไอ้คำว่าระวังเพื่อนนี่มันระวังยังไงวะพี่บวงเพราะว่าคำว่าเพื่อนมันก็คือสารสัมพันธ์ที่มันมีความเชื่อใจอะมันก็ต้องเป็น ผ ส ม กิ ว่า ลใน คำ การ ว่า เลือกเพื่อนปะ friends วะ คำว่า friends หรือคำว่าเพื่อนน่ะ มันใช้ได้หลายบริบทกับความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่แบบเราเชื่อสนิทใจเหมือนเพื่อนสมัยเด็ก มันก็เป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งหรือว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนทางการเมืองเป็นพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีภาษาอังกฤษมันก็ใช้คำว่า friends ได้ แต่ว่ามันก็เป็นแค่พันธมิตรที่มีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์ของพี่ต้ากับพี่ยัดกับความสัมพันธ์ของพี่บวงกับผมเนี่ย มันก็คือ friends ไหมเหมือนกันไหม ผมว่ามันเหมือนกันนะ ก็คือพี่ต้ากับพี่ยัดก็เป็น friends มาก่อน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ แต่ของ แล้ว เรามันยังเป็น friends อยู่ มันยังเป็นอยู่นะ เออ เชื่อ ข้อที่สามครับ conceal your intention พี่บวงแปลว่าอะไร ก็อย่าเปิดเผยความในใจของเรา หรือว่าไม่เชิงเป็นความในใจคำว่า intention มันแปลว่าเป้าหมาย อย่าบอกเป้าหมายของเราให้ใครรู้ อันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีไหม อันนี้ก็เป็นคำแนะนำอีกคำแนะนำหนึ่งที่ดีนะ โดยเฉพาะกับศัตรูเนี่ย ถ้าเราบอกศัตรูว่าเราจะทำอะไรเขาก็มีเวลาที่จะเตรียมโต้ตอบได้ถูกไหมเตรียมรับมือได้ หรือว่ามันก็จะไปเชื่อมกับข้อตะกี้แหละก็คืออย่าไว้ใจเพื่อนจนเกินไป บางทีมึงไว้ใจเพื่อนมึงคิดว่าเพื่อนคนนี้สนิทกับมึงมากเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนตาย มึงก็เล่าให้เขาฟังว่ามึงมีไอเดียอยากจะทำอะไรเขาก็เอาไปทำเอง แล้วอย่างนี้แสดงว่าพี่ยัดนี่เขา conceal intention เขาไหมเขาไม่บอกให้รู้นะว่าเขาจะโจมตีจุดไหนเขาเก็บทุกอย่างเอาไว้ก่อนอันนี้ใช้ได้ไหมไม่เกี่ยวนะไม่เหมือน ก็ กัน ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งนะ ตัวอย่าง ก็ ได้อะ เมื่อวานก็คือไม่ได้บอกว่ามีไพ่อะไร แล้วรอวันจันทร์ แต่ว่าจริง ๆ มันก็เหมือนว่าส่วนหนึ่งคือไม่เชิงเป็นแบบนั้นปะเพราะการที่โทรมาในรายการแล้วก็ประกาศว่าจะมาวันจันทร์มันกลายเป็นว่าก็ทำให้ฝั่งพี่ต้าเตรียมการได้ แทนที่จะแบบคุย ไม่ กับ มา พี่ห เล นุ่มหลัง ยไม่ ไม คุย ค์ เลยโอ้ แล้วก็บอกว่ามาเลยวันจันทร์ ใช่ อันนี้มันก็อาจจะถือเป็นจุดผิดพลาดของพี่ต้าของพี่ยัดก็คือเปิดเผย intention intention ไปแล้วว่าจะทำอะไร อันนี้คือเห็นชัดเจนว่าผิดพลาดเหรอ ใช่ก็ถือว่าพลาด เชี่ย นะ ถ้าเป็นแบบนั้นอะ ข้อที่สี่ฮะ always say less than necessary ก็คือ คุณไม่ควรพูด เท่าที่ควร แปลเป็นไทยมันอาจจะฟังงงๆหน่อยเขาบอกว่า less than necessary ด้วยนะ necessary แปลว่าจำเป็นที่จะต้องพูดแค่ไหนอ่ะคุณควรที่จะพูดให้น้อยกว่านั้น เป็นคำแนะนำที่ดีไหมหรือว่าเราไปดูคำอธิบายไทยสิมันจะงงๆ ข้อที่สี่ฮะ
พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็น นึกออกปะคือแบบ ยิ่งพู ต่อ ด ให้มึง มาก จำเป็น เท่า ว่า ไห จะ ร่ ต้องพูดเท่าเนี้ย คุณก็ยิ่งเปิดเผยตัวตนมากขึ้นเท่านั้น อีกทั้งบางที่ยังเป็นการเปิดเผยข้อมูลที่ดูน่าโง่เขลาคนที่มีพลังอำนาจที่แท้จริง ย่อมไม่พูดเยอะพี่บวง อืม ถูกต้องไหม ผมคิดว่าอันเนี้ยมันเริ่มจะเป็นข้อที่ใช้ตามสถานการณ์แหละ แต่ผมคิดว่าก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่คุณก็ควรจะต้องพูดให้น้อยเข้าไว้ โดยเฉพาะในพื้นที่ของการเหมือนที่พี่ต้าพยายามกันอยู่ เป็นพื้นที่ของการแอตแทกและทุกคำพูดมันมีน้ำหนักมันใช้มั่วซั่วไม่ได้อะไรประมาณนี้เหรอ ใช่ ไม่งั้นเราก็จะสูญเสียอำนาจในการควบคุมเกมก็คือเละเทะ พอมันเป็นระดับนั้นมันเหมือนแบบมึงเล่นเกมแล้วมึงมีมานา แล้วทุกครั้งที่มึงพูดมานามึงลดอะมันคือการรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีแล้ว ข้อที่ 5 ครับ so much depends on reputation guard it with your life ก็อันนี้มันน่าจะมีคำภาษาไทยแต่ผมนึกไม่ออก มันจะเป็นแนวว่าแบบบางครั้งเนี่ย ชื่อเสียงมันก็ไปก่อนตัวคุณนะ ก่อนที่คนจะรู้จักคุณน่ะเขารู้จักชื่อเสียงคุณก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ คุณก็ควรจะต้องรักษาชื่อเสียงของคุณไว้ด้วยชีวิต อันนี้เป็นหนึ่งในกฎของการรักษาอำนาจก็คือเขาบอกว่าเครดิตของคนเรามันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการที่คุณจะสร้างตัวตนหรือสร้างกระแสหรือสร้างความสนใจหรือสร้างเฟรมด้วยวิธีการที่มันเป็นเหมือนกับแบบวิธีการระยะสั้นฆ่าตัวตาย มันก็เลยเป็นทางที่หลายคนจะไม่แนะนำเพราะว่าในเกมของอำนาจคุณเป็นตัวแบบชั่วคราวจริงมันแป๊บเดียวจริงใช่ไหมพี่บวงมันหรือว่ามันเป็นมุมไหน อันนี้เห็นด้วยไหม คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น มันต้องเล่นเกมยาวอ่ะ คนเราอ่ะ ใช่ ถ้าแบบคุณไม่คิดจะเล่นเกมยาว มันก็ไม่น่าจะเป็นคนที่มีอำนาจเยอะ การที่คุณมองการใช้ชีวิตหรือวางแผนอนาคตแบบเกมสั้นกับเกมยาวเนี่ยนะมันกำหนดพฤติกรรมต่างกันเยอะมากเลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ขอแค่ว่ามองยาวหรือมองสั้นเนี่ยพฤติกรรมในการเลือกใช้ชีวิตกิจกรรมที่ทำเปลี่ยนแล้วข้อ 6 ครับพี่บวง court attention at all costs ข้อนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรไอ้คำว่า court attention เนี่ย สร้างจุดเด่นให้เหนือใคร คนเรามักตัดสินใจที่ภายนอก ถ้าคุณไม่มีอะไรโดดเด่นย่อมถูกลืมอย่างรวดเร็ว ดังนั้นคุณต้องทำตัวให้โดดเด่น มีเสน่ห์และน่าสนใจพี่บง พี่บิ๊กขอขั้นแป๊บนึง มีคนโดมา69 บาทบอกว่าบริษัทชัยโสโลชนะคดีได้เพจกลับมาครับวันนี้ ถ้าบริษัทชัยโสโลชนะคดี บริษัทชัยโสโลตอนนี้เป็นของพี่ยัดปะ นั่นน่ะสิ ถ้าบอกว่าในวันนี้เอาแค่ในวันนี้นะ ก็คือพี่ยัดชนะเหรอหรือว่าไง นั่นน่ะสิผมก็ไม่ทราบว่าชนะในคดีไหนอะ ผมเข้าใจถูกไหม ชนะคดีคือหมายความว่าที่พี่ต้าเซ็นออกไปจากบริษัทเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ คือชัยโสโลมันมีเพจ Facebook ใช่ปะแล้วมันมีคนไปปิด แล้วเหมือนเขาก็สงสัยว่าพี่ต้าไปปิดหรือเปล่าหรือคนฝั่งพี่ต้าไปปิดหรือเปล่าเลยฟ้อง แล้ววันนี้ก็คือฟ้องแล้วก็ชนะแล้วก็เลยได้เพจคืนกลับมา หมายถึงว่าแอป คือเพ พิ จ ว เป็นของฝั่งพี่ยัดนึกอ แอ อ ป กปะ พิวเฟซบุ๊กป่ะประมาณนั้น แต่ผมไม่รู้นะว่ายังไง อ๋อโอเค ผมเข้าใจถูกไหมอันนี้เอาว่าผมเข้าใจถูกไหมก่อน พรบคอมอันนี้มี พรบคอมครับวันนี้ ไหนต้าบอกเป็นเพจของต้าเหรอ ก็อันนั้นผมก็ไม่รู้ ไม่ รู้ รู้ ยังไงโดมั่วสรุปโดมั่ว เดี๋ยว สรุปคือโดก็มั่วด้วยเหรอ เดี๋ยวลอง ผมไม่รู้ก็อ่านตามโด เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวข้อมูลไม่ชัดเจนพิมพ์ไว้ข้อ 6พี่บวง ข้อ 7 ข้อ 6ผ่านไปแล้วปะหรือว่ายังไม่ผ่าน ข้อ 6นี่ไง call attention คือ ทำตัวให้โดดเด่นเพราะว่าโลกเราไม่มีอะไรโดดเด่นก็ถูกลืมเร็วเขาบอกว่าการที่คุณจะมีอำนาจได้ คุณต้องสร้างจุดเด่นเหนือใคร call attention คือการแบบว่าเอา attention หมายได้ซึ่งจะมีความลิงก์กับไอ้ที่เราคุยกันเมื่อกี้คือมองโลกสั้นมองโลกยาวแต่ว่าอันนี้บอกว่าให้ grab attention at all cost พี่บวงแล้วเรายังจะต้องมองเกมในระยะยาวไหมถ้าเกิดว่าแบบว่าเหมือนกับแบบ rage bait marketing ขายเจลาโต้ขายแบบ ultra smooth อย่างนี้ถือว่าเป็น
power คือผมว่ามันก็คือเอาข้อ5กับข้อ6มาเชื่อมกันไงคือคุณต้องสร้างจุดเด่นของคุณด้วยทุกวิถีทาง แต่ก็ต้องยังรู้จักรักษาชื่อเสียงของคุณด้วยนะ ใช้ร่วมกัน ไม่ได้แค่คิดแค่ว่าเอ้ยข้อ6มึงบอกว่าทุกวิถีทางเลยเหรอก็คือแบบโอเคกูทำอะไรก็ได้ ขอแค่มันดังก็พอ แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ย ช่างแม่งก็กูดัง ไม่ถูกต้องไงบางทีมันต้องปรับใช้หลายข้อใช่ไหม make sense ข้อ 7 พี่บวง get others to do the work for you but always take the credit โอ้โหชื่อที่ฟังดูเลวแล้วเนี่ย ถ้าแปลเป็นไทยอ่ะ ก็คือ เรียกว่า คุณก็ต้องรู้จักใช้งานคน แล้วคุณก็ต้องรู้จักแย่งเครดิตจากเขา เห็นด้วยไหมพี่บวง ก็เห็นด้วยนะ ก็ทุกอำนาจมันก็มาจากเรื่องนี้ปะปัจจุบันคนที่มีอำนาจมันก็ทำแบบนี้กันหมด แล้วเราจะได้อำนาจมาโดยที่ไม่ต้อง always take credit ไม่ได้เหรอ เราให้คนอื่น take credit แล้วเราก็ได้อำนาจ คือถ้าใครแบบว่าควรจะได้เครดิตก็เอาอันนั้นไปไม่ได้เหรอพี่บุ๋มทำไมมันต้องมองแบบ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ leverage ถ้าสมมุติว่ามันมี2คนคนหนึ่งเลือกที่จะใช้ leverage โดยไม่สนวิธีการอีกคนหนึ่งเลือกที่จะแบบว่าเฮ้ยเราต้องมีศีลธรรมในใจ เราต้องมีคุณธรรมเราต้องมีความเท่าเทียม2คนนี้ไม่มีทางโตเร็วเท่ากันถูกป่ะเพราะคนหนึ่งมันใช้ leverage ใช่ ใช้ leverage มันคือคานงัดที่มันจะแบบมีแรงส่งไปข้างหน้าได้เร็วกว่า ก็ แต่ ถ้า ผม สมมุติอันนี้เราอยู่ในหัวข้อของเกมยึดอำนาจ มึงจะยึดอำนาจได้เร็วที่สุดมึงก็ต้องใช้ leverage แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมองว่ายึดอำนาจในระยะยาวอ่ะ การที่มึงสร้างพันธมิตรแล้วมึงให้เครดิตคนอื่นอ่ะ มันทำให้มึงมีอำนาจมากกว่าในอนาคตในระยะยาวนะ เพราะว่าไม่มีใครรู้สึกว่ามึงเป็นผู้นำที่แบบไม่น่าตามอ่ะ มึงเข้าใจไหม กูมองแบบนี้ กูคิดว่าถ้ามันมีวิธีที่ฉลาดก็คือ มึงเทคเครดิตโดยที่มันไม่น่าเกลียดอ่ะมันก็เหมือนคนอื่นเขาก็ต้องยอมที่จะอยู่กับมึงอ่ะ อืม อืม พี่บอกว่าข้อ 7 ยังเห็นด้วยอยู่ หลายๆอย่างในธุรกิจมันก็เป็นแบบนี้อ่ะก็มึงคิดว่าพนักงานเซเว่นทำงานแล้วใครได้ตังค์อ่ะ ก็คนที่ไม่ได้ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหมล่ะเออ เจ็บป แล้ว ว ด พนักงานใน ร้าว เซเว่นเขายังอยู่เซเว่นนะใช่ไหม ใช่พี่บวงก็ เออ ลองเอาไปคิดวิเคราะห์ดูนะข้อ 7 ข้อ 8 ครับผม make other people come to you use bait if necessary โอ้โหอันนี้คือหลักการการครองโลกของพี่บวงนะ ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ ข้อ 8 แปลไง ไม่เชิงคือข้อ8เขาบอกว่า คุณอย่าเข้าหาคนอื่น พยายามทำให้คนอื่นเข้าหาคุณ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เหยื่อล่อก็ตาม ซึ่งผมว่านี้ก็ make sense ยังไง เพราะว่าการที่เราไปเข้าหาใครอ่ะมันคือเราต้องเสียเวลาเดินทางไปไง เราต้องไปหาเขาทีละคนหาทีละคนหาทีละคน แต่ถ้าเราทำตัวให้คนอื่นเข้าหาคือบางทีมันเข้าหาเราหลายคนพร้อมๆกัน แล้วเราก็เลือกจัดการกับแต่ละคนได้คือ มันก็เป็นเลเวลเลตอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนทำพร้อมกันกับข้อ7เหมือนเท่าที่ดูหลายๆข้อมันเหมือนมันจะแบบเป็นข้อที่มันเชื่อมกันนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าพี่บวงแบบว่าหลอกล่อเหยื่อมาเนี่ยพี่บวงใช้เหยื่ออะไรไปล่อ อ้าวเราก็ต้องรู้เขารู้เราหรือเปล่าเราก็ต้องเรียนรู้ศัตรูเดี๋ยวว่าศัตรูต้องการอะไรใช่ไหมถ้าเป็นพี่บิ๊กก็อาจจะแบบต้องการแบบเผ่าคนยักษ์วะ เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ใช่ ผมปกติ ไม่ใช่เหรอพี่บิ๊กแบบว่ามองขึ้นไปแล้วเห็นแบบอันเดอร์บูฟอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าอันอื่นไม่ได้ ห็ เล นห ย มันก็ได้ก็คือเสร็จแล้วก็หมับเข้าให้แบบนี้ อันนี้คือเหยื่อนะ ตัวอย่างของเหยื่อ เ เชื่อข้อ 9 ครับ win through your action never through argument ฮะแปลว่าอะไรฮะพี่บง อย่าเสียเวลาใช้น้ำลายของคุณไปเถียงกับคนอื่นเลย เพราะว่าคนเรามันชนะกันด้วยการกระทำมันไม่ได้ชนะกันด้วยลมปาก เห็นด้วยไหมฮะ ผม หรือว่าเรา ไม่ค่อย สามารถ เห็นด้วย เราสามารถชนะด้วยลมปากได้พี่บง เราสามารถชนะด้วยลมปากได้ใช่ ผม ได้ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะถูกเขียนขึ้นในช่วงที่มันยังไม่ได้มีโซเชียลมีเดียนึกออกใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูคำอธิบายที่เป็นคำอธิบายชัดเจนการเอาชนะด้วยคำพูดโต้เถียงไม่ใช่ชัยชนะที่เด็ดขาด และจะนำไปสู่ความไม่พอใจ ถ้าหากทำให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณด้วยการกระทำที่ไม่บอกกล่าว จะเป็นชัยชนะที่เด็ดขาด
และทรงพลังโอเคก็คือเขาไม่ได้บอกว่าเถียงไม่ได้แต่ว่าการกระทำมันทรงพลังกว่าประมาณนี้ เออ ก็เป็นเรื่องของอำนาจว่ามันดูแบบมีออร่ามันดูมีบารมีพี่บวงกับว่า อืม ระหว่างผมพูดว่า โอ้ย2 กำมือโผล่หัวยาวมาเลย3 กำมือหัวโผล่อย่างเงี้ยกับผมทำให้อีกคนนึงตาเหลือกอะแล้วก็แบบกรีดร้องอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่า proof โดย action ที่บอกอำนาจที่มันส่งต่อคนที่รับชมเนี่ย มันคนละ feeling ที่บอกถูกไหมอันนี้ผมอธิบายถูกไหม มันก็ใช่นะมันก็ใช่ คือผมกำลังจะยกตัวอย่างแต่ผมคิดว่าตัวอย่างของพี่บิ๊กก็น่าจะชัดเจนแหละ น่าจะดีกว่าแล้วพี่บวงยกตัวอย่างของพี่บวงเขาได้เผื่อมันจะอีก คือผมมันทำให้ผมนึกถึงฉากหนึ่งในหนังเรื่องแบทแมนน่ะพี่บิ๊ก เป็นยังไง ไอ้ภาคไหนนะที่มันมีเบนอยู่ด้วยอะน่าจะภาค3ไหมที่มีเบนมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่มันมีคนหนึ่งอยู่กับเบนและคนนั้นมันก็เหมือนไม่พอใจเบนแล้วก็บอกว่าแบบมึงไปทำอย่างนั้นอย่างนี้และไอ้เบนมันก็เอามือไปวางตรงไหล่พี่บิ๊กจำได้ปะแล้วมันก็ถามว่ามึงรู้สึกว่ามึงมีอำนาจเหนือกูเหรอ อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวใช่ภาค3เหรอไม่ใช่ภาค1เหรอ ใช่ไหมเบนภาคหนึ่งสแกร์โครภาค2โจ๊กเกอร์ภาค3เบนภาคเบสอันนั้นน่าจะเห็นชัดเลย อ่า ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะความสัมพันธ์มันคือไออีกคนนึงอ่ะมันเหมือนมันจ้างเบนเพื่อมาแบบปล้นหรือทำอะไรสักอย่างใช่ปะแต่เบนมันเดินมาแบบเอามือแตะไหล่แล้วแบบมึงมั่นใจเหรอว่ามึงมีอำนาจเหนือกู ก็คือบางครั้งมัน win การก through ระทำมัน action อยู่เหนือคำพูด win through action มีพลังมากกว่า ข้อที่10ครับ infection avoid the unhappy and unlucky พี่วง อืม แปลว่าอะไรวะ เขาบอกว่า infection ก็คือเรื่องพวกนี้มันส่งต่อกันได้ เพราะฉะนั้นน่ะคุณควรหลีกเลี่ยงคนที่เป็นคนท็อกซิกมีทัศนคติแง่ลบวันๆเอาแต่คิดถึงเรื่องไม่เป็นสุขหรือคนที่ซวย คนที่ negative หรือคนที่ซวยให้อยู่ห่างๆคนพวกนี้ไว้ ใช่ คนที่ซวยด้วย ยิ่งซวยเลยทีนี้ เป็นคำแนะนำที่ดีไหม เป็นคำแนะนำที่ดีนะ ทำไมเราควรจะหลีกหนีจากคนที่ไม่มีความสุขคนที่เศร้าหมองแล้วสังคมใครมันจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ก็ อันนี้มันทำให้นึกถึงโจ๊กอันนึงเลยนะ ของหลุยส์ซีเค อันไหน มันมีมุกหนึ่งของหลุยส์ซีเคที่หลุยส์ซีเคเคยบอกว่าแบบ คุณรู้ไหมว่าบนโลกเนี่ยแม่งมีคนที่น่าเกลียดเชี่ยๆเลย จนถึงขนาดว่าชีวิตเนี่ย ไม่มีใครเคยจับจิ๋มเขาเลย แล้วทุกคนแม่งก็โหเอ้ยชี่มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะหลุยส์ซีเคก็เลยบอกว่าถ้าคุณใจดีพรุ่งนี้คุณก็ลองไปหาคนพวกนี้แล้วก็ไปเย็ดเขาสิ ทุกคนแม่งเงียบหมดเลยก็คือมันฟังดูเหมือนมันจะโหดร้ายนะแต่ว่าพอจะถามว่ามีใครจะช่วยเหลือคนที่แบบว่าไม่มีความสุขหรือเปล่า ไม่มีใคร ทุกคนก็เงียบหมดข้อ10นะฮะ infection แต่ผมว่าที่น่าสนใจกว่านั้นคือหลีกเลี่ยงคนที่ซวยนะ ทำไม คือบางครั้งเนี่ย เรื่องของความสุขมันอาจจะปรับ mindset กันได้ไง แต่ว่าคนที่ซวย แม่งก็ยิ่งซวยปะก็คือไอ้เชี่ยกูซวยอยู่แล้ว แล้วมึงก็ไม่อยากจะมายุ่งกับกูก็ยิ่งซวยหนักเลย ไม่ประเด็นคือในความเป็นจริงอ่ะมึงกำหนดยังไงว่าคนนี้เป็นคนซวยวะคือคนเรามันก็มีดวงซวยกันหมดบางทีมันก็มีแบบมีแซดบ้างอ่ะแล้วมึงจะเลิกคบไปเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่า จังหวะเนี่ยมันซวยแล้วอีกพักหนึ่งแม่งถูกลอตเตอรี่รัวๆเลยก็คือมึงวัดคนซวยไม่ซวยยังไงมันไม่ได้มันไปใช้ยังไง เรื่องนี้มันมีการศึกษาจริงจังเลย ยังไง เป็นวิทยาศาสตร์แล้วเขาสรุปออกมาแล้วว่า คนซวยแม่งก็ซวยจริงๆ คนเกิดมาดวงดีแม่งก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเยอะกว่าคนดวงซวยเยอะมากจริง โอ้ ๆ ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยคือ คนที่เกิดเดือนมกรามีโอกาสเป็นแชมป์ฮอกกี้มากกว่าคนที่เกิดเดือนอื่น เป็นสถิ ๆ แล้ว ติ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ยัง ใช่ ไง มันเป็นสถิติ เพราะอะไร ตอนแรกมึงก็นึกว่าแบบเฮ้ยเชื่อแค่เรื่องดวงเนี่ยแม่งจะมีโอกาสส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าพอนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าคนที่เขาศึกษาเรื่องพวกเนี้ยเขาไปดูต้นตอของมันจริงๆ ปรากฏว่าเขาเจอเหตุและผลว่าทำไม เดี๋ยวพี่บวงโรบอทพี่บวง โอ้ พี่บวง โอ้ พี่บวงพี่บวงเป็นบ้าไปแล้ว พี่บวงหลอน พี่บวงเป็นบ้าไปแล้ว พี่บวงเชี่ยพี่บวง
กลายเป็น AI ไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไมมันถึงเละเทะอย่างงี้วะ What the fuck มากลับมายังพี่ ก บิ๊ ลั ก บมากลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเค เล่ามา ไอ้เช่นตะกี้ผมพูดถึงไหนนะ ลื พูด ม ถึง เล นัก ย กีฬา เชี่ย ฮอกกี้ นักกีฬาฮอกกี้ทำไมถึงคนเกิดเดือนมกราถึงเล่นเก่งกว่าคนอื่น คือผมต้องเกริ่นก่อน นักกีฬาฮอกกี้เนี่ย มันก็ต้องอยู่ในประเทศที่ฮอกกี้มันฮิตใช่ปะ หนาว ซึ่งก็คือที่แคนาดา อ่า เขาไปศึกษาที่แคนาดาว่าเฮ้ยเชี่ยทำไมคนเกิดเดือนมกราแม่งถึงมีโอกาสเป็นแชมป์มากกว่าคนอื่นวะ เพราะ ทำไมมันถึงมีโอกาสเป็นโปรมากกว่าคนอื่น เขาไปค้นพบว่า อ๋อ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆ เวลาเขาคัดนักกีฬา รุ่นแบบเยาวชน รุ่นจูเนียร์อะไรเงี้ย เขาจะตัดฤดูกาลเนี่ยคือ เด็กที่อายุแบบเหมือนเหลื่อมกันอะเดือนที่ตัดแม่งคือเดือนกุมภาเว้ย อืม มันหมายความว่าเด็กที่เกิดเดือนมกราแม่งก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในรุ่นจูเนียร์มากกว่าเด็กที่เกิดเดือนกุมภาเลยนึกออกปะ คือมันเป็นตัวเก่งสุดมันแก่สุดในทุกๆรุ่น พี่บงกูอีกอะกลายเป็น AI อีกอะพี่บงเจเป็กพี่บงเจเป็กขยันพูดด้วยไอ้เหี้ยเด็ดพังขยันพูด เขายัง ใกล้ละ กลับ เชี่ย มา อะไร แล้ว เชี่ยอะไรเนี่ย กลับมาแล้วใช่ไหม สรุปคือ เพราะว่าเขาแก่ที่สุดในรุ่น เขาโตสุด ใช่ ก็เลย มันเลยเป็นจุดเหลื่อมก็คือเขาอะจะได้ไปเล่นเร็วกว่าคนอื่น1 ปีทั้งที่อาจจะเกิดในปีเดียวกัน แล้วพอเป็นแบบนั้นอะมันเป็น snowball effect อ๋อ เพราะว่ากีฬาในระดับโปรเนี่ย มันยิ่งต้องแข่งขันกันตั้งแต่เด็ก มึงนึกว่าเด็กป .2 เหมือนกัน คนหนึ่งได้เข้าไปเล่น อีกคนหนึ่งไม่ได้เข้าไปเล่น1 ปีผ่านไป เขาเป็นเด็กป .3 เหมือนกัน เด็กป .3 ที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว1 ปีกับเด็กป .3 ที่ไม่มีประสบการณ์เลย มันเทียบกันไม่ติดเลย มันก็จะทำให้เด็กป .3 ที่มีประสบการณ์ดูแลโค้ชเห็นขณะที่ประสบการณ์ก็แบบคนหนึ่งฝั่งนี้โอ้ได้ห้องสะดวกแล้วก็จะให้เดือนว่าแต่ฟากไหมได้ข้อสรุปไหมตะกี้ ได้ข้อสรุปแล้ว เออ กับเรื่องของดวงที่มึงเลือกไม่ได้ แต่ว่ามันมีเหตุผลในคำอธิบายว่าบางทีนี่ไม่ใช่สิ่งที่มึงเลือก แต่ว่ามันมีผลต่อชีวิตมึง แล้วมึงก็ต้อง ใช่ ใช้เรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้เซนส์ใช้การสังเกตแล้วก็เรื่องแบบนี้มันก็วัดชัดเจนไม่ได้มันเป็นความรู้สึกพี่บอกว่าไอ้เชี่ยคนนี้มันเป็นคนดวงดีจังหวะมันดีมันซวยอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม ใช่ พี่บอกว่าผมเป็นคน แต่ ดวง สุดท้ายเนี่ย ผมเป็นคนดวงดีไหมนะพี่บอก ผมว่าเราดวงดีทั้งคู่นะ พี่บอกว่าเราดำรักเหรอมีดำรักเหรอ ข้อที่11ครับพี่บ่วง ครับผม learn to keep people dependent on you โอ้โหอันนี้ก็ฟังดูเลวไอ้เหี้ย อืม เลวไหมอันนี้ แปลเป็นไทยหน่อยแปลเป็นไทยให้กับคนที่แปลไทยไม่ได้ รู้จักเก็บคนที่พึ่งคุณเอาไว้ บางทีมันเร็วเหรอ มันเป็นเรื่องดีนะ
มันแปลอย่างนั้นเหรอพี่บวงแปลว่างั้นนะ มันอาจจะแปลให้เร็วก็ได้หรือแปลให้ดีก็ได้ มันเหมือนแบบ เรียนรู้ที่จะเก็บยีโกเอาไว้อะเพราะยีโกเขาต้องพึ่งมึงอะ แล้วมันจะเก็บกี่ ทั้ง โก นั้นจ ไว้ ริงๆมึ ทำ ง หาอะไรวะ people who dependent on you คนที่ต้องพึ่งมึงมันหมายความว่าเขาต้องมาใช้ทรัพยากรมึงปะ ที่ผมแปลคือ คุณต้องรู้จักวิธีการที่ทำให้คนน่ะ มันพึ่งพามึง อยู่เสมอ หมายความว่า อ๋อ มึงเข้าใจไหมต่างกับที่มึงอธิบายนะ เออ เข้าใจมันน่าจะแปลแบบมึงมากกว่า แบบกูเนี่ยจะฟังดูเรียวและเลวกว่าเล็กน้อย กว่าที่พี่บวง ถ้าเกิดว่าไอ้แบบเนี้ยถ้ามึงแปลให้ดีก็คือ รู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นปะมันก็คือ คนต้องมาหวังพึ่งมึงอะ อ่ะถ้าเกิดว่าพูด มึง ให้ ต้อ มัน งทำตัวมีประโยชน์ พูดให้ดูดี พูดแบบว่ามีศิลปะคือพูดแบบพี่บวง แต่ว่าไอ้คำอธิบายมันเนี่ยมันจะพูดในเชิงอำนาจ มันก็คือบอกว่าพี่บวงกูโรบ่อยเงี้ยคุยไม่จบอ่ะวันนี้ผมบอกเลยโหขางยาวด้วย ยังไงพี่บวง มึงจะไม่กลับมาเลยเหรอ ฮะ ฮะ มาแล้ว learn to keep people dependent on you พี่บวงเร็วไหมแปลแบบผมอะถูกต้องกว่านะ ก็คือ คุณต้องมีวิธีการทำไงให้คนอะมันพึ่งพามึงอยู่เสมอก็คือทำให้คนอื่นอ่อนแอ ถ้าเกิดว่ามองในมุมร้ายแปลแบบดูแบบแย่ๆก็ ก็ คือ ได้ ว่ามันขึ้นอยู่กับวิธีการเนี่ย ทำให้มันจน มันก็ต้องมาหวังพึ่งมึง ก็คือ ใช่ไหมล่ะ มึงจะใช้ให้มัน มัน เป็น มัน ดีก็ได้ใช้ให้มันแย่ก็ได้เรื่องนี้ ใช่ ขอบคุณหน่อยนะพี่บวง ขอบคุณคุณภาคภูมินะครับ ผมยังยืนยันคำเดิมว่าพี่บ่วงเป็น AI ฮากว่า ใช่เหรอน้อง อันนี้เนี่ย พูดจริง เอาอีกแล้วพี่บวงแม่งไปอ่ะบทสมุนไพรแม่ง พี่บวงไม่มาผมบทดอกไม้ผมบอกเลย นะพี่บวง ผมจะสรุปข้อ11แล้วเราจะได้ไปต่อเดี๋ยวมันจะไม่จบอ่ะพี่บวง เยอะเกิน ก็คือ การที่คุณจะทำให้คนอื่นเนี่ย พึ่งพาคุณเนี่ย มันก็มีเรื่องของ inner moral ส่วนหนึ่งนะ ว่าคุณจะทำในมุมที่ดีหรือ คุณจะเป็นคนชั่วช้าสามานซึ่งมันก็คนละเรื่องกับเกมอำนาจ เกมของอำนาจมันไม่ได้สนจริยธรรมอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของคุณว่าคุณจะเอาเข้ามา adapt ใช้หรือเปล่านะฮะ แต่เป็นเทคนิคหนึ่งที่ดีในเรื่องของเกมอำนาจ 12 ครับ use selective honesty and generosity to disarm your victim แปลยากไหมพี่บอลนี้ บางครั้งเนี่ย รู้จักใช้ความจริงใจ หรือว่าความใจดี ก็อาจจะทำให้ศัตรูของคุณเนี่ย ใจอ่อนได้บ้าง แล้วเขาก็จะมีช่องโหว่ให้คุณโจมตีได้ เห็นด้วยไหม ก็เรียกว่าเป็นแท็กติกหนึ่งที่ใช้ได้ คำอธิบายของเขาสิ เขาบอกว่า ใช้ความซื่อสัตย์และความใจกว้างอย่างมีชั้นเชิง เพื่อให้เหยื่อตายใจ การแสดงความซื่อสัตย์จริงใจและความใจกว้างแก่พวกเขาเหล่านั้น จะผ่อนคลายและเชื่อใจคุณมากขึ้น แม้กระทั่งคนที่เป็นศัตรูของคุณเองก็เริ่มเปิดใจกับคุณทำให้คุณสามารถลวงและควบคุมคนเหล่านั้นได้ตามใจหวังเฮ้ยเชี่ยอันนี้เทคนิคพี่ต้าปะเนี่ยเป็นโรบอทอีกแล้วคุยรู้เรื่องนะ
พี่บวงฮัลโหลฮัลโหลไอ้ปัญหาอย่างนี้มันต้องทำยังไงวะเนี่ยฮะเน็ตผมดีนะเน็ตผมไม่มีปัญหา เน็ตผมก็ดีพี่บิ๊ก จริงเหรอ มันต้องใครสักคนน่ะ หรือว่ามันคือเน็ตผมวะ เน็ตพี่บวงดิวะ แต่ปกติผมไม่มีปัญหานะถ้าตีมันอื่นเนี่ย หรือว่าคนดูเยอะไม่เกี่ยวนะ ไม่น่าเกี่ยวนะ ความซื่อสัตย์ใช้เป็นอาวุธในการกล่อมเกลาและทำให้ศัตรูหรือเหยื่อของเรามันอ่อนปวกเปียกพี่บวงเป็นเทคนิคของพี่ต้าที่ใช้ในการทำให้คู่ต่อสู้สงสารเขาประมาณว่าแบบนายฟ้องเราทำไมอ่ะประมาณเนี้ยพี่บวง อันนี้ได้ไหมใกล้เคียงไหมถือว่าเป็นเกมอำนาจไหมไม่เกี่ยวนะ อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่ผมลืมพูดไปตอนพูดถึงเรื่องพี่ตาพี่ยัด ทำไม ก็ไอประโยคนายฟ้องเราทำไมเนี่ย คือประโยคนายฟ้องเราทำไมเนี่ยเขาต้องการจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะผิดถูกด้านกฎหมาย แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อืม ถูกไหมก็คือแบบ อ่า บางครั้งอะกฎหมายมันไม่ใช่เป็นตัวตัดสินนะเรายังเป็นเพื่อนกันอะต่อให้แบบมันละเมิดกฎหมายเราก็คุยกันได้หรือเปล่า ตอนที่เขาเสียเปรียบเขาใช้ความเป็นเพื่อนถูกปะตอนที่เขาได้เปรียบที่พี่หนุ่มถามพี่ยัดในรายการว่าแบบอ้าวบริษัทเฟสเฟ่พี่ต้าถือหุ้น90%ไม่ใช่เหรอแต่พี่ยัดบอกว่าอ้าวถือหุ้น90%แต่ว่าความเป็นเพื่อนอยู่ตรงไหนล่ะก็คุยกันแบบเพื่อนอะพี่ต้าไม่เห็นพูดอะไรโต้ตอบเลย อื้อหือ ตอนกฎหมายไม่เข้าทางก็ใช้ความเป็นเพื่อน ตอนกฎหมายเข้าทางก็บอกว่าเอ้าก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย โอ้โหพี่บวงมันเจอช่องโหว่ มันก็เป็นคำถามที่มันน่าถามนะ ผมว่า อืม เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะพี่บวงเทคนิคอ้าวเชี่ยกลายเป็นแม่งเอ้ย โอ้โหเอ๊ะมาพูด ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเราไปทำคลิปแยกเราค่อยๆตัด แล้วก็ตัดเอาตอนที่มันไม่เพราะเวลาคุณดูคลิปสรุปของไอ้48 laws of power เนี่ย มันจะไม่กระตุกแบบนี้ร้ายกระตุกช่างแม่งไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคในการตัด เดี๋ยวมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ดูสมูทมากไม่ต้องเป็นซีเรียสฮะชิวๆสบายๆพี่บวงจบข้อ12คือความซื่อสัตย์ความจริงใจใช้ได้นะ ในการเพิ่มพูนอำนาจในจังหวะขับขัน ทำให้เหยื่อตายใจ ทำให้อย่าตายใจ ข้อ13ครับ when asking for help appeal to people's self-interest never to their mercy or gratitude โอ้โหแปลยากเหมือนกันนี่ซับซ้อนแล้ววะพี่บงแปลได้ไหม ถ้าแบบเป็นไทยก็คือ ถ้าจะไปขอให้ใครช่วยอ่ะอย่าไปขอร้องเขาอย่าไปขอความเห็นใจจากเขาไปหาอะไรแลกเปลี่ยน โอ้โหอันนี้เป็นคำแนะนำที่ powerful มากพี่บวง อืม พี่บวงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือยังไงจะเติมเรื่องของอำนาจเกี่ยวไหม ผมว่ามันก็ อันนี้มันจะเชื่อมกับข้อ11หรือข้อ10ปะไอ้ข้อที่ว่าทำตัวให้ตัวเองมีประโยชน์อยู่ตลอดให้คนอื่นต้องมาพึ่งเราอ่ะ ข้อ11คือมันเป็นการหาเลเวลเลทไงมันก็เหมือนแต่ละข้อมันจะเชื่อมกันคือเราต้องทำตัวแบบ เราต้องมีไพ่อยู่ในมือบ้าง ไม่ใช่ว่าเราไม่มีไพ่อยู่ในมือไปต่อรองกับคนอื่นเลยใช่ไหมต้องแบบรู้จักมีอะไรไปต่อรองเวลาขอความช่วยเหลือจากใคร เป็นคำแนะนำที่ดีนะฮะ ข้อ14ครับ pose as a friend work as a spy โอ้โหต้องขนาดนี้เลยพี่บุคคลเราฮะ ทำตัวเป็นนกสองหัว ทำตัวเป็นเหมือนเพื่อน แต่ว่าหลังฉากเนี่ย มึงคือนักสืบ แทงยับ เขาเรียกว่า poker face เหรอหรือยังไง อืม poker face ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมแห่งอำนาจ อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ไหมพี่บวง มันคือประมาณนั้น อืม หน้าฉากก็แบบหนึ่ง แต่ว่าเราซ่อนอะไรอยู่คนไม่รู้ อืม ข้อ15ครับ crush your enemy totally โอ้ อันนี้เรียกว่า ตีงูต้องตีให้ตาย จริงเหรอ แล้วกับคำที่บอกว่า เฮ้ย คนเราอะแบบ
ไม่ต้องซ้ำจนเขาแบบเละขนาดนั้นก็ได้ก็ต้องให้โอกาสเขาแบบลุกขึ้นมาทำมาหากิน มันหรือว่าเป็นคนละเรื่องกับเกมอำนาจไงไอเรื่องของจริยธรรมอะไรอย่างงี้พี่บุ๋มว่าไง พี่บิ๊กว่าทักษิณเป็นไง อีเชี่ยก็มันก็ไม่ใช่คนที่ดีอะที่มันทำกันขนาดนั้นน่ะกูพูดตรงมันก็เลย อ้าวก็ มันก็เกม เกม อำนา อำ จ นาจ อะ ส่วนใหญ่มันก็เล่นกันระดับบนๆไงใช่ปะล่ะระดับล่างๆมันไม่ค่อยเล่นเกมหรอกคำถามของผมก็คือพี่บวง อืม crush your enemy totally มันจะเอามาใช้กับคนสเกลเล็กของกับอย่างเรายังไง มันมีประโยชน์กับเราไหมเกมอำ มี นาจ ประโยชน์นะ เอาใช้ไง คือผมคิดว่าอันเนี้ยมันไปเชื่อมกับ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร อันนั้นน่ะ มันคือคุณก็ต้องรู้จักใช้ศัตรูใช่ปะ อืม มันหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณคำนวณแล้วอ่ะ คุณไม่สามารถกำจัดคู่แข่งคนนี้ออกไปได้เลย ยังไงเขาก็ต้องอยู่ในกระดานคุณ ยังไงเขายังมีหมากที่คุณต้องเล่นกับเขาอ่ะ ก็คือคุณต้องเรียนรู้เขาก่อน คุณต้องรู้จักใช้เขาให้เป็นประโยชน์ใช่ปะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีอำนาจเหนือเขาแบบมากๆแล้วคุณสามารถโอเวอร์พาวเวอร์แล้วเขี่ยเขาทิ้งออกไปจากกระดานของเกมที่คุณเล่นได้อ่ะ คุณก็ต้องชิงจังหวะ ผมว่าอันนี้มันพอมันเชื่อมกันมันคือเรื่องของจังหวะเรื่องของไทมิ่งและเรื่องของการคำนวณแล้วว่าโอเค ตอนนี้เรายังสู้คนนี้พอไหวอยู่ แต่ว่าไม่สามารถทำลายเขาได้ทั้งหมด ก็อย่าเพิ่งทำลาย เพราะว่าจังหวะที่เราจะไปทำลายศัตรูเนี่ย ปกติแล้วเราต้องใช้ทรัพยากรเยอะมาก แล้วบางครั้งมันจะทำให้เราก็ตกอยู่ในสถานะที่คนอื่นก็มาแดกเราได้อีกทีเหมือนกัน ถ้าเป็นการเล่นเกมทั่วไปมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะต้องเป็นเรื่องของการคำนวณนะข้อเนี้ยผมว่า crush your enemy totally ใช้ยากนะ บางที อืม ต้องประเมินสถานการณ์ด้วย ข้อ ใช่ 16 use absence to increase respect and honor อันนี้ผมเห็นด้วย แปลเป็นไทยคืออะไรพี่บง คำว่า absent มันจะแปลเป็นไทยยังไงดีวะ การหายตัวไปการไม่มีอยู่ การที่เราไม่อยู่ นี่คือค อืม ำอธิบาย เราต้องรู้จักว่าทำยังไงว่าตอนที่เราหายตัวไปแล้วคนอื่นจะเพิ่มความเคารพยำเกรงเรา แล้วก็ให้เกียรติเรามากขึ้น ถ้าผมแปลผมจะแปลข้อ 16 ว่า การที่เราไม่เป็นเหมือนของตาย การที่เราไม่เป็นตัวที่เขาสามารถเรียกเมื่อไหร่ก็ได้ เราควบคุมตัวเราเอง การที่เราไม่อยู่เมื่อเขาต้องการเนี่ย มันจะเพิ่มความเคารพความคิดถึงและการให้เกียรติ อันนี้คือคำอธิบายของข้อ 16 ซึ่งผมมีใช้บ้างแล้วก็มีหลายคนที่เขียนหนังสือจิตวิทยาพูดถึง the power of loneliness การอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวได้ การเป็นเพื่อนกับตัวเองการ enjoy อะไรพวกนี้ผมว่าในเชิงของปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องของตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บางทีบางคนอาจจะนึกว่าคุณอยากจะสร้างอำนาจโดยการเป็นเพื่อนคุณเฟรนลี่หมด แต่ในบางครั้งที่มันเป็นเรื่องของเกมอำนาจจริงๆการที่มึงไม่โชว์ตัว มันก็เป็นแมสเซจอะไรบางอย่างนึกภาพออกไหมพี่บวงเพราะว่านี้ใช้ได้ในหลายอย่างเลยอย่างที่พี่บิ๊กบอกก็คือใช้ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย บางครั้งเนี่ย มันเป็นวิธีการที่คุณจะรู้ว่าคุณมีมูลค่ากับใครบ้าง เพราะถ้าคุณหายไปจากชีวิตใครแล้วเขาไม่ได้สนใจคุณเลย มันก็ชัดเจนว่าคุณไม่มีมูลค่ากับเขา แต่ถ้าคุณหายไปแล้วมันทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจว่าแบบเฮ้ยหายไปไหนเขาอยากเจอคุณอย่างเงี้ย มันก็ชัดเจนว่าเฮ้ยเขามีความสนใจในตัวคุณนะเหมือนแบบ ผมว่าทุกคนมันก็ต้องมีโมเมนต์ที่แบบว่าหลงรักใครสักคนแล้วแบบพอไม่ได้เจอมันรู้สึกแบบเชี่ยอยากเจออยากอยู่ใกล้อยากคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันแบบเดียวกัน แต่ต้องระวังนะ บางทีการที่มึงหายไปแบบไร้เหตุผลหรืองี่เง่าเนี่ยแทนที่มันจะเพิ่ม respect ในตัวมึงอะแต่มันอาจจะเพิ่มความหงุดหงิดใจให้กับคนรอบข้างก็ได้นะเพราะฉะนั้นการใช้ absent นี่ต้องระมัดระวังนิดนึง
ว่ามันจะเพิ่ม อืม power หรือทำให้มึงสูญเสียความสัมพันธ์รอบตัว ก็ต้องใช้ให้มันมีเหตุมีผลนะฮะ อืม ข้อ 17 พี่บวง keep others in suspended terror cultivate an air of unpredictability แปลว่าอะไร โอ้โห ยากเลย ต้องทำให้คนอื่นรู้สึกระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เราต้องสร้างสถานการณ์ความไม่มั่นคง ความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา นี่มันคือเทคนิคของโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า ผมว่าก็น่าสนใจนะ เพราะว่าพอคนอื่นรู้สึกว่าสถานการณ์มันจะพลิกไปพลิกมาได้ตลอด เขาก็จะมีความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอึดอัด มันก็อาจจะส่งผลต่ออะไรหลายๆอย่าง การตัดสินใจของเขาการกระทำของเขา เดี๋ยวเราดูคำอธิบายเพิ่มเติมสิทำให้คนอื่นต้องกังวลโดยสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ สิ่งใดก็ตามที่คาดเดาไม่ได้นั้นจะรับมือจัดการได้ยาก ถ้าคนอื่นไม่รู้เลยว่าคุณคิดหรือจะทำอะไร พวกเขาก็ยิ่งกังวลมากขึ้นเท่านั้น กลยุทธ์นี้ช่วยให้คุณสร้างความกังวลให้กับผู้อื่น และสร้างอำนาจให้คุณได้เป็นอย่างดีชี้ผมว่าโดนัลด์ทรัมป์น่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ว่ะ ชัดเจนว่าอันนี้กลยุทธ์โดนัลด์ทรัมป์ ข้อ 18 พี่บวง do not build fortress to protect yourself isolation is dangerous what แปลว่า เขาบอกว่า อย่าสร้างป้อมปราการเพื่อปกป้องตัวเอง บางครั้งเนี่ย การที่เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็เป็นอันตราย แปลว่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือ พอมึงสร้างป้อมปราการมันก็เป็นจุดสนใจปะบางครั้งการที่มึงแบบว่าเนียนๆอยู่ท่ามกลางผู้คน มันก็อาจจะทำให้มึงเป็นเป้าหมายได้ยากกว่าเดิมไหม ผมกลับตีความว่า การที่คุณแบบว่ามีกำแพงกับทุกคนมากเกินไปเนี่ย มันไม่เป็นผลดีกับตัวมึงเอง เพราะว่าการที่มึงโดดเดี่ยวหรือมึงไม่มีพรรคพวกเนี่ย เป็นสิ่งที่อันตรายในเกมอำนาจ กลับมายัง ผมแปลถูกไหม คิดว่านะ เห็นด้วยไหมสำหรับคนที่ไม่เชื่อใจใครแบบพี่บวง isolation is dangerous การที่มึงแยกออกจาก อ ค ยู่ น อย่างโด อื่น ดเดี่ยว มันเป็น บางครั้งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันย้อนกลับมาเล่นงานคุณได้ พี่บวงคิดว่า isolation is dangerous ไหมในมุมของคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจผู้อื่นในแบบพี่บวง ผมว่าไม่นะ ไม่เห็นด้วย พี่บวงไม่เห็นด้วยกับข้อ 18 แต่ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของการเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามปะบางครั้งการที่แบบว่าไม่สูงสิงกับคนอื่น ไม่ทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมของคุณทำมันก็ทำให้คุณแบบเป็น เป็น หมือ แกะดำเป็นเป้าสนใจอะไรประมาณนี้เหรอ ก็อีกมุมหนึ่งนะ แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเกมอำนาจยังไงผมก็ไม่ค่อยแน่ใจในมุมนั้น อันนั้นเป็นเหมือนการระวังตัวการเข้าสังคมมากกว่า แต่ผมกำลังจะมองเหมือนตอนแรกที่ผมแปลก็คือว่า การที่เราระมัดระวังมากเกินไปเนี่ย แล้วเราไม่มีพันธมิตรเนี่ย อาจจะให้เกมอำนาจเราอ่อนแอเพราะว่าเราตัวคนเดียวไงผมก็แปลแบบตรงๆนั้นเลย ข้อ 19 ครับ know who you are dealing with do not offend the wrong person โอ้โหอันนี้แปลง่ายเลย คือประเมินให้ออกว่าตอนนี้มึงกำลังเล่นกับใครอยู่ ถ้าเกิดว่ามึงไปเล่นกับผิดคนเนี่ย ก็เรียกว่ามึงอ่านกระดานอำนาจไม่ออกก็คือประเมินพลังไม่ได้ว่ามึงไปบุกกับใครประมาณนี้พี่บวง ต้องรู้จักประเมินตน รู้จักประมาณตนเป็นคำอธิบายที่ดี อันนี้น่าจะเห็นด้วยกันหมดไม่มีใครปฏิเสธ ข้อที่ 20 ก็ ดุล มันก็ไปเชื่อมกับข้อหนึ่งไหมอย่ายกตนข่มท่าน ข้อหนึ่งที่ว่าแบบ don't outshine the master never outshine the master ข้อ 20 ข้อ 20 do not commit to anyone โห
อันนี้มาแนวความคิดแบบชายแท้นะ แบบ ท Red Pill Community ำยังไงวะ อย่าลงหลักปักฐานกับใคร เฮ้ยคำแปลมันเป็นอย่างนั้นเหรอ อ้าว do not commit to anyone ไหมอะ อย่าผูกมัดตนเองกับใคร อาจจะ อ้าว ไม่ฉลาดนักถ้าคุณได้เลือกฝ่ายไปแล้ว อย่าได้ผูกมัดกับฝ่ายใด หรือเหตุผลใดนอกจากตนเอง การที่คุณเป็นอิสระไม่ขึ้นกับใครจะทำให้คุณเป็นที่ต้องการของทุกฝ่ายทำให้คนอื่นต่อสู้กันเอง แล้วคนพวกนั้นเขาจะมาหาคุณ ใช่เหรอวะ ใช่ไหม ผมบอกว่าผมอยู่ตรงกลางไม่ฟังพี่ต้าพี่ยัด รอฟังทั้งคู่โดนด่านะ แสดงว่าพี่บวงไม่เห็นด้วยกับ do not commit to anyone อะพี่บวงคิดว่าการที่เรา position ตัวเองไม่เข้าข้างฝ่ายไหนแบบ100%เต็มประตูเนี่ย เป็นออปชันที่ควรหรือไม่ควรทำ แต่ถ้าเป็นเกมอำนาจผมว่าควรทำ เพราะ มันก็จะไปเข้าข่ายว่าต้องทำตัวเป็นนกสองหัวไง คุณไม่คอมมิตกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเข้าหาได้ มันก็คุณก็คือคุณได้รับข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย ส่วนใหญ่เกมอำนาจมันวัดกันที่ข้อมูลไหม ผมก็ไม่เคยใช้เซียนเกมอำนาจนะผมไม่รู้มันวัดกันที่อะไรอ่ะวัดกันที่ข้อมูลเหรอ ไม่ได้วัดกันที่พ ผม ลัง ว่า เหร ข้อ อ มูลมันก็เป็นอย่างหนึ่ง ข้อมูลมันเป็นสิ่งสำคัญที่มันทำลายกฎหลาย ๆ ข้อในนี้ได้นะ อย่างข้อที่ว่าคุณต้องรักษาภาพลักษณ์ของคุณเอาไว้ที่ข้อมูลไงว่าคือข้อมูล What เฮ้ยเชี่ยมันอะไรเนี่ยไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เหตุการณ์ เราทำอะไรได้วะเนี่ยกับอินเทอร์เน็ตตรงนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตผมก็สีเขียวเต็มนะ เชื่อหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆอ่ะบางทีมันก็มีบ้าง ที่มันจะบักๆอย่างเงี้ยนะรอแป๊บนึงนะฮะรอพี่บวงแป๊บนึงจะบวงร้องเพลงเหรอพี่บวงร้องเพลงไอ้เหี้ยจดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกันจะมีเราจะมีนายรวมทางให้ดีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป นี่ผมทำหน้าที่แทนพี่บวงเนี่ย ผมรู้พี่บวงร้องเพลงนี้อยู่ พี่บวงร้องเพลงแซวพี่ตาพี่ยัด ว่า ยาวเลยเหรอพี่บวงไอ้เชี่ยกลับมาพูดคุยกันก่อน โอ้ย ไม่มาเลยเหรอ เวอร์ไป พี่ชาย พี่ชาย มึงยังได้ยินเสียงกูอยู่ปะเนี่ย พี่บิ๊กรีดูก่อนไหม ของผมปกติเนี่ยผมก็เห็นคุณ ผมก็คุยกับคุณปกติอยู่เนี่ย ปัญหาไม่อยู่ที่ผมปัญหาอยู่ที่พี่บวง จังหวะคนไปขี้เหรอโอ้โหพี่บวงแม่งหลุดออกไปเลยเชี่ยถ้าใช้ Discord ลองเปลี่ยน Legion ของ Channel ดูครับ พี่บวงว่าไง ผมว่ามันมีปัญหาที่ Discord เว้ย จริงเหร เพ อ ราะว่าเน็ตผมก็ปกติเข้าเน็ตได้ปกติ เช็คเน็ตมาแล้ว Discord มีปัญหา แล้วทำไงอ่ะ นานๆทีมันจะเป็นแบบว่า Discord เซิร์ฟเวอร์บางเซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหา แล้วเราต้องทำไงอ่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ Discord แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายมั้งไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
กลับมาฮะ เราอยู่กับบทเรียนแห่งเกมอำนาจพี่บวง อืม do not commit อย่าไปผูกมัดกับฝ่ายใด แต่พี่บวงบอกว่าบางทีก็ต้องเลือกใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ไม่เหมือนกันนะ ใช่ผมว่าหลักๆ ถ้าเลือกฝ่ายแล้วก็คือ ข้อมูลคุณก็ถูกจำกัดอยู่แค่ฝ่ายคุณไง แต่ว่าถ้าคุณไม่เลือกฝ่ายคุณเข้าหาได้ทุกฝ่าย คุณก็จะมีข้อมูลมากกว่าคนอื่น อันนี้ผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วยนะ ข้อ 20 นี่เอาไปใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากนะ แล้วคนก็ไม่ค่อยเห็นประโยชน์ของการที่ไม่จำเป็นต้องรีบเลือกฝ่าย ข้อ 21 พี่บวง play a sucker to catch a sucker seem dumber than your mark แปลยากว่ะ อันนี้เป็นเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะ อะไรวะ play a sucker to catch a sucker seem ไม่รู้ dumber ฮะอันนี้ than your mark ไม่รู้นี่แปลว่าอะไรเลย ถ้าให้ลองนะ ลองเดาคือ ถ้ามึงจะจับคนโง่มึงก็ต้องเล่นเป็นคนโง่ เพื่อที่จะไปจับมัน อย่างนี้เหรอ ใช่ใช่ใช่ เป็นเกมอำนาจไหมทำตัวโง่เพื่อลวงคนโง่ พยายามทำตนเองให้ดูเหมือนต่ำต้อย ไม่มีใครอยากโง่กว่าคนอื่น เทคนิคคือทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองฉลาด ไม่ใช่เท่านั้นยังต้องฉลาดกว่าเราด้วย ทันใดที่เขาคิดว่าตัวเองฉลาดแล้วพวกเขาก็จะไม่สงสัยเลยว่าเรามีแผนร้ายซ่อนอยู่ เรียกว่า หลอกล่อคนโง่ให้มันเหลิงเหรอพี่บวง หรือเป็นยังไง เทคนิคเกมอำนาจนี้เห็นด้วยไหม ไม่รู้ฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าใครในชีวิตผมโง่บ้างอะ อ้าวเมื่อกี้พี่บวงยังบอกเลยว่ามีคนที่มีสิทธิ์เสียงโหวต1 เสียงเท่ากับพี่บวง ไม่หมายถึงเอาคนในชีวิตดิ ที่แบบว่าเรารู้จักอะ อ๋อ เพราะว่าเขาก็อาจจะแกล้งโง่ ให้เราคิดว่าเขาโง่กว่าเราไง อ้าวแสดงว่าเราก็โดนเล่นเหรอพี่บวง ไม่รู้เลย เราตกเป็นเหยื่อนะ เออ ข้อ 22 use the surrender tactic transform weakness into power แปลว่าอะไรพี่บวง บางครั้งเนี่ยคือแกล้งยอมแพ้ทำให้ศัตรูตายใจ แล้วก็หมับเขาให้ พี่บวงเคยใช้เทคนิคนี้ไหม ไม่เคยนะ แล้วพี่บ เท ว ค ง นิคแกล้งยอมแพ้มันต้องใช้ยังไงวะ พี่บวงไม่แนะนำให้ใช้เทคนิคนี้เหรอในเกมอำนาจ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ มันก็เป็นการวางแผนไง ถ้าสมมุติว่าคุณอยากทำให้ศัตรูตายใจเพื่อแบบถล่มเขาให้ราบคาบ โห ใช้คอมโบกับก่อนหน้า crush your enemy totally อ้าวการเป็นวอริเออร์มันไม่ต้องมีเกียรติยศศักดิ์ศรีของการเป็นนักรบเหรอที่จะต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้เหรอพี่บวง อันนี้มันไม่ใช่คู่มือของการเป็นนักรบนี่มันไม่ได้คู่มือของการเป็นคนมีเกียรติมันเป็นคู่มือของการแย่งชิงอำนาจเฉย บางอันมันก็เลยจะดูฟังดูเลวดูชั่วนิดนึงถูกไหม มันก็เป็นกลยุทธ์อะ ข้อ 23 concentrate your forces ก็คืออย่ากระจายอำนาจ ยึดอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง ใช่เหรอ นี่คือคำแปลเหรอ concentrate แปลว่าการ ยึดการรวมตัวไหม สร้างจุดแข็งของตัวเอง ถ้าคุณอยากมีอำนาจคุณต้องเก่งกว่าใคร คุณต้องเลือกสร้างจุดแข็งของตัวเองและฝึกฝนให้เก่งที่สุด อย่าเสียพลังงานและเวลาของคุณไปกับการฝึกมั่นทุกศาสตร์ความรู้ เขาบอกว่าเป็ดไม่มีพื้นที่ในโลกของอำนาจ นี่มันคือโลกของคนที่เป็นเชิงลึก มันใช่เหรอคำว่า concentrate your force ไม่น่าใช่เรื่องของการสร้างจุดแข็งนะ ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ที่ผมอธิบายผมไอ้ที่ผมอ่านอะคำไทยอะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะแปลถูกนะ อันเนี้ย ที่ผมแปลไงในมุมที่ผม concentrate your force แปลเป็นไทยมันเป็นอารมณ์แบบว่า มันต้องรวมอำนาจไว้ที่ตัวเราอย่าแบ่งไปให้คนอื่น หรืออย่ากระจายอำนาจออกไปปะ แต่ว่ามันก็แปลมันคือมันจะแปลให้มันใกล้เคียงกันได้คอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนรวมศูนย์เพ่งเล็ง concentrate your force ก็คือพลังของเราเราก็ต้องใช้พลังของเราประมาณนี้ อะไรที่เป็นพลังของเราถนัดตรงไหน เป็นจุดแข็งก็ใช้พลังตรงนี้ พัฒนาส่วนนั้น อย่าไปทำเรื่องอื่นที่เราไม่ถนัดอย่างเช่น ชีวิตผมเนี่ย ผมไม่ชอบเตะบอลถ้าผมไปเสียเวลาไปเตะบอลกับเพื่อนก็ไม่มีเวลาเอาไปขัดเกลาความสามารถทางด้านอื่นพี่บวงทำอย่างอื่นไม่เก่งเล่นเก่งแต่เกมอย่างเงี้ยถ้าเกิดพี่บวงทำหมดทุกอย่างชีวิตก็ไม่มีเวลาไป concentrate force ไหมประมาณนี้ไหมพี่บวงก็คือไปทางถนัดเราอะไปทางถนัดเราอะอันนี้คือ
หนึ่งในการ acquire power ก็คือคุณต้องไปสุดในอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ยข้อ 24 ครับ play the perfect courtier courtier แปลว่าอะไรวะ courtier แปลว่าอะไรวะ play the perfect courtier คำนี้ไม่รู้คำแปลฮะ เก่งให้ได้แบบขุนนาง โอ้ courtier แปลว่าขุนนางเหรอ ขุนนางในอดีตนั้นเป็นคนที่เก่งหลายด้านทั้งการวางตัว การเอาอกเอาใจ การสร้างภาพ การเจรจาและการวางแผน ความสามารถเหล่านี้ทำให้ผู้อื่นต้องเคารพ ข้อตะกี้ยังบอกอยู่เลยว่ายังไม่ต้องฝึกหลายด้าน โฟกัสด้านเดียว ผมว่า อีกข้อหนึงบอกว่าต้องเก่งหลายด้าน ผมว่ามันเสริมก็ได้พี่บวง ข้อ 23 คือมึงเก่งอะไรมึงเอาตรงนั้นเป็นจุดแข็งจุดเด่นและพัฒนาไป แต่มึงก็ต้องเก่งให้ได้หลายด้านเหมือนกับขุนนางก็คือว่าสกิลอื่นมึงก็ต้องไม่ทิ้งประมาณนี้ถึงจะมีอำนาจไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่ามึงต้องไปทั้งแนวลึกและแนวกว้างอ่ะมันก็บอกแบบเนี้ย ก็คือเอาง่ายๆว่ามึงต้องเก่งกว่าคนอื่นนะ เฉยไม่ต้องมาแยกบทก็ได้มั้งทั้งนั้นอ่ะข้อ 25 recreate yourself อันนี้แปลว่าอะไรพี่บวงเป็นรูปพี่บวงปูป้านะอันนี้แต่ว่ามีปีกแล้วมีพี่บวง ใช่เหรอรูปปูป้าเหรอเนี่ย ไม่ใช่พี่บวงเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ25เขาคืออะไรนะพัฒนาตัวเองเหรอ recreate อย่ายอมรับ Recreate yourself อย่ายอม แปลว่า สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา อย่ายอมรับบทบาทที่สังคมบังคับให้คุณเป็น พัฒนาตนเองให้สามารถมีเอกลักษณ์อื่น บุคคลที่สามารถสร้างความสนใจและไม่น่าเบื่อ เป็นคนที่สร้างภาพพจน์ตนเองดีกว่าที่จะให้คนอื่นสร้างให้ร่วมมือและร่วมกิจกรรมกับสาธารณชน พลังอำนาจของเราก็จะเพิ่มพูนขึ้น ซึ่งคุณลักษณะของเราก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิม แปลยากไหม ก็พอเข้าใจได้นะ เห็นด้วย ส ไหม ร้างบุคลิกภาพสร้างตัวตนขึ้นมา เห็นด้วยนะ ข้อ 26 ครับพี่บวง keep your hands clean ฮะ อย่าลืมไปล้างมือด้วยสบู่มันคงจะไม่ใช่แบบนั้น ข้อนี้ก็คือ น่าจะไปเชื่อมโยงกับการรู้จักใช้คนอื่น ให้เป็นประโยชน์ จะ อย่า ใช้ให้ใครไปทำเรื่องชั่วๆก็ยืมมือคนอื่น มือตัวเองต้องสะอาด มือคุณต้องแปดเปื้อนมันไปเชื่อมกับรักษา reputation ของคุณด้วยนะ ประมาณนี้ ใช่ ใช่ไหมล่ะ มันไม่ควรจะต้องแยกข้อกันนะจริงๆมันรวมกันได้เลย 27 play on people's need to believe to create a cult like following what the fuck คนเรามันมีแบบว่าสิ่งที่ถูกฝังลึกอยู่ในหัวว่า มันต้องเชื่อในอะไรสักอย่าง มันต้องมีที่ยึดเหนี่ยว แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นเล่นกับมันได้ คุณก็จะมีพลังอำนาจ คุณไปใช้ประโยชน์จากมันได้ทำให้เขาเชื่อในตัวคุณ ถ้าเกิดว่าจะให้ผม เขาก็จะ อธิบายข้อนี้นะ ผมก็จะเขียนว่า เล่นกับความเปราะบางของมนุษย์ให้เป็น ผมจะเขียนอันนี้ผมว่ามันครอบคลุมกว่าเพราะว่าความเปราะบางของมนุษย์ไม่ได้มีแค่เรื่องของความกลัว หรือความรู้สึกต้องการการยอมรับหรือปกป้องจาก cult หรือลัทธินะมันยังมีอีกหลากหลายจุดเปราะบางของมนุษย์ ข้อ 28 ครับ enter action with boldness ทำอะไรไม่ต้องมีความกล้าเหรอมีความมั่นใจ อันนี้ถือว่าเป็นกฎของอำนาจเหรอมันก็เป็นเรื่องทั่วไปป่าวพี่บวงมันมีอะไรพิเศษซับ ก็แบบ ซ้อน ก็ถึงถ้ามึงกล้ากลัวมึงแบบยึกยักมันก็จะดูมึงเป็นคนอ่อนแอแล้ว ต้องเป็นคนเด็ดเดี่ยว ทำอะไรต้องใจเด็ดเดี่ยว พี่บวงแนะนำคนทั้งบ้านหน่อยการเป็นคนเด็ดเดี่ยวนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะไอ้เชี่ยสำหรับคนบางคนมันคือเรื่องที่ชีวิตนี้กูคงไม่ได้แตะกับอีกคนบางคนก็คือกูทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่นะพี่บวงแนะนำเรื่อง enter action with boldness หน่อยมันมีเทคนิคอะไรยังไงที่พอแนะนำได้ ผมว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราด้วย ก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงเราก็ต้องฝึกซ้อมก่อน ถ้าเราไม่ซ้อมมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถใช้เพื่อกลบความกลัวในใจความไม่มั่นใจออกไปได้ ข้อ 29 ครับพี่บวง plan all the way to the end ก็วางแผนให้ถึงตลอดรอดฝั่งอย่า
ถ้าเกิดอยากมีอำนาจต้องเป็นคนวางแผน ถ้าผู้ที่แบบว่าสายลุยไปแต่อันดับหน้าอันนี้คุณจะ achieve power ไม่ได้เหรอพี่บงหรือพี่บงคิดว่ามันขึ้นอยู่กับโชคเรื่องนี้ยังไงผมว่าเรียกว่าการสร้างโอกาสให้มากขึ้นมากกว่า ก็มองการไกลมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่วางแผน 30 ครับ make your accomplishment seem effortless อันนี้แปลอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งเขาบอกว่าทำให้ความสำเร็จของคุณมันดูไม่ยากมันดูแบบมันดูง่ายๆอันนี้เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรเป็น optical illusion นะพี่บงเป็น mentally illusion mental illusion คือถ้าสมมุติว่าคุณไปเป่าประกาศไปพูดให้สัมภาษณ์กับคนอื่นว่าแบบกว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้นะ ผมต้องแบบผ่านนู่นผ่านนี่มามากมาย แต่ว่าถ้าคุณบอกว่าแบบก็ผมก็ทำมานิดๆหน่อยๆแล้วมันก็ประสบความสำเร็จมันอาจจะทำให้มุมมองต่อ2คนนี้มันต่างกันพี่บวงกล้องไม่โฟกัส โอ้แต่ว่าเสียงยังอยู่ใช่ไหม เสียงยังอยู่พี่บวงต้องเอามือ เฮ้ยเสียงยังอยู่โอเค พี่บวงเอามือบังกล้องตัวเองหน่อยมาแล้วเบลออีกอะไม่ต้องเอาเข้ามาใกล้มากเดี๋ยวมือพอถอยกลับไปถอยกลับไปเออทำไมมือมึงชัดจังเลยนะหน้ามึงเบลอเอ้ยมาแล้วโอเคเอ่อการที่เราทำเรื่องทั่วไปที่มันเป็นเรื่องยากให้มันดูง่ายมันเป็นภาพที่แสดงถึงพลังอำนาจให้กับผู้คนที่หลากหลายอาทิเช่นเวลามึงเห็นคนเดินมาแล้วก็กระโดดขึ้นไปดังบนแป้นบาสได้อย่างง่ายดายที่ดูเหมือนแบบมันไม่ใช่พลังงานแต่จริงๆแล้วมันผ่านการฝึกฝนมานะแต่วิธีการพรีเซนต์มึงมึงต้องทำให้มันดูง่ายทำให้มันดูแบบชิวๆมันก็จะยิ่งเพิ่มความสั่นไหวอะไรประมาณนี้พี่บวง มายิ่งทำให้คนรู้สึกว่าแบบเชี่ยมึงโหดจังวะแบบนี้อย่างเช่นสมมุติว่าพี่บวงนั่งหันหลังอยู่แล้วอยู่ดีก็มีอะไรมาสะกิดหูพี่บวงปึ๊บแล้วพี่บวงหันมาปุ๊บเนี่ยผมอยู่ในท่าโดนแม่กุญแจล็อกมืออยู่ข้างหลังนี้ไพ่หลังอยู่อันเนี้ย power ไหม power มาไหมพี่บวงอึ้งไหม มัน effortless มันอาจจะเกิดคำถามในหัว แต่มันไม่น่าจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมึงมีอำนาจเหนือกูอะแต่มันอาจจะแบบว่าตะกี้มันเกิดอะไรขึ้น ข้อ31ฮะ control the options get others to play with the cards you deal แปลว่าอะไรพี่บวง ก็คือควบคุมตัวเลือกของฝั่งตรงข้าม พยายามจำกัดตัวเลือกของฝั่งตรงข้ามให้เหลือทางเลือกที่มันเข้าทางคุณอะไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนคุณก็ได้เปรียบ อือฮึแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ อืม ว่าเรื่องทำง่าย ก็คือคุณต้องมีความฉลาดหรือคุณต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าเขาคุณถึงทำอย่างนี้ได้นะเชี่ย ใช่ ไม่ใช่ว่าจะเป็น ต้อง ก มี ฎ ทรั ที่ พยากร เอาไปใช้ทุกคน ข้อ32 play to people's fantasy what มันก็คล้ายๆกับ play to people need ป่ะต้องรู้ ผมขอ จักว่าผู้คนต้องการอะไร อันนี้ก็คือต้องรู้จักว่าทุกคน หรือแต่ละคนมีมุมมองความเชื่อยังไง สร้างความฝันให้ผู้อื่น แล้วเขาจะมอบอำนาจให้คุณกลับมา อืม อันนี้คือ ไอ้ คำอ นี่ ธิ ไง บาย ลิซานอัลกาอีฟอะ เฮ้ ดูน่ะ ใช่ไหม มาเส้น ตอนนี้พระเอกบอกว่า เดี๋ยวจะทำให้ดาวกลับมาเป็นสวรรค์มีน้ำ เชี่ยนี่คือ play with people fantasy เลยอำนาจ แล้วทุกคนมันก็เฮเลย ไม่น่าล่ะ พวกเกจิอาจารย์ถึงหลอกจับหัวนมลูกศิษย์ได้เยอะ ก็เพราะว่านี่แหละ play with people fantasy นะ เป็นไงพี่บวง มันของจริงนะไอ้เหี้ยข้อนี้นี่ใช้กันเยอะนะ อืม ก็เขียวหัวนมหน่อยเดี๋ยวได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ใช่ไหมขออมจูหน่อย เดี๋ยวได้ขึ้นสวรรค์นะ ปลดดูดกรามหน่อยดูดกราม เออโหเนี่ยดูดีกรรมออกมาแบบคุยขาวข้นเลย เหี้ยกราม เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยกรรมเนี่ย กรามหมด โอ้ ตัว ได้ขึ้นสวรรค์นะ The fuck ข้อ33พี่บวง discover each man's thumb screw
อืมทำสกรูเหรอแปลว่าอะไรวะหาจุดอ่อนขหาองแต่ละจุดอ่อนคนให้เจออาและเล่นงานที่ตรงนั้น ทุกคนย่อมมีจุดอ่อน คุณแค่ต้องหามันให้เจอและกดมันเข้าไว้ ก็จะเกิดประโยชน์แก่คุณ ก็เป็นเทคนิคการต่อสู้ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ต้องรู้จุดอ่อนผู้อื่นนะ34 be royal in your own fashion act like a king to be treated like one แปลว่าอะไรพี่บงก็คือทำตัวให้เหมือนคนมีอำนาจคนอื่นก็จะได้ปฏิบัติกับคุณแบบคนมีอำนาจก็แปลอย่างนั้นก็ค่อนข้างตรง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีอำนาจก็ได้ ผมว่าอาจจะเป็นลักษณะของเป็นตัวของตัวเองเป็น best version ของตัวเอง เป็นคนมีเกียรติในแบบของคุณอะถ้าเกิดว่าคุณทำตัวให้มีเกียรติ คนก็จะ treat คุณอย่างมีเกียรติ อันนี้ใช้ได้ไหอัมนนี้มันก็จะได้ยินแนวคิดนี้ในหมู่คนขายตรง คุณอยากเป็นคนประสบความสำเร็จคุณก็ต้องทำตัวให้ประสบความสำเร็จก่อน แล้วคนอื่นเขาก็จะนับถือคุณเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คนขายตรงก็ต้องแบบใส่สูทแต่งตัวเนี้ยบภายนอกต้องดูดีใช่ไหมอ่าเข้าหาคนจะได้แบบรู้สึกแบบเฮ้ยเชี่ยคนนี้แม่งประสบความสำเร็จว่ะแล้วพี่บอกว่ามันเวิร์กในเกมอำนาจจริงไหมหรือว่ามันเหมือนทุกอย่างมันก็ต้องมีจังหวะของมันไหมอืเหมือนแบบมคุณไปทำอย่างนี้กับคนที่มองออกอยู่แล้วเขาก็มองโบคุณไงว่าแบบเฮ้ยชี้นี่ของปลอมเนี่ยว่ะมันแค่เปลือกอะไรเงี้ย อาแต่ว่าถ้าคุณรู้ว่าเอ้ยคนนี้เขาน่าจะใช้กลยุทธ์นี้หลอกได้ก็ใช้กลยุทธ์นี้เขาไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องเปลือกแหละเขาอาจจะหมายถึงการประพฤติตัวหรือการวางตัวการให้คุณค่าอะไรอย่างงี้อืมข้อ35แต่เขียนผิดเป็น25 what the fuck master the art of timing โอ้โฮเดี๋ยวนะเรื่อง art of timing นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจไหมพี่บวงแต่มันเป็นเรื่องสำคัญนะอ้าวผมว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจนะทุกอย่างมันต้องมีจังหวะเวลาของมันน่ะแล้วมันก็มาสเตอร์ได้เหในรอเรื่องแบบเนี้ยในหลายๆอย่างในกฎหลายๆข้อเนี่ยที่เราอ่านๆมาแต่ละข้อมันก็จะต้องมีจังหวะเวลาที่ต้องใช้ไหมคุณก็ต้องคำนวณให้ดีว่าคุณจะต้องใช้ตอนไหนผมว่ามันทำได้นะ Master the Art of Timing เนี่ยบางครั้งคุณทำถูกแต่ผิดเวลามันหมายถึงคุณทำผิดดังนั้นคุณต้องรู้จักควบคุมจังหวะเวลาให้ดีคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนแต่ควรจะรู้เวลาควรจะรอเวลาไหนควรลงมือทำอันนี้ถ้าให้ผมแชร์นะพี่บวงผมจะแชอืมร์ถึงมุมมองการทำพอดแคสต์ของเราอืมผมอะไม่เคยคิดว่าตัวเองพร้อมเลยเพราะว่าที่ผ่านมาอืมเรารู้ว่าเรายังเป็นเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ อืมถ้าความใจร้อนของผมรีบโดดเข้ามาทำพอดแคสต์อาจจะเสียชื่อเสียงเสียเฟรมเสีย reputation ไปเพราะว่าเรายังไม่ใช่อยู่ใน timing ที่พร้อมแม้ว่า passion มันจะมีเต็มเปี่ยมแล้วก็พอ timing มันได้ผมว่าหลายๆอย่างมันก็เข้าล็อกมากขึ้นใช่หลายๆอย่างมันต้องมีจังหวะจากโคนนะ ข้อ36พี่บวง disdain things you cannot have ignoring them is the best revenge ก็อะไรที่เราคำนวณแล้วว่าเราไม่สามารถไขว่คว้ามันมาได้ก็อย่าไปสนใจมันตัดใจอืมให้ไวใช่อย่ายึดติดใช้คำว่าอย่ายึดติดกับสิ่งที่เราไม่สามารถมีได้อยู่แล้วอันนี้อันเนี้ยเรียกว่าเป็น leader mindset เลยนะพี่บวงจำเป็นไหมอันนี้ อืมอย่าใส่ใจกับสิ่งที่คุณไม่มี ของสิ่งใดที่คุณไม่อืมมีก็ไม่ต้องไปสนใจ ยิ่งสนใจเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งคุณไม่สนใจมันเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเหนือกว่ามันเท่านั้น เหมือนดังศัตรูของคุณ หากคุณสนใจศัตรูมากเท่าไหร่พวกมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณเพิกเฉยพวกเขาก็จะอยู่ในความกลัวแทน อืมเข้าใจไหมพี่บวง ก็ ignore your enemy อะมันไม่เชิงเป็นการ ignore your enemy ไหมอย่าให้ค่า อย่าให้ค่ากับสิ่งที่เราไม่สามารถมีได้อยู่แล้วมันเสียเวลาเหมือนแบบเวลาเอาเวลาไปคิดกับสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์กับเราดีกว่า 37ครับ create compelling spectacles แปลว่าอะไรเอ้ยอันนี้มันจะแปลเป็นไทยว่าไงนะ อ่าน compelling แล้วก็คือมันพอเข้าใจในหัวนะ
แปลยากอ่ะ compelling มันแปลว่าน่าสนใจ spectacle มันแปลว่าเอ่ออะไรอ่ะสร้างสิ่งที่มองเห็นให้เกิดขึ้น สร้างจินตนาการหรือลักษณะท่าทางที่มีพลังอำนาจในสิ่งที่ทุกคนต้องการอยากได้ สร้างสิ่งเหล่านั้นให้อยู่รอบๆคุณ จากนั้นหาสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการถึงมัน จากนั้นใช้การปรากฏตัวโดยไม่เห็นกายทำให้คนอื่นไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังทำอะไร ยกตัวอย่าง การโพสต์รูปอยู่กับรถหรูกับการเล่นหุ้น บ้านหลังใหญ่โต ได้มาจากการขายประกัน What the fuck ผมก็เลยจะบอกว่าพวกโพสต์ลบหลู่โพสต์รถโพสต์รูปรถหรูอยู่เลย มันคืออะไรพี่ผมอ่านแล้วผมงงว่ะมันไม่เกี่ยวอะไร ก็ กัน คือเป็นการสร้างมายาคติไง มันเป็นสิ่งที่ดีเหรอมันเป็นคำแนะนำที่ดีเหรอหรือว่ามันคืออะไร manifest เหรออันเดียวกันกับ manifest ปะเนี่ย มันคล้ายๆกับอันก่อนหน้านี้ไอ้ที่ทำตัวให้เหมือนผู้มีอำนาจคนอื่นจะได้แบบว่าปฏิบัติกับเราเหมือนผู้มีอำนาจอ่ะมันคือการทำให้แบบเป็นการหวานล้อมหรือเป็นการแบบทำให้คนอื่นคิดว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ชี่เป็นเทคนิคที่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ทำเลยนะแต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็นการเอามาซึ่งอำนาจสำหรับคนบางโพสิชันน่ะแต่ว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมจะไม่เลือกใช้ว่ะพี่บวงหรือไม่รู้ว่าพี่บวงอ่ะ อ่านเอาไว้แบบว่าให้รู้แต่ไม่ต้องเป็นต้องใช้ทั้งหมดก็ได้ ข้อ38ครับ think as you like but behave like others ก็เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอ่ะอันเนี้ย ก็คือ คุณอาจจะมีความคิดแปลกแยกก็ได้ แต่ว่าคุณอย่าเปิดเผยความคิดของคุณให้กับคนอื่นรู้ ก็ทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำ พี่บวงเห็นด้วยไหมหรือบางทีเราก็ต้องพูดในสิ่งที่เราคิดพี่บวงว่าไงหรือว่ามันแค่เป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องหลบรู้หลีกหลบภัยอะไรเงี้ย รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเหรอ ป มั ระ น มาณ ก็ นั้นนะ คือ อันนี้เป้าหมายมันคือการได้มาซึ่งอำนาจไง อืม มันไม่ได้สนใจเรื่องอื่น เรื่องของ honor เรื่องของ justice ไม่สนใจ เขาถึงเขียนคำว่าตอนต้นท้ายตอนต้นบทความว่านี่มันคือกฎของการอยู่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของการแบบ sustain อำนาจนะนี่ไงก็ข้อนี้เลยเชี่ยซึ่งมันก็ไม่ใช่ข้อที่ผมใช้อยู่เสมออะบางครั้งก็ต้องใช้แต่ว่าไม่ใช่ตลอดอ่ะ39ครับ stir up waters to catch fish จะจับปลาก็ต้องทำให้น้ำขุ่นนะ แปลว่าอะไรพี่หวงเข้าใจยาก ก็เรียกว่าล่อให้ศัตรูออกมาอยู่ในที่ที่จัดการได้ง่ายอ่ะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้เยือกเย็น แต่จัดการกับอารมณ์ของคนอื่น อืม ความโกรธและอารมณ์ที่รุนแรงนั้นเป็นวิธีการที่ดี คุณต้องเยือกเย็นและมีเป้าหมาย เมื่อใดที่คุณสร้างความโกรธแก่ศัตรู ขณะที่คุณเยือกเย็นอยู่ได้ คุณก็จะได้รับประโยชน์ พยายามทำให้ศัตรูขาดสมดุล หาจุดอ่อนในความภาคภูมิใจของศัตรูให้พบ แล้วเน้นที่จุดนั้น ยั่วโมโหเหรอทำให้ศัตรูขาดสติ พอไม่มีสติก็ไม่มีแผลในหัว เราก็จะจัดการได้ง่าย นี่มันเทคนิคของนักมวยนี่หว่า หรอ ใช่ไหม นักมวยเขาใช้เทคนิคนี้เหรอ เทคนิค ผม เท ไม่ คนิค รู้ นักมวยคือยั่วโมโหให้พี่บวงไม่อยู่ในกาดตัวเองให้พี่บวงแบบกาดแตกไม่อยู่ดีเฟนยั่วให้มึงออกหมัดจากที่ว่ามึงกำลังเป็นแผนดีเฟนอยู่ก็ทำให้พี่บวงแบบทำท่ารอพี่บวงเงี้ยเหมือนวิ่งไล่คนแค่พี่บวงเอาพี่บวงอยากชกปุ๊บพอพี่บวงเปิดการ์ดมาโดนสอย อันนี้คือเรียกว่าแพ้ในเกมอำนาจเกมใช่ไหมเกมยั่วโมโห เวลาฆ่าได้ในดอทก็พิมพ์แบบ GG easy อ่ะ ประมาณนั้น stir up water ทำให้คนแบบหัวเสียต้องแบบลุกขึ้นมาด่าพ่อล่อแม่กันอะไรประมาณนี้ thank you for tutorial ข้อ 40 despite the free lunch what the hell แปลยากอันนี้ อย่ารับของฟรีจากใคร ทำไมอ่ะ มันทำให้คุณดูเป็นคนไม่มีราคาเหรอ ระวังภัยจากของฟรี อะไรก็ตามที่ได้มาฟรีเป็นสิ่งที่น่าอันตราย มักมีวัตถุประสงค์แอบแฝงอยู่เสมอ ดังนั้นคุณต้องรู้เท่าทันมัน อย่าติดหนี้บุญคุณใคร คุณควรจะฉลาดที่จะจ่ายครบถ้วน ไม่มีอะไรที่ยอดเยี่ยมแต่ราคาถูก ใช้ความใจกว้างจากเงินของคุณ และทำให้เป็นประจำ ความใจกว้างเป็นสัญลักษณ์ และดึงดูดอำนาจพี่บวงคำอธิบายเขาดีนะ
โอ้โหอันนี้นี่นึกถึงคำอื่นไปไม่ได้นอกจากคำว่าหนมน้า หนมน้ายังไงพี่บวงเอ้าพี่พิงไม่รู้จักหนมน้าเหรอหนมน้าคืออะไรหนมน้าเป็นคำพูดจากคุกไงส่วนใหญ่พวกเด็กหน้าอ่อนที่เข้าไปในคุกยังไม่ค่อยรู้เรื่องหรือวิถีของคนคุกถ้ามีน้าคนหนึ่งเขาเอาขนมมาให้บอกว่าเอ้ยเนี่ยน้าให้รับไปสิแล้วพี่บิ๊กก็รับมาตอนกลางคืนน้าคนนั้นเขาก็จะมาพูดข้างๆหูพี่บิ๊กว่าเฮ้ยจำไปเปล่าหนมน้าหนมน้าน่ะที่น้าให้หนมของน้าน มของน้าที่ให้อ่ะมันไม่ฟรีนะไอ้หนุ่ม เท่าไหร่อ่ะประมาณนั้นเท่าไหร่เขาเรียอ่ะกว่าหนุ่มน้าจะก็หนึ่งน้ำไงอ้าวจ่ายถ้าเป็นเขาใจดีแบงค์20ก็ไม่ได้เหรอพี่บวงแบงค์100ก็ได้เชี่ยอ่ะเขาไม่รับเหรอเคอร์เรนซีเขาเป็นแบบเป็นของเหลวเหรอวะไอ้เฮียอ้าวมีทั้งของเหลวทั้งของแข็งแล้วแต่สถานะมันเปลี่ยนได้ข้อ41ฮะ อืม avoid stepping into a great man's shoes อันนี้เรียกว่า อย่าไปอยู่ในจุดที่ต้องมีภาระเยอะเหรอเฮ้ยแปลไม่เหมือนผมว่ะพี่บวงผมแปลว่าหลีกเลี่ยงที่จะเดินตามรอยคนที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าอืคุณมเดินตามรอยคนที่ยิ่งใหญ่อะคุณไม่มีทางยิ่งใหญ่ได้เพราะว่าเขาบังคุณคุณต้องเออเดินหาเลนของคุณ อืมตั้งเลนให้กับตัวเองซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของอำนาจแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องทำคนบางคนเกิดมา enjoy กับการเป็น nobody กับการอุทิศตัวเองให้คนอื่นอันนั้นก็คืออืมเป็นการอุทิศชีวิตที่ไม่ได้ไปทางสายอำนาจแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายอำนาจแล้วคุณต้องมีเลนเป็นของตัวเองพี่บวงอืมพี่บวงนี่มีเลนเป็นของตัวเองไหมก็ก็เรียกว่ามีนะผมก็ไม่ได้ไปแบบว่าเดินตามใครอะเชี่ยเราก็ทำของเราไปข้อ42พี่บวง strike the shepherd and the sheep will scatter อื้อหืออืมจัดการหัวหน้าแล้วลูกน้องก็ระสำระสายเหรออย่าไปสนใจไอ้ลูกแกะโง่ๆเรื่องเล็กๆน้อยๆของพวกชนชั้นล่างสนใจที่ไอ้ตัวหัวจะฆ่าศัตรูก็ต้องตัดที่หัวงูพี่บวงอย่าไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนะอันนี้แปลถูกไหมอืม เกมอำนาจเขาต้องคุยกันแบบนี้พี่ว่าน่าใช่นะมาคุยอะไรกันเรื่องเล็กๆน้อยๆว่าทำไมในรถมีกลิ่นเหม็นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์มันเสียไปแล้วอะกลิ่นเหม็นในรถมันไม่ได้เป็นสิ่งที่รุนแรงมากเครื่องยนต์สำคัญกว่าพี่บวงอันนี้ประมาณนี้อืมอันนี้คือครับการเปรียบเทียบนะข้อ43ใกล้จบแล้วพี่บวงอ่าเกมอำนาจข้อ43 work on the heart and minds of others รู้จักเล่นกับจิตใจและสมองของคนมันคือยังไงใช้งานจริงไงทำงานด้วยหัวใจและเข้าถึงจิตใจของผู้อื่นอย่าบังคับให้ผู้อื่นทำตามในสิ่งที่เราต้องการเพราะการบังคับมักจะทำให้เกิดแรงต้านเสมอแต่ควรใช้วิธีการจูงใจชนะใจพวกเขาให้ได้ก่อนจากนั้นพวกเขาจะยอมทำตามเป็นเบี้ยล่างอย่างซื่อสัตย์ต่อคุณโอ้ my god bro นี่เป็นข้อหนึ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับผู้มีอำนาจเมืองไทยทั้งหลายว่าถ้ามึง enjoy แล้วหวงแหนอำนาจอย่างน้อยช่วยทำตัวให้กูเคารพแล้วกูเห็นด้วยกับชีวิตมึงหน่อยได้ไหมมึงจะได้มีอำนาจอย่างสมศักดิ์ศรีอ่ะมันจะไปทำตัวแบบนี้ให้กูมากราบไหว้ไอ้พี่บวงข้อก็สิบใช่นะข้อ13พี่บวงจะเติมอะไรอันเนี้ยมันก็คืออย่างน้อยๆมันทำแบบนี้มันก็ทำให้คนมันไม่มาทำร้ายมึงทีหลังไงคนมันก็อยากจะให้มึงเป็นคนที่มีอำนาจต่อไปปะอืมใช่ไหมใช่ ก็เป็นหนึ่งในการได้อำนาจมาที่ผมว่าเป็นทางที่เที่ยงธรรมแต่ว่าทำยากถ้ามึงไม่มีความสามารถพอในการเป็นผู้มีอำนาจมึงจะทำอันนี้ยากมากมึงก็ต้องใช้เทคนิคอื่นแบบว่าก็ตัดกระดออะไรเงี้ยฮะก็ได้เหมือนกันอำนาจข้อ44ครับ disarm the infuriate with the mirror effect อันนี้อาจแปลยากนะแปลได้ไหมยากไหมจากการกับคนที่อยู่ภายใต้เราเหรอจากการกับคนที่อยู่ต่ำกว่าด้วยกระจกเหรอ
อ๋อให้มันทะเลาะกับตัว infuriate เอ แป ง ลว่าอยู่อะไรให้ทะเลาะกับตัวเอง น่าจะเป็น infuriate นั่น infuriate แปลว่าอยู่ใต้เราหรือแปลว่าคนที่แบบหงุดหงิดเหรอคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหรอลองดูคำแปลดิ เรียนแบบทำให้ศัตรูหัวเสีย จงทำในสิ่งที่ศัตรูทำเพื่อทำให้ศัตรูของคุณได้เหมือนเผชิญหน้ากับตัวเอง พวกเขาจะรู้สึกโกรธและสับสนและแพ้ภัยตัวเองในที่สุด โอ้ อันนี้พี่บุ๋งใช้เยอะนะ เทคนิคโกนส้นตีนกลับเนี่ยใช่ไหมหรือยังไงนะมันยังไงพี่บุ๋งอธิบายเพิ่มเติม ผมไม่ได้ใช้การกวนส้นตีนนะ พี่บุ๋งใช้ยังไง อะไร นะ ที่แบบว่าผมเห็นว่าใครเขามาพูดคุยกับผมแล้วมันไม่มีเหตุผลน่ะ ผมก็แค่ใช้ตรรกะของเขาย้อนตัวเขาเองกลับไป แล้วก็ทำให้ มันก็ เขา แค่นั้นน่ะ หงุดหงิดและงุนง่านแล้วก็แพ้ภัย จุ ตั ด วเอ ป ง ระ ไป สงค์ของผมมันไม่ได้ทำให้เขาหงุดหงิดจุดประสงค์ของผมมันจะทำให้เขาชี้ให้เขาเห็นว่า ก็อันเนี้ยมันคือสิ่งที่เขาพูดออกมาเองอะ อืม ถ้าสมมุติว่าเขาหงุดหงิดกับคำพูดของตัวเขาเอง มันก็คือเขาเป็นคนไม่มีเหตุผลเปล่า? ใช่ เออ ก็เป็นไอ้เชี่ยเทคนิคนี้ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณเยอะพอสมควรนะ ไม่รู้ว่าจะใช้กันได้ทุกคนหรือเปล่า ข้อ 45 ครับพี่บ่วง preach the need for change but never reform too much at once ยาวเลย แปลไงนี้ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าก็ไม่ควรเปลี่ยนแปลงทีเดียวทั้งระบบ พี่บ่วง ต้อง เห็นด้วย ค่อย ไหม ๆ เปลี่ยนแปลง เอามาใช้กับเกมอำนาจยังไง? ก็เกมการเมื เพ อง ราะว่า ไง เพราะว่าคนมันต้องการความเปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายมันเป็นแฟนตาซีที่ไม่สามารถทำได้จริงได้อะ ถ้า คน มึ มัน ง อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มันต้องค่อย ๆ ทำ มันไม่สามารถแบบเปลี่ยนได้แบบทันทีทันใด ผมว่าเขาพยายามจะบาลันซ์และอยู่ตรงกลางให้เห็นถึงเกมอำนาจของการเมืองว่า เวลามึงจะเรียกระดมพลน่ะ การปราศัยอะมันก็ต้อง เรียกว่าเข้าไปถึงใจผู้คน แต่ว่าในทางปฏิบัติอะ มึงจะเอาอย่างที่มึงปราศัยหมด 100% น่ะ บางทีมึงก็จะ sustain อำนาจมึงไม่ได้ มึงก็ต้องค่อย ๆ เปลี่ยน ไม่งั้นมึงก็จะโดนโต้กลับแรงเกิน เพราะว่า สิ่งที่มึงทำกับสิ่งที่มึงพูดมันไม่เหมือนกันเหรอ ไอ้เชี่ยอย่างงี้เริ่มแปลก ๆ แล้ว ไอ้เชี่ยได้ยังไงวะ พี่บ่วง หรือมองว่าเข้าถึงทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา เพราะฝ่ายซ้ายต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่ฝ่ายขวาไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง การที่คุณพูดกล่อมฝ่ายซ้ายว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าการกระทำของคุณมันไม่ได้ทำเร็วเท่าไร เพื่อเอาใจฝ่ายขวา คุณก็สามารถเรียกคะแนนได้จากทั้ง 2 ฝ่าย อะไรงี้เหรอ? คือมันไม่ได้เป็นทางที่ควรทำ แต่มันเรื่องของการ sustain อำนาจเลยพี่บ่วงว่า ถ้ามึงอยาก sustain นะ มึงชนะใจคนให้ได้ แล้วพอมึงชนะใจคนปุ๊บ มึงไม่ต้องทำตามที่มึงพูด เพราะว่ามึงต้องขึ้นไปอยู่ใน position ของตำแหน่งอำนาจ หรือจริง ๆ แล้วบางทีอะ เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ พรรคเพื่อไทยกำลังทำอยู่ก็ได้ พรรคสีแดง อันนี้ไม่รู้ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูว่า เป็น strategy ที่ดีหรือไม่ดี หรือควรจะใช้ในสถานการณ์ตรงไหนนะครับ ค่อนข้างพูดยาก ข้อ 46 never appear too perfect แปลว่าอะไรพี่บ่วง? อย่าทำตัวเป็นคนที่ไม่มีจุดด่างพร้อย เพราะอะไรอะ เห็นด้วยไหม? คนอื่นก็จะรู้สึกว่าคุณไม่เข้าพวกไหม? หมั่นไส้ เหมือนหลาย ๆ ข้อเนี่ยมัน มีศั มัน ตรู พู เดหรอ? ถึงว่าแบบอย่าทำตัวโดดเด่นเกินไป ถ้าคุณดูดีและโดดเด่นมากเกินไปเป็นอันตราย โอเค อันนี้ทุกคนเข้าใจ ไม่มีอะไรซับซ้อน ข้อ 47 ครับ Do not go past the mark you aim for in victory. Learn when to stop โอ้โฮ เชี่ย เป็นไงพี่บ่วงอันนี้? อันนี้ก็เรียกว่าอย่าเหลิงจนเกินไปเหรอ? ถ้าเราไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วก็ให้พอใจกับตรงนั้นก่อน คือถ้าจะไปไหนต่อก็ต้องวางแผนต่อ อะไรงี้ อย่าเหลิงหรืออย่าดีใจกับชัยชนะมากเกินไปแบบนี้ไหม? ก็น่าจะใช่นะ ก็คืออย่าโตเร็ว อย่าวิ่งเร็ว ก็ไปเป็นทีละสเต็ปค่อย ๆ ไป แล้วก็รู้จักหยุด ไม่ใช่ว่ารีบร้อนใจร้อน ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของใจร้อน เกมอำนาจใจร้อนไม่ได้ ก็ค่อย ๆ ไป ประมาณ อันนี้เห็นด้วยไหมพี่บ่วง? หรือพี่บ่วงคิดว่า คนมันจะระเบิดอะ ไม่ต้องระเบิดเลย โตเร็วก็โตเร็ว อยู่ที่ว่าฝีมือมึงจะ handle frame มึงได้หรือเปล่า พี่บ่วงมองไงเรื่องนี้? ผมว่ามันมีความจริงอยู่บ้างนะ คือบางครั้งเนี่ย กว่ามึงจะชนะ กว่ามึงจะไปถึงจุดหมายของมึงในปัจจุบันน่ะ มึงต้องวางแผนไง
แต่ว่ามึงไม่ได้วางแผนเผื่อว่ามึงชนะแล้วมึงไปไหนต่อ บางครั้งมันก็ต้องมานั่งคิดกับตัวเองว่าเอ้ยเอาไงต่อ ไปทางไหน วางแผนเราค่อยไปต่อ แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน เหมือนกับธุรกิจที่ทำมา1 ล้านแล้วก็บูม แล้วก็รีบขยายสาขาจนสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลง เพราะว่าวางแผนไม่ทัน ไอตอนก่อนเปิดธุรกิจเราวางแผนใช่ปะทำมาอย่างดิบดีเลย แล้วพอเราทำตามแผนแล้วสำเร็จปุ๊บเรานึกว่ามันไปต่อได้ไวไงเราไม่ได้วางแผนแล้ว ก็ขยายเร็วเกินไป ไส้แต ต้อง ก รู้จักที่จะมีจังหวะจากโคนรู้จักหยุดพักบ้าง อืม จุดพักนี่ก็พูดยากนะในความเป็นจริงเนี่ยกลยุทธ์อย่าทำก็หมายเกินไปเส้นทางการได้รับชัยชนะมีโอกาสที่จะสร้างศัตรูอยู่เสมอ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว ยังมุ่งหน้าที่จะไปต่อย่อมทำให้เกิดศัตรูมากกว่าเดิม ดังนั้นเมื่อได้รับชัยชนะแล้ว ให้เรียนรู้ที่จะหยุดอ๋อเขาพูดในมุมของว่าชัยชนะสร้างศัตรู ก็ อืม ต้องแบบว่าค่อยๆกอบโกยชัยชนะมา ข้อสุดท้ายพี่บวง assume formlessness what บูสลีอ่ะ เชี่ย บูสลีบอกว่า be water be a water ทำตัวเป็นเหมือนน้ำ flow like น้ำ a ไปอยู่ใน water ขวดก็กลายเป็นขวด น้ำไปอยู่ในดิวโดก็กลายเป็นดิวโด like a water เออ ใช่เหรอมันเปรียวใช้กับไออำนาจนี้ยังไงเนี่ย เอาก็อยู่ที่ไหนก็ได้ไง เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม นก 2 หัวทำตัวเป็นสปาย ก็แอพพลายกับหลายๆข้อนะ อย่ามีรูปแบบตายตัว การมีรูปแบบที่ตายตัวจะทำให้ศัตรูนั้นจับได้ ดังนั้นคุณจึงควรมีการปรับตัวและเคลื่อนไหวตลอดเวลา ตลอดเวลาทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีรูปแบบตายตัว ดังนั้นคุณต้องทำตัวให้เหมือนน้ำไอ้เชี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ 48 Law of Power เล่มนี้เนื้อหาค่อนข้างแน่นมาก อันนี้จาก Book Intelligence จบสมบูรณ์แบบพี่บวง กับ อืม กฎ40มีข้อไหนที่แบบว่า พี่บวงเอาไปปรับใช้ได้ไหมเป็นความรู้เพิ่มเติมหรือส่วนใหญ่ก็พอเข้าใจอยู่แล้ว ผมคิดว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่มันพอเข้าใจอยู่แล้วนะ อืม แล้วก็เป็นเรื่องของการเลือกมากกว่าว่าในสถานการณ์ไหนควรใช้วิธีไหน กับคนประเภทไหนควรใช้วิธีไหน ผมคิดว่ามันไม่ใช่อะไรที่เป็น universal ที่แบบว่าคุณต้องทำแบบนี้เท่านั้น เพื่อที่จะได้มาซึ่งอำนาจ ผมว่ากฎเกณฑ์จริง ๆ คือการรู้จักปรับตัวแหละ ก็คือข้อ 48 ไหม be formless คือคุณต้องรู้จักเข้ากับทุกสถานการณ์ได้หมด สุดท้ายแล้วคือสำคัญแค่ข้อเดียวนะ ซึ่งจริงๆแล้วข้อนี้ทำยากที่สุด ใช่ การที่คุณจะรู้ว่าตอนไหนต้องทำอะไร มันต้องใช้ประสบการณ์ คุณจะรู้ว่ากับคนประเภทไหนต้องทำยังไง ต้องใช้ประสบการณ์ คนประเภทนี้ คุณต้องยอเขา คุณต้องสรรเสริญคุณต้องชม แล้วเขาจะเป็นเบี้ยคุณได้ หรืออีกคนประเภทหนึ่งก็คือเขาไม่ชอบคนมายอ เขาไม่ชอบคนที่เฟกคุณก็ต้องเข้าหาอีกแบบหนึ่งใช่ไหม อืม อ่า เชี่ย flow like a water อืม ขอบคุณคุณโดบเมิร์กนะฮะ100 พี่บวงกับพี่บิ๊กคิดยังไงกับข้อ 35 เพราะพี่บวงเคยบอกว่าบางเรื่องถ้าไม่ลงมือทำก็จะไม่ได้ทำแล้วจะรู้ได้ไงว่าพร้อมเมื่อไหร่ แล้วถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน ก็คือเรื่องของประสบการณ์แหละครับ บางครั้ง มันเป็นพาราดอกอยู่นะ กับการที่คุณไม่ลงมือทำเลย คุณก็ไม่มีประสบการณ์ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณลงมือทำตอนที่คุณไม่มีประสบการณ์ มันก็อาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี ชีวิตบางครั้งแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันเป็นทางเลือกที่แม่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นทางเลือกที่แย่ทุกทาง แต่คุณก็ต้องกัดฟันเลือกสักทางอ่ะ ของผมเนี่ยข้อ 35 คุณหมายถึง perfect timing master the timing แล้วผมคิดว่ามันก็อาจจะมีส่วนทับลายแต่มันเป็นคนละเรื่องกับการที่คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่พร้อม คือเรื่องนั้นมันไม่มีทางรู้ การที่คุณทำลงมือทำแล้วก็เข้าใจความเป็นไปกลไกของเหตุและผลและธรรมชาติอะผมว่าความรู้และประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมันช่วยลดความผิดพลาดในการตัดสินใจพูดง่ายๆคือมันเพิ่มสกิลในการไทามมิ่งของคุณ มาจากการที่คุณเริ่มลงมือทำไปเรื่อยแล้วก็เรียนรู้คุณเข้าใจไหมผมตอบคำถามมาไม่รู้ อืม อืม
แล้วก่อนที่จะตัดเข้าไป Q&A ครับพี่บวง สุดท้ายนี้เรื่องของเกมอำนาจ หรือเรื่องของการไขว่คว้าอำนาจเป็นหนึ่งในเรื่องที่พี่บวง ย้ำเตือนแล้วก็แนะนำให้ทุกคนนำเอามาปรับใช้เอาพูดในมุมพี่บวงบ้างเป็นข้อสรุปสั้นๆ ข้อหนึ่งว่า การที่คุณจะไขว่คว้าอำนาจเข้ามาให้ตัวเองสำคัญยังไง แล้วพี่บวงมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างในมุมพี่บวงที่ไม่เกี่ยวกับหนังสือ คือผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในมุมของหนังสืออย่างที่เราเห็นหลายๆข้อนะเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของคุณธรรมเรื่องของจริยธรรมเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ อันนี้คือเขาเขียนในมุมของเชิงการไขว่คว้าอำนาจ แต่บางครั้งเนี่ยเรามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าเราไม่มองเรื่องอื่นเลย เรามองแต่ว่าเราทำยังไงถึงจะมีอำนาจ เราทำยังไงถึงจะมีบารมีเราทำยังไงถึงจะมีคน โดยที่เราไม่สนใจวิธีการเราแค่ต้องการไปถึงเป้าหมาย บางทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง คือคุณอาจจะคิดว่ามีอำนาจมีบารมีมันคือมีความสุขพอไปถึงเป้าหมายปุ๊บคุณไม่ทันแล้วคุณเสียเวลาไปกับการทำสิ่งเหล่านี้มาอย่างยาวนานแล้วคุณกลับค้นพบว่าไอ้เชี่ยชีวิตมันไม่ได้มาทางนี้แล้วจะมีความสุขนี่หว่า มันก็อาจจะทำให้คุณเสียดายเวลาชีวิตไปค่อนข้างเยอะ สุดท้ายแล้วผมคิดว่าถ้ามองภาพให้กว้างกว่านั้นก็คือบางครั้งเนี่ยมันเป็น Butterfly Effect นะ อะไรที่คุณทำไว้อะสุดท้ายมันก็จะส่งผลกระทบกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเรียนรู้เรื่องการได้มาซึ่งอำนาจด้วย แต่เรานำมาปรับใช้ด้วยวิธีที่มันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย มันก็อาจจะเป็นผลดีกว่าทั้งตัวของคนอื่น และสุดท้ายก็คือตัวของคุณเอง เพราะว่าเรื่องของผลของการกระทำผลของการกระทำมันก็เป็นเรื่องเบสิกที่มันเกิดขึ้นจริงบนโลกเนี้ยนะ คุณไปทำร้ายใครเขาย่อมต้องไม่พอใจคุณเขาต้องอยากเอาคืนอยู่แล้วล่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าจบครับ Q&A เอ้ยมีผู้ชมท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาฝากคำถามนี้ไว้ตอนต้นไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปทำธุระและแต่ว่าเดี๋ยวเขามาดูย้อนหลัง เขาถามไว้ว่าพี่บวงคิดว่าตอนนี้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากเกินไปไหมครับ การเปิดเผยเรื่องคนแคะหรือเรื่องเป็นหนองในส่งผลกระทบกับพี่บวงในชีวิต เช่นโดนล้อหรือทำให้หาแฟนยากพี่บวงมีความกังวลเรื่องนี้หรือไม่ ถามดีนะ เป็นประเด็นที่หลายคนอาจจะมองเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกแตกต่างกันไป แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่บวงเนี่ยรู้สึกยังไงถามมาจริงๆก็ได้ฟังจากปากพี่บวงเองก็ดีนะ พี่บวงมียังไงฮะประเด็นนี้ ปัจจุบันผมก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ถือเป็นเรื่องที่เราทำไปแล้ว มันก็ย้อนกลับมาไม่ได้แล้วคำพูดมันก็เป็นนายเราใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็ถือเป็นบทเรียนหนึ่งให้กับคนอื่นได้ อืม สำหรับผมผมไม่ได้รู้สึกแย่เลยนะ ในมุมของพี่บวงผมคิดว่าโอเค มันก็ต้อง protect privacy นิดนึงเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่เรื่องที่พี่บวงคิดว่าจะเอามาแชร์แล้วอย่างเรื่องเนี้ยผมว่ามันยังอยู่ในขอบเขตที่มันเป็นเสน่ห์น่ารักแล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้พี่บวงน่ารักขึ้นด้วยกับการที่เราจริงใจที่จะเปิดเผยตัวตน แล้วก็สิ่งที่เราทำมันทำให้คนมันยิ่งเชื่อใจพี่บวงและเป็นภาพที่บวกกับพี่บวงในมุมของคนแบบผม อาจจะไม่ใช่ในมุมของผู้หญิงที่อาจจะหาคู่หรือว่าในมุมของเพื่อนผู้ชายผมว่ามันเป็นลักษณะนิสัยที่น่ารักที่เราก็ไม่ได้ปิดบังหรือไม่ได้อายกับตัวตนที่เราทำอะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะ อืม อืม บางครั้งเราก็ต้องทำตัวให้ดูน่าสงสารเนี่ย คุณจะรู้ได้ไงว่าผมก็แค่วางกับดักเรื่องนี้ไว้แล้วในอนาคตก็แค่แกล้งดราม่าบอกว่าเนี่ยคนเอามาล้อผมเยอะแยะมากมาย โอ้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผมพูดก็จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาล้อผมได้ใช่หรือเปล่าล่ะ เฮ้ยเมื่อกี้กดข้อ ใคร หนึง จะ เขา ไป บอก รู้ กดข้อหนึ่งเขาบอกว่าอย่าโชว์ you intention พี่บวงบอกหมดก็เรียกว่าจบแล้วโดนปี้แล้ว พูดอย่างนี้ก็โดนปี้ ใช่เหรอ โชว์ you intention ไง โห แผนการก็พังหมดแล้วเดไม่เป็นไรผมวางแผนไว้เยอะ บอกอีก2 แผนก็ยังเหลืออีก5 แผนไม่ต้องกลัว เชี่ย five step ahead ถ้าผมไปจีบสาวแล้วเขาบอกว่าเอ้ยพี่เป็นหนองในเหรอบอกอ๋อพี่พูดเล่น เออ ก็แค่แบบว่าเป็นเพอร์โซนาบน
อินเทอร์เน็ตทีนี้ก็ไม่รู้แล้วเรื่องไหนเรื่องจริง เห็นไหมเรียกว่าปั่นหัวสับสนนะเนี่ยสรุปไปคุยกับทรงพล ชัดเจน เห็นไหมโอ้ผมเหลือเรื่องราวให้ไปต่ออีกเยอะจริงๆอ่ะถ้าวางแผนไว้ การที่ผู้ใหญ่โทรมาเชิญชวนออกรายการ แล้วพอถึงวันผู้ใหญ่ถามว่าทำไมไม่รับสายคำตอบคือตีดอทอยู่แบบนี้ ให้เกียรติไหมครับ what ยังไงนะพี่วง เอาก็คือเรื่องของพี่ยัดไงเอ่อ รอนี่คือเรื่องของพี่ยัดเหรอ ก็เมื่อวานไงตอนโฟนอินน่ะที่พี่หนุ่มถามว่าโทรไปเมื่อคืนอะไรอย่างงี้ทำไมไม่ได้รับเขาบอกว่าตีดอทอยู่ เอ้าก็ อืม ไม่เป็นไรไหมเป็นเรื่องน่าเกลียดไหมพี่วงก็ไม่น่าเกลียดนะก็คือเราไม่ว่างอยู่อะ โอ้มันก็ไม่น่าเกลียดนะใช่คือ เออ แล้วแต่คนอ่ะบางคนมันคือโดยเฉพาะถ้ามันเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืน บางคนมันต้องการเวลาส่วนตัวจริงๆ ตอนกลางคืนเขาอาจจะปิดมือถือก็ได้ นึกออกใช่ไหมเขาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยคนนี้กูจะรับคนนี้กูจะไม่รับ อาจจะผมไม่รู้ไงว่าเขาเรื่องมือถือเขายังไง แต่จะบอกว่าถ้าไม่รับไม่ให้เกียรติเลย มันก็อาจจะดูด่วนสรุปไปซะหน่อยครับ เรื่องเล็กน้อยนะเพราะสุดท้ายเขาก็โทรมาคุยในรายการไงแล้วเขาก็จะบอกว่ามาออกผมว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องของการไม่ให้เกียรติกันนะมีไหมฮะ Q&A สบายๆนะค่อยๆพิมพ์ไม่รีบนะ Q&A ถ้าพี่บิ๊กและพี่บวงต้องอยู่ในสถานการณ์ถือหุ้น49พี่จะมอบให้ใครถือ 2% ที่เหลือเหรอครับ โอ้เอาตรงเรื่องนี้น่าคิดนะทำไมพี่บวง คือถ้าเอาไว้อีกสักแบบ ในอนาคตข้างหน้าปี2 ปี5 ปีผมไม่รู้ ที่เราทำช่องมาแล้วมันเติบโตไปไกลมาก แล้วในอนาคตคือเราก็ขยายธุรกิจไปได้ สุดท้ายมันก็ต้องจบที่ทำบริษัทปะใช่ มันทุกอย่างมันก็ต้องไปจบที่ทำบริษัทถ้ามันเติบโตไปอ่ะมันก็น่าสนใจนะว่าเราจะถือหุ้นยังไง นั่นสิ แต่ผมคิดว่าจริงๆอ่ะมันควรจะมีคนถือหุ้นแบบว่าเยอะไปเลยคนหนึ่งสตรัคเจอร์ที่ดีที่สุดก็คือมีคนถือคนหนึ่ง70%สำหรับบริษัทเริ่มต้นบริษัทเล็กๆนะแล้วไปเขียนสัญญาแยกแยะออกไว้ว่าหุ้นเนี่ยให้เป็นแค่คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจให้ไว้เพื่อแค่มีอำนาจในการตัดสินใจไม่ได้หมายถึงคนที่จะมีส่วนแบ่ง70%มันทำตรงนี้ได้แล้วก็เขียนไว้ว่าเรื่องส่วนแบ่งอ่ะก็แบ่งกัน50-50เหมือนเดิมแต่อำนาจในการตัดสินใจคือ70-30ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยังมีปัญหาที่ตามมาได้อยู่ดีแต่ผมว่ามันจะลดปัญหาอย่างน้อยๆก็คือจะลดเรื่องของการที่แบบว่าส่วนแบ่งก็ยังแบ่งเท่าเดิมนะเพราะว่ามันก็ดีกว่าถ้าเปรียบเทียบกับการที่แบบว่าเป็น50-50หรือต่อให้แบบ41-59เงี้ยแล้วมันสุดท้ายมันก็มาทะเลาะกันเรื่องการตัดสินใจมันไม่มีใครที่แบบมันฟันขาดได้ว่าเฮ้ยตรงนี้กูทำแบบนี้ตรงนั้นกูทำแบบนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีแค่2 player มันก็ควรจะให้คนนึงตัดสินใจไปเลยมันง่ายกว่าที่จะเป็น2 คนคุยกันทุกเรื่องพี่บอกอย่างงี้ใช่คือมันทำแบบนั้นมันก็ดีกว่าพี่คิดยังไงครับว่าเรื่องทั้งหมดของยัดกับต้าคือการวางแผนแกงคนทั้งประเทศเพราะด้วยความที่เป็นพี่แอะความคิดแกสุดอยู่แล้วก็พี่ต้ากับพี่ยัดทำงานด้านการแสดงมาทั้งคู่โอ้โหผมว่าเป็นเรื่องถ้าสมมติว่าแบบวันจันทร์เดินเข้ามาในรายการล้อเล่นจริงๆดีกันนะแบบนี้โอ้โหผมว่าโอกาสที่จะเกิดเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยเพราะว่ามันขึ้นศาลไงมันมีทนายเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีถึงขนาดแบบว่าเรื่องของศาลเข้ามาเกี่ยวข้องสมมุติว่าทุกอย่างเป็นเหมือนที่เขาถามอ่ะเป็นละครเตรียมที่มาดึงกระแสมันทำให้พี่บวงรู้สึกแย่กับการทำแบบนี้ไหมหรือว่าก็โอเคเหี้ยเข้าใจได้โอเคมึงล้อเล่นกันจบพี่บวงมองไงผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะถ้าทำแบบนั้นอะทำไมอ่ะเพราะว่าผมขีดเส้นไว้อย่างนี้ เรื่องนี้มันไม่มีคนบาดเจ็บล้มตายไงไม่มีเรื่องอย่างน้อยๆคือมันก็คือเขาแกล้งกันแล้วเขาก็โอเคเตรียมกันไว้แล้ว มันไม่ได้ไปกระทบต่อคนอื่น ไม่ได้ไปทำให้ใครเสียหายแบบจริงๆจังๆ
แต่ว่า ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมึงเจ๋งดีนะวางแผนมันมาเจ๋งดีนะอะไรเงี้ยไม่มองว่าเป็นการปั่นเพื่อสังคมเสียเวลาสนใจตัวเองดึงดราม่าอะไรหรือว่าเป็นเทคนิคที่แพรวผมคิดว่าอันนี้มันแล้วแต่มุมมองคนแล้วคนอื่นๆก็อาจจะไม่ชอบก็ได้หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่มันก็แล้วแต่มุมมองอ่ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกไม่ได้ไปบอกว่าพี่บวงถูกนะแต่ถ้าให้เดาว่ากระแสส่วนใหญ่มันจะออกมาเป็นยังไงผมคิดว่ากระแสส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ชอบนะก็อาจจะด่าครึ่งอีกคนนึงก็อาจจะรู้สึกว่าแบบฮ่าไอ้เชี่ยมึงมาเล่นกับจิตใจกูแบบนี้เล่นกับจิตใจแฟนคลับแบบนี้เหรออะไรอย่างงี้ไม่รู้อ่ะมันคือโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็น่าจะมีน้อยมากๆอ่ะผมว่าคิดยังไงกับการคลิปครับหน้าทำไหมผมอ่านรีเสิร์ชมามันบอกคลิปแล้วหายเสียวเพราะมันเป็นการตัดเส้นประสาทที่เจียวออกแล้วบิ๊กบวงคลิปเจียวกันไหมครับถ้าคลิปแล้วเสียวจริงหายเสียวจริงไหมครับพี่บีก็ขีบใช่ไหมผมคลิปผมก็ขีบตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือแบบของผมอะคือเมื่อก่อนเขาก็จะแบบว่ามีเรื่องของความสะอาดไงพอแบบคลอดออกมาหมอเขาก็คลิปให้เลยเป็นเรื่องของความสะอาดซึ่งสำหรับผมรู้สึกว่ามันก็ไม่มีเจียวอีกอันนึงที่ปักอยู่กับตัวแล้วเรารู้สึกมันก็ไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบไงแต่ว่ามันก็เสียวอ่ะแต่คือสำหรับผมเนี่ยแบบบางทีผมก็แบบสามารถมีเซ็กได้แบบครึ่งชั่วโมงนึงอะมันก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบมันเสียวหรือมันจะเสร็จอะมันก็เลยไม่รู้ว่าเพราะว่าหัวมันด้านหรือเปล่าเพราะว่ามันเสียดสีกับกางเกงในกับกางเกงเยอะเกินไปตั้งแต่เด็กๆถ้าเทียบกับการที่ไม่คลิปคือมันมีหนังหุ้มอยู่อีกทีหัวมันอาจจะเซนซิทีฟมากๆไงพอมันออกมาดูโลกปุ๊บมันก็แบบรู้สึกเสียวไปหมดแต่อะไรนิดหน่อยมันก็เสียวไปหมดไหมผมเดานะผมไม่รู้ไงใช่ไงเราไม่รู้ไงเพราะไม่ว่าเคยไม่คลิปอะเราไม่เคยมีแบบเปรียบเทียบแต่ว่าถ้าผมจะตอบคำถามคือผมแฮปปี้กับการที่ผมเกิดมาเป็นคนคลิปผมรู้สึกว่าจูผมสะอาดแล้วผมก็ไม่ต้องมานั่งล้างแล้วผมก็ไม่ชอบจูที่มีเหมือนฮูดเหมือนปูป้าทรงเนี่ยผมไม่ชอบผมชอบแบบนี้แล้วมันก็สะอาดดี แล้วผมก็เสียวแล้วผมก็เสร็จเร็วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาสำหรับผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นยังไงรีวิวได้แต่ของตัวเองผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างพูดยาก เพราะผมก็คิดแบบพี่บิ๊กคือ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรกับสิ่งที่เรามี พี่บิ๊กพี่บวงคิดยังไงกับโค้ด power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely ที่เกี่ยวข้องกับการตระหนักรู้เท่าทันอำนาจไม่ตกเป็นเหยื่อลีซานอัลกาอีฟผมคิดว่ามันก็โค้ดนี้มันรีเฟล็กมาจากประวัติศาสตร์ของเราอะแหละ ว่ามัน absolute power มัน corrupt absolutely จริงพี่บวงเห็นด้วยว่ามนุษย์เราผมเนี่ยเห็นด้วย ต่อให้มึงจะเป็นคนที่จิตจิตตั้งมั่นมึงตอนแรกมา แต่ว่าถ้าระบบมันปล่อยให้มนุษย์คนใดคนหนึ่งมันมี absolute power เนี่ยยังไงแม่งก็ corrupt แม่งไงแม่งก็บิดเบี้ใช่ ยวใช่ มันเป็นสัญชาตญาณว่ะกูว่ามันทำอะไรไม่ได้อะมันแบบเอาง่ายๆว่า สมมติว่ามึงมีอำนาจมากๆเนี่ย คือมึงสามารถบอกลูกน้องมึงว่าแบบ ไปหาผู้หญิงมาทั้งหมดในประเทศเนี้ยแล้วมึงเอาผู้หญิงที่สวยที่สุด100 คนมาเป็นเมียกู ไอ้เชี่ยมึงนึกออกป่าว่าอำนาจระดับนั้นน่ะ มันไม่ทำให้คนแม่งมันเป๋ได้ยังไงวะอ้าวมึงแบบว่ามึงโตแบบนิ่งๆอ่ะเหมือนในภาพยนตร์อ่ะคือมึงรู้ผิดชอบชั่วดีอ่ะมึงไม่ได้มีความโลภในจิตใจมึงคิดถึงผู้อื่นทำเพื่อผู้อื่นแล้วมึงก็เอาอำนาจไปทำให้คนอื่นมันไม่ได้เหรอมันแบบว่าเกินความจินตนาการไปเหรอว่าคนแบบนี้มันจะมีอยู่จริง ก็ถ้าคนแบบนี้อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่ใช่คนที่มีอำนาจไงพี่บิ๊กถูกไหมล่ะคนประเภทนี้คิดว่ามันจะมีอำนาจขึ้นมาได้ไหมมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะในความเป็นจริงอ่ะเชี่ยประโยคนี้เป็นประโยคนึงที่ผมได้ยินบ่อยมาก เวลาคุยเรื่องการเมืองที่ไต้หวันที่ไต้หวันเนี่ยคนจีนเนี่ยไม่ใช่แค่เขาจะรู้ถึงประเด็นตรงนี้ เพราะว่าเขาอยู่กับราชวงศ์มาหลายพันปี แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาขนลุกขนพองกันมาเยอะว่า ใช่ absolute โอ้ก็ power absolute โห corrupt เห็นหนังราชวงศ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์จีน ราชวงศ์อังกฤษเกาหลีราชวงศ์อังกฤษ
มันจะมีพิธีคัดตัวนางสนมหมด ไอ้ตะกี้ที่ผมพูดมันก็หนังจีนทั้งนั้น ไอ้เชี่ยหนังจีนเนี่ยคือแบบเขามีทำเป็นแบบว่าสารคดีเลยนะว่าคัดตัวนางสนมเนี่ยคัดตัวยังไง คือเอาผู้หญิงที่สวยมาทั้งแผ่นดินใช่ปะมารวมกัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมาเจอกับฮ่องเต้เลยนะ ก็จะมีคนคัดไอ้พระราชวังต้องห้ามมันอยู่ในนั้นน่ะ ผู้หญิงแม่งอยู่ในนั้นกับขันทีแล้วขันทีแม่งก็คัดไปเรื่อยๆจนแบบโหมี10 กว่าขั้น กว่าที่มึงจะได้มีโอกาสขึ้นไปเป็นมเหสีมึงต้องผ่าน10 กว่าขั้น มึงต้องเริ่มเป็นคนใช้ก่อน แล้วก็เริ่มไปเป็นแบบว่าลูกกระจอกที่มีคนใช้ติดตัว2-3 คนอะไรเงี้ยคือกว่าที่มันจะถึงขั้นที่มึงจะมีโอกาสได้ไปนอนกับฮ่อง ฮ่อง เต้ เนี่ย มึงก็ต้องขึ้นไปประมาณ5-6 ขั้นนะถ้ากูจำไม่ผิดกูเคยไปนั่งดูอยู่ ที่เขาทำสารคดีมันก็แบบอำนาจระดับนั้นน่ะมันแบบโห เมื่อก่อนคือเขามองฮ่องเต้เป็นแบบทูตสวรรค์น่ะ คือไม่ใช่คนน่ะ เป็นก๊อด คำพูดมันศักดิ์สิทธิ์สั่งอะไรก็ได้ไอ้เชี่ยมึงอยู่ในตำแหน่งนั้นน่ะกูนึกไม่ออกเลยว่า มึงจะไม่เสียคน มันปกติได้ยังไง มึงจะไม่เสียคนยังไง มันเป็นไปไม่ได้เลย โดยเฉพาะว่าระบบสืบต่อกันทางสายเลือดใช่ปะคือมึงเป็นลูกของฮ่องเต้แล้วมึงขึ้นมาเป็นฮ่องเต้มึงโตมาตั้งแต่เด็กๆคือทุกคนเล่นกราบทุกคนมองหน้ามึงไม่ได้ มึงจะอยู่เป็นคนปกติยังไงวะมันเป็นเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่เราจินตนาการไม่ออกเลยมันยิ่งกว่าคนสมัยนี้ที่แบบว่าอาจจะโตมาในสังคมที่มันอาจจะแบบบ้านมีเงินบ้างแต่สุดท้ายมึงได้ใช้ชีวิตเห็นคนข้างนอกแล้วมึงก็แบบพยายามแข่งแย่งชิงดีมึงขึ้นไปมีอำนาจโอ้โหเทียบกับสมัยก่อนแม่งคนละเรื่องเลยใช่ไหม แต่ก็แปลกนะ มัน พี่บวง ฟักกับหัวมึงมากแปลกที่แต่ก็ระบบนี้แม่งก็อยู่ในเมืองจีนมา4-5 พันปีได้ทั้งที่มันดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นระบบระยะยาวนะแต่มันอยู่มา4-5 พันปีเชี่ยมันก็พยายามทำเต็มที่แต่สุดท้าย4-5 พันปีก็ยังล่มสลาย เพราะว่ามันไม่สามารถอยู่ระยะยาวยืนระยะยาวได้มากจริงๆเพราะว่าราชวงศ์จีนนี่ก็แบบว่าล้มแล้วก็มีราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาโค่นล้มแล้วก็ขึ้นมาโค่นเป็นไซเคิลอยู่นะโอ้โหเชี่ย ใช่มึงอ่านแล้วก็เดือนเรื่องเนี้ยที่จริงๆราชวงศ์จีนมันอยู่ไม่ได้ต่อไปไม่ใช่เพราะว่าจีนแต่เพราะว่าข้างนอกมาตีใช่ปะล่ะก็คุณอ่อนแอไงก็คือผู้นำของคุณอ่อนแอคุณวีคประชาชนก็เกลียดก็มีสงครามข้างในไอคนที่เป็นตัวเฮดก็เรียกว่าซื้อใจไม่ได้แล้วบริหารก็ไม่ได้แล้วก็รักษาอำนาจปิดปากฆ่าผู้คนแล้วตัวเองก็ยิ่งวีคไอข้างนอกก็ลุมกินโต๊ะสภาพมันเหมือนกับประเทศไทยตอนนี้ไอ้เหี้ยกูบอกเลยก็เศร้าใจไปนะฮะ Q&A อุ้ยกำลังจะอ่านแล้วอยู่ดี message โดน retract หายไปคดีของลินซี่แคนซี่ฮะเขาทำอะไรคุณชื่ออยู่แต่จำไม่ได้คุณชื่อฟังพวกพี่ EP นี้แล้วคิดถึงพี่นิ้วกลมกับอาจารย์ตุลคุยกันมีโอกาสที่พี่บิ๊กจะเชิญพี่นิ้วกลมมาคุยเป็นแขกเนื้อหาปัญญาไหมโหยมีโอกาสแล้วอยากจะคุยอยู่แล้วครับพี่นิ้วกลมผมก็ฟังอยู่ไม่รู้ว่าพี่จะรู้จักเรา2 คนหรือเปล่านะฮะแต่ก็จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับถ้าได้มีโอกาสคุยกับพี่นิ้วกลมเคยคิดจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรไหมครับผมลองประสบการณ์อยากลองประสบการณ์การเป็นเจ้าของธุรกิจไหมผมเคยแล้วครับเคยหลายธุรกิจด้วยครับแต่พี่บวงเคยไหมไม่เคยอยากลองเป็นมีประสบการณ์เป็นเจ้าของธุรกิจไหมก็เนี่ยแหละผมว่าก็นั่งเขียนเกมเล่นๆมันก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะไปยังไงถ้าสมมุติว่ามันแบบมันดันแบบฟลุกไวรัลผมว่ามันก็ทำต่อไปได้นะแล้วเราก็อาจจะหาลูกมือมาสัก 2-3 คนทำบริษัทผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยคือโดยเฉพาะว่าถ้าเราเรียนรู้การใช้ AI มากๆเราใช้ AI มาเป็น leverage ตรงนี้มันสร้างทีมที่แบบเป็น effective ทีมลงทุนไม่เยอะแต่มีโอกาสที่จะแบบทำกำไรมหาศาลได้มันก็ลองได้ผมว่าข้อดีคือลงทุนไม่เยอะด้วยเราก็เจ็บไม่มากไม่ใช่ Q&A ล่าสุดคดีอีเมลช่องเก่าพี่ต้าที่เปลี่ยนเป็นชัยโสโลศาลเขาให้ไก่เกลี่ยแล้วพี่ยัดน่าจะยกฟ้องครับจากเพจที่เขาแจ้งวันนี้คืออัปเดตล่าสุดเข้าใจไหมเขาบอกถึงอะไร
ก็คือสรุปไอ้ตะกี้นี้ที่บอกว่าชนะนี่คือไม่ใช่ชนะ แต่ว่ามีการให้ไกลเกลี่ย ก็งงอีกคนละ1คำถามไหมพี่บวง แล้วส่งทุกคนไปนอนในค่ำคืนแห่งดราม่าและเรื่องราวมารุมมาตุ้มมากมายในเมืองไทย อืม นี่ผมถามเอาผมของผมเอาก่อนแล้วกัน พี่ๆเคยคิดไหมว่าหลังจากนี้จะทะเลาะกันหรือไม่ แล้วถ้าทะเลาะกันคาดว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไร คิดนะ ผมคิดว่าอนาคตมันไม่มีทางรู้อะอะไรก็เกิดขึ้นได้อะผมเป็นคนประเภทนั้นอะมันก็ต้องคิดเผื่อไว้อะแต่ถามว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไรเหรออันนี้มันก็นึกไม่ออกเหมือนกันแฮะ ผมว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้เรื่องของการทำงานเนี่ยแหละ ในอนาคต อืม อืมการทำงานหรือการพูดคุยสื่อสารอาจจะเป็นปัญหาของเรามากที่สุด มากกว่าที่เราจะมาหาเรื่องแทงหรือโกงกัน อาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยสื่อสารอะไรอย่างนี้ไหมพี่บวง ผมว่าปัญหาของการทำงานกับเพื่อน สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุด แม่งคือการที่แต่ละคนคิดว่าตัวเองทำเยอะกว่า มันจะนำมาสู่การที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้รับส่วนแบ่งที่เป็นธรรมนึกออกใช่ปะก็คือสมมติเราทำกัน2 คนแบ่ง50-50มีวันใดวันหนึ่งแม่งมีคนนึงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยแต่กูทำเยอะกว่าแม่งนะทำไมกูต้องแบ่งเงินให้แม่งครึ่งวะผมว่ามีความเป็นไปได้ มันก็ไม่รู้ในอนาคตมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้คือผมอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกนั้นพี่บิ๊กอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกนั้น อาจจะไม่มีการคุยกันเก็บไว้นานๆมันก็ปะทุหรืออาจจะมีการคุยกันแล้วมันไม่ลงรอยกันมันแก้ไม่ได้ มันก็พังผมว่าโอกาสจะเกิดขึ้นมีอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้น ก็เรียกว่าถ้าเกิดขึ้นก็แยกย้ายหายกันไปแบบเงียบๆแล้วก็ปล่อยให้บิ๊กบวงมันเป็นแค่ตำนานและความทรงจำไปนะฮะ ผมว่าบางครั้งอ่ะ ก็เหมือนกับที่เขาบอกอ่ะ รู้ตัวว่าหยุดตอนชนะ ก็ดีกว่าฝืนไปต่อแล้วมึงก็เละ แต่ว่าหวังว่าจะไม่มีวันนั้น ผมหวังว่าการทะเลาะกันของเราในครั้งนั้นมันจะเพียงพอที่ทำให้เราประคับประคองเฟรนชิพของเราอันนี้ไปเรื่อยๆผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นหวังว่าจะต้องไม่ต้องทะเลาะกันอีกอันนี้คำถามของผมพี่บวงอันสุดท้ายแล้วไปนอนละเดี๋ยวพี่บวงไปตามหนอนละ เคลียร์สัญญาเลยว่าแบบใครโกงโดนปี้ โหเชี่ย what แล้วใครมันจะไปเป็นพยานดูตอนเชยใครมันจะดูล่ะ มีคำถามอีกไหมครับ มีโอกาสที่จะเชิญพี่สิงห์มาอีกไหมครับ มาคุยเล่นร่วมรายการหรือวางแผนครองโลก มันก็มีทุกคนแหละฮะ คือเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยทุกคนที่เราชวนมาคุยเนี่ย มันจะแบบคุยแค่ครั้งเดียว ผมว่ามันก็แล้วแต่จังหวะเวลาอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ ผมว่ามันจะเริ่มสนุกมากขึ้น ถ้าผู้ชมทุกท่านได้มีโอกาสเริ่มเห็นแขกรับเชิญเริ่มกลับมาซ้ำเพราะว่าทุกคนที่เราคุยกันครั้งแรกมันเป็นแค่การส่วนใหญ่นะเป็นการคุยกันครั้งแรก แต่ว่าระดับความสนิทมันพัฒนาไปแล้ว พอมันมาซ้ำรอบ2เนี่ย มันจะแน่นอนว่ามันต้องเป็น better version ของทุกคนแน่นอนก็แต่ว่าโอ้โหโอกาสที่เราจะมีได้พูดคุยกับคนอีกมากมายนะก็ยังมีอีกเยอะนะก็เรียกว่ามันก็มีอยู่แล้ว แต่จะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะใช้เวลาประมาณนี้พี่บวงขอบคุณทุกคนมากเลยโอ้โหนี่นั่งคุยกันยาวนะนั่งคุยกันเชิงวิชาการอาจจะหนืดสำหรับบางคนเล็กน้อยคุยเรื่องหนังสือคุยเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองไทยครอบครัวพี่บวงแล้วก็ดราม่าพี่ต้าพี่ยัดที่จะจบลงในวันจันทร์นี้หรือไม่ก็รอดูกันในทีพี่บวงจะฝากอะไรอีกไหมฮะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์นั่งอดทนตอนที่แบบว่าเน็ตมันไม่ดีแล้วเราก็เสียเวลาการพูดคุยไปนะครับ กลายเป็น AI กันไป ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเจอกันใหม่พุธหน้าผมกลับไต้หวันแล้วสำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณพี่บวงขอบคุณทุกท่านมากครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ